ปุ่มกดอยู่ปุ่มแดงอยู่ในที่ท่านอย่าไปดำกดนะเฮามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเนี่ยคือกดปุ่มแดงเช่นว่าหน้ามืดตาลายหรือลุกบ่ขึ้นนี่ก็กดปุ่มมันเปิ้นจะมาช่วยเหลือดูแลนี่ในวัดวาอารามต่างๆก็เช่นเดียวกันญาติโยมนะมีห้องน้ำอำนวยความสะดวกจะไปแปลงไก่ล้ำไปแต่ก่อนนี้ห้องน้ำเปิ้นแปลงไก่แปลงนอกวัดนอกวาตักน้ำตักฐานไปใส่ฐานนี่โอ้ลำบากแต่ในปัจจุบันนี่ห้องน้ำต้องอำนวยความสะดวกสะอาดสะอ้านและก็มีห้องน้ำคนพิการผู้สูงอายุตัวยนี่ญาติโยมนะอันนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพอนามัยต่างๆที่เราจะต้องพึงประพฤติปฏิบัติดูแลบ้านไปวัดให้ดูฐานไปบ้านให้ดูครัวดูครัวดูที่ไหนก็คือดูเตาไฟที่ทำสำรับกับข้าวทำอะไรอย่างเอาจัดไว้เป็นอย่างคกไห้ตะไลปากญาติโยมเอากองไว้เอาเน็บไปเอาใส่ไว้ใบใจสูนอานเวลาเขาจะตำน้ำพริกน้ำพงเวลาจะคั่วจะเจ้าจะแกงนั้นเสาะหาลำบากมันบ่เป็นสัดเป็นส่วนเพราะฉะนั้นก็ในครัวของเขาน่ะทำอะไรอย่างแล้วก็ล้างสะสางล้างช่วยมีซิงน้ำหรือว่าซิงน้ำนี่คือมีก๊อกน้ำแล้วก็มีซิงเปิดน้ำลงแล้วก็ล้างถ้วยแล้วก็การล้างถ้วยก็เหมือนกันญาติโยมล้างครั้งแรกนั่นก็คือล้างชำระคือไอ้คราบอย่างต่างๆออกล้างครั้งที่สองก็ใส่น้ำยาใส่ผงชูรสใส่ล้างไปครั้งที่สองล้างครั้งที่สามนี่นะคือซวกนี่ล้างให้หมดถ้าล้างหมดแล้วเอาไปตากคือคว่ำดงอาจจะมีแดดมีลมพัดผ่านและก่อนจะเอามาใช้ก็ไปเช็ดไปถูหุมกำคือมีความสะอาดสะอ้านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนาต่างๆไปบ้านให้ดูครัวดูที่กินที่อยู่ที่อาศัยญาติโยมหน้าหนาวนี่ก็ต้องเอาผ้าเอาครัวออกตึงออกตากเนอะที่เขาใจมันตึงวันจะเป็นผ้าตัวผ้าห่มผ้าปูนอนพอมีแดดสอดส่องเข้ามาก็เอาไปตึงไปตากคือได้กลิ่นของแดดออกนี่นะกลิ่นของแสงพระอาทิตย์จะไปคือมันมักหมมนี่มันจังมีเชื้อโรคมีเชื้อราและมีกลิ่นญาติโยมผ้าผ่อนต้อนสบายที่เขาเอามานุ่งมักหมมเนี่ยมันมีกลิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ศรัทธาที่บ่มีลูกหลานดูแลพอก้อยนะผ้ามันมีกลิ่นเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลลูกหลานดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ศรัทธาที่ใจห้องนอนก็ดีอย่างก็ดีที่มันอึบมันอับมันลมเนี่ยพัดผ่านอากาศเย็นสบายหน้าหนาวนี้เขาจะไปปิดห้องเหมดนะญาติโยมอาตมาได้รับเครื่องนึ่งเครื่องแปลว่าปรับอุณหภูมิในห้องน้ำปรับอุณหภูมิในห้องนอนเครื่องปรับอากาศก็เปิดไว้ตลอดทั้งคืนญาติโยมเขากดเลขจาก7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเปิดแล้วมันไม่ใช่หนาวแต่มันปรับอุณหภูมิในห้องนอนตื่นขึ้นมาก็จะได้สดชื่นแจ่มใสจะไปนอนที่อับนอนที่มุบมูนอนที่มีลมพัดพาผ่านมาแล้วก็หน้าหนาวนี่ญาติโยมต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพไม่ใช่ว่าหนาวก็ไปใส่เสื้อในนะคำว่าใส่เสื้อในก็ไปดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าวันนั้นปะคนพอจะ2 ทุ่ม3 ทุ่มละเสื้อก็มานุ่งญาติโยมไปนั่งอยู่ที่หัวถนนนั่งกอดหัวเขาอยู่ผลปรากฏว่าเมาเสื้อเอาไปไว้ในหมู่
มันจะตายหม้อๆนะญาติโยมนะอันนี้ก็เรื่องของสุขภาพรักษาร่างกายของคนเฮาที่เกิดมาคนเฮาปัจจุบันนี่มันเกิดยากนะเกิดยากเกิดมาจะต้องทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูจากพ่อจากแม่จากพ่อจากแม่และแห่งประการหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของคนบ้าใบ้คนบ้าใบ้คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไปอยู่เกิดจากหลอนเกิดจากหลอนยาเกิดจากกินยานักเกิดจากพิษสุราเรื้อรังนักก็หลอนมีหูได้ยินเสียงแว่วๆว่าเพิ่นจะมาฆ่าเอาพ่อเอาแม่เป็นศัตรูหมดนะด่าพ่อด่าแม่บุบพ่อบุบแม่ขอสตางค์พ่อแม่บ่ฮื้อเอาไม้เอาอย่างมาบุบเปิ้นอย่างนี้เป็นต้นประเด็นเนี้ยมันอยู่ยากญาติโยมคนเฮานะมันหลอนจะต้องดูแลช่วยกันพัฒนาชุมชนเป็นแหล่งที่น่าอยู่น่าอาศัยสำหรับครอบครัวชุมชนเริ่มต้นก็คือที่ครอบครัวก่อนญาติโยมครอบครัวเนี่ยมีลูกมีผัวมีเมียมีครอบครัวอบอุ่นอยู่ด้วยกันจะไปต่อลอดต่อเถียงกันจะเรื่องเงินเรื่องคำเรื่องลั่นเรื่องนี้เรื่องนอกจิตนอกใจในครอบครัวอยู่สร้างสรรค์อย่างมีความสุขสร้างสรรค์มีความสุขถึงแม้ว่าเขาจะบ่มีครอบครัวร่ำรวยแต่ว่าขอให้มีความอบอุ่นมีคุณธรรมมีธรรมะมีศีลห้าเนี่ยญาติโยมนะศีลห้านี่เป็นเรื่องสำคัญศีลข้อหนึ่งก็คือที่เรารักษาคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์เด็กสัตว์น้อยแม้แต่มนุษย์อยู่ร่วมกันในโลกเนี่ยจะไปเบียดเบียนกันจะไปทำร้ายซึ่งกันและกันศีลข้อที่สองที่ศีลห้าที่เปิ้นบัญญัติไว้คือบ่ฮื้อล่วงละเมิดไปลักไปจกไปแมดไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตนจะไปค้าขายที่กดเดียวจะไปเบือดจะไปบังญาติโยมนะบางคนนี่ค้าขายเปิ้นกดเดียวเบียดบังโลภอำของคนอื่นมาเป็นของตนมือยาวตีนยาวสาวได้สาวเอาไปเม็ดของเปิ้นบทโทษของภัยก็ฮักเนี่ยพิษศีลข้อสองเนี่ยอธินาทานากาเมละอธินาทานาเวละมณีสิกขาเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของบ่ได้ให้ด้วยการยิบฉวยขโมยของคนอื่นศีลข้อที่สามพึงเว้นจากล่วงละเมิดของรักของชอบใจคนอื่นเขาก็คือบัญญัติศีลข้อที่สามนี้ไว้เพื่อสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขระหว่างผัวและเมียอย่าไปนอกอกนอกใจกันออกอกนอกใจมีสองมีสามมีน้อยมีใหญ่เนี่ยญาติโยมความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นถึงวันเนี่ยโอ้เพราะตัณหาตัวเดียวตัณหาคืออย่างตัณหาคือความทะยานอยากได้เปิ้นมาเป็นของตนฝ่ายตั้งแม่ยิงก็มีความอยากจะได้เงินได้ทองบางทีก็ห้องคนที่มาคบมาปะกันเนี่ยเป็นอาเซียเป็นอาเฮียวะบางวันเจ็ดเหี่ยวปบตันต้องเสาะสตางไปฮื้อญาติโยมนะอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็แตกแยกละครอบครัวแตกแยกเจ้าบ้านเจ้าจองเล่าหน้าติชินดินทาเล่าหน้าจาขวนมันไม่ใช่พระเอกหายนะพิษศีลพิษธรรมความเสื่อมเสียเกิดขึ้นกับสังคมครอบครัวเกิดขึ้นครอบครัวแตกแยกเนี่ยเฮาพอเตอะในทีวีก็เหมือนกันดาราแยกกันว่าเอามาลงข่าวลงหยังปะโทลงข่าวลงหยังแยกกันไปเนาะความทุกข์เท่านั้นอ่ะนี่ญาติโยมนี่คือผิดศีลข้อที่สามศีลข้อที่สี่อู้จาจะไปอู้ปดมดเท็จอู้ที่เป็นสัจจะความจริงบ่ฮู้บ่หันจะไปนำมาอู้ญาติโยมเปิ้นเล่านะเขาว่าอย่างอันนะอย่าเปิ้นเล่ามาเขาว่าอย่างอันละหูหันก็แล้วก็เล่าสาธยายบันปลายก็เกิดความหายนะความเสียหายเกิดขึ้นนี่ก็พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลข้อที่สี่ห้ามกล่าวมุสาวาทพูดเท็จหลอกลวงคนอื่นเขาอู้สัปปะวาจาเก็บกรรมเหนือกรรมใต้มาโพธนา
คือเกิดความแตกแข็งแตกแยกกันเนี่ยญาติโยมนะบดีผิดศีลข้อที่สี่ศีลข้อที่ห้าคือสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐาเวรมณีพึงเว้นจากการเสพสิ่งเสพติดคือโทษมีสุรายาเมาเป็นต้นนะศีลข้อที่ห้าเนี่ยสำคัญนะสำคัญเหลือเปิ้นเป็นศีลข้อใหญ่ข้อที่ห้าเนี่ยถ้าศีลข้อห้าพิษเนี่ยมันจะลามมันจะพลาบลามไปถึงหมดฆ่าไผก็ได้ทะเลาะไผก็ได้ลักยกของคนอื่นแย่งชิงเอาได้หมดถ้ากินเหล้าเมายามาละนะแล้วก็ผิดลูกผิดเมียของคนอื่นเขาเก่าเพราะศีลข้อที่ห้าเนี่ยญาติโยมนะเพราะมันผิดละมันเมาละบักให้หูเรื่องก็ควบคุมสติตัวเองตัวเก่าบ่อยู่นี่สำคัญศีลข้อที่ห้ารวมถึงสุรายาเมายาเสพติดถือโทษถือตาเปิ้นยาเสพติดนี่เปิ้นอย่าไปทำลายต้นต่อที่มันพิษฮะต่างประเทศที่เปิ้นส่งเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยทำลายต้นต่อเขาก็ค้าก้าวถึงท่านนายกทักษิณในสมัยที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านบอกว่าท่านนายกทักษิณช่วยดูเรื่องของยาเสพติดอย่าให้เกิดมีพิษมีภัยต่อบ้านต่อเมืองท่านนายกทักษิณก็น้อมรับว่าจะปราบดูแลยาเสพติดบินไปต่างประเทศต้นต่ออย่างรอบบ้านเฮาเนี่ยไปบอกจะไปยะเนอะจะไปพลิษส่งไปขายเมืองไทยบ่ได้เยาวชนลูกหลานจะติดยาเสพติดถึงหมดในเมืองไทยก็ปราบแล้วก็ภัยต่อสู้ก็ยิงขว้างจนในสมัยท่านนายกทักษิณเนี่ยปลอดจากภัยยาเสพติดถือโทษบ้านเมืองก็อยู่สุขวันบันใจลูกก็กลับมาอยู่รับความอบอุ่นจากพ่อจากแม่ประเด็นนี้มันปิกมาหำละญาติโยมนะสังคมปัจจุบันไอ้ยังปิกมาหำแล้วตูเจ้าพระสงฆ์ก็สอนอบรมพร่ำสอนอยู่ทุกเมื่อเจื่อวันมันบ่ใครชนะผู้คนทั้งหลายนะญาติโยมต้องช่วยกันเฝ้าดูแลระวังดูต้นเหตุดูที่มันเกิดขึ้นก็แจ้งเบาะแสให้ทางราชการผู้ปราบยาเสพติดให้ได้รับทราบเป็นห่วงเป็นหมู่เฮาและญาติโยมเราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนว่าเราชาวพุทธทุกคนนั้นควรที่จะมีความสุขตั้งกายมีความสุขตั้งใจความสุขตั้งกายก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกินร้อนนอนอุ่นตื่นมาแจ่มชื่นเบิกบานจิตใจความสุขทางใจก็เป็นผู้เข้าใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นไปที่ไหนมีพุทโธธัมโมสังโฆแล้วก็อยู่ในจิตในใจอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยพึงแสวงหาอย่าไปหาอันโทษมาใส่ตนใส่ตัวไปคิดโลภเบียดบังอำของคนอื่นเนี่ยอย่าไปแยะเด็ดขาดเนี่ยญาติโยมไปกล้าไปขายไปกาดไปลีหรือเขาไปซื้อขายจ่ายแลกสตางค์เปิ้นหล่ำมาเนี่ยเอาไปคืนเปิ้นเวยเปิ้นทอนมาหล่ำมาไปคืนไปไว้ใจโชคดีละญาติโยมนะเปิ้นอาจจะบ่ฮู้ทอนสตางค์ผิดมาว่าเปิ้นอุตส่าห์ไปเสาะหน่อนางหางไม้พักไม้ใช้เครือเสาะปูเสาะป่ามาขายมือดำตีนดำนุ่งเสื้อผ้าก็บอมแวมไปซื้อขายเฮาเอาสตางค์ใบ100เปิ้นทอนมาทอนมา400ป่ายนึกว่าเป็นใบ500เลยญาติโยมจะว่าโชคดีได้ว่าใจเนอะของเปิ้นนะของเปิ้นจะไปถือมาเป็นของตนเอาไปคืนเปิ้นสลัมมาบาท2 บาทก็เอาคืนเปิ้นไปและก็ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายไปกาดไปลีนะไปซื้อของที่มาจากป่าจากเขาที่คนทุกข์คนยากคนลำบากเสาะเจ้ากินค่ำเปิ้นมาขึ้นมาขายจะไปกำของเปิ้นปิ้นไปปิ้นมาจะซื้อก็บ่ซื้อกำปิ้นไปปิ้นมาแล้วไปขอต่อรองเปิ้นมันลำบากซื้อกันเหมาะกันไปญาติโยมมีเมตตาเหมาะกันไปบางครั้งโอกาสเวลาอาตมาภาพ
จ้างผ่านไปทางแม่สวยนะทางแม่สวยแล้วก็ปีกมาจะเข้ามาทางบ่อน้ำมันผ่านแม่สวยเข้ามาไปทางเส้นนี้ระหว่างทางมีชาวเขามาขายของป่าหรือพี่น้องตังเจียงตุงเนี่ยหิมป่าไม้เพิ่นมาขายของป่ามาขายปีพ่องขายอย่างหลายๆอย่างเนี่ยซื้อญาติโยมซื้อมาไว้ช่วยเขาบ่ฟักแก้วฟักมนซื้อช่วยเขาจากข้านอย่างต่างๆซื้อช่วยเขาซื้อช่วยเขามีโอกาสวันนี้ตุลุงบ่ได้ขายสักบาทเตื้อนั่งเฝ้าตั้งแต่เจ้าละนี่ก็ซื้อเพื่อแผ่ตานไปได้ของมาโดยญาติโยมนะอันนี้คือจิตใจกว้างจะไปจิตใจแคบญาติโยมคือจิตใจกว้างจิตใจเบิกบานแจ่มใสเราชาวพุทธเนี่ยมีจิตใจเบิกบานแจ่มใสอันนี้ก็อูจาทักทาปราศัยเก็บสิ่งละเล็กละน้อยมามาโพธนาว่าเฮาเป็นยุคของการพัฒนาก็คือทำสิ่งที่ดีมีอยู่แล้วเนี่ยคือดีขึ้นเจริญขึ้นวัดวาอารามก็ต้องมีการพัฒนาบ้านจองที่อยู่ที่ใสก็ต้องมีการพัฒนาแม่ตนตัวเราก็มีการพัฒนาเขี้ยวมันลุดมันเว้าไปก็หาอันใหม่มาใส่เอาไว้กินข้าวกินอย่างก็เป็นการพัฒนาผ้าอาภรณ์ที่นอนหมดมุ่งจะเพื่อมันเก่ามันซ่อมซ้อจะเพื่อมันกินมินอัพคือพัฒนานี่คือความเจริญที่มีอยู่เดียวคือเจริญขึ้นดีขึ้นญาติโยมจะอยู่อย่างเก่าอย่างเดิมบ่ได้นี่ฝากไว้คือแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเรื่องบุญญาจินกถาเนี่ยว่าด้วยการสั่งสมบุญพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกคุตตกนิกายธรรมปฐกถาพระไตรปิฎกเล่ม25หน้า122พระพุทธเจ้าตรัสว่ายาวะมันเยทะปุญญัสสะนมัตตังนาคะมิสติทุพินทุทิปาเตนะทุกรรมโพปิปูรติทีโรบุญยัสสะโถกังโรกาปิอาจินังถ้าแปลเป็นไทยก็ได้ใจความว่าไม่ควรดูหมิ่นบุญว่ามีประมาณน้อยจักไม่มาถึงแม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยน้ำที่ตกลงทีละหยดได้ผู้มีปัญญาเมื่อสั่งสมบุญไว้ทีละน้อยก็ย่อมเต็มไปด้วยบุญได้เหมือนกันนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าไปประมาทบุญน้อยญาติโยมท่านเปรียบเหมือนว่าเอาภาชนะเอาถ้วยชามอย่างไปรองน้ำฝนที่ตกจากฟากฟ้าสุราไรสลมลงมาเม็ดฝนตกทีละเม็ดได้หยาดยังเต็มอ่างภาชนะชันใดผู้มีปัญญาเมื่อสั่งสมบุญไว้ทีละน้อยก็ย่อมเต็มไปด้วยบุญได้เหมือนกันทีนี้กิริยาญาติโยมกิริยาของการทำบุญนั้นมีกิริยาที่จะต้องทำบุญเกิดจากการรักให้ทานบุญเกิดจากการรักษาศีลบุญเกิดจากการเจริญสมาธิภาวนาทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นหลักบุญใหญ่เป็นกิริยาของการทำบุญการให้ทานก็เป็นส่วนหนึ่งการได้ไปรักษาศีลก็เป็นส่วนหนึ่งการได้ปั้มเป่งเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องครบทั้ง3ประการในญาติโยมการให้ทานเป็นจะต้องจะต้องให้ทานคือให้อามิตรและสิ่งของที่เราควรให้แก่คนบุคคลที่ควรให้เช่นให้ทานแก่สมณชีพราหมณ์พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้โภชนาอาหารอุปถัมภ์ท่านด้วยปัจจัย4นั่นก็มี
อาหารการกินที่อยู่อาหารการกินผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินอาหารบิณฑบาตที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคดูแลพระภิกษุสงฆ์เป็นปกติให้ท่านได้อยู่ได้สุขสบายทั้งกายทั้งใจเพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่คือให้บริโภคให้ด้วยปัจจัยสี่ให้ทานด้วยอามิตรคือสิ่งของการทำบุญกิริยาประการที่สองนั่นก็คือการรักษาศีลทำไมเราจะต้องรักษาศีลญาติโยมศีลแปลว่าปกติกายปกติวาจาทุกคนเมื่อกายวาจาของตนเองปกติบุคคลผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีความสงบกายวาจาศีลอยู่กับผู้ใดนำศีลนำไปประพฤติปฏิบัติผู้นั้นก็จะมีความสุขสงบไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปโลภไปเบียดไปบังทรัพย์สินของคนอื่นเขาไม่ผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาแล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยสุรายาเมายาเสพติดก็มีความสุขละเนี่ยศีลเป็นแห่งบุญเป็นสายบุญส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความสุขก็คือศีลห้าเนี่ยง่ายๆประพฤติปฏิบัติง่ายๆจากนั้นจากศีลขึ้นไปชั้นหนึ่งก็คือได้เจริญสมาธิภาวนาเป็นอย่างใดเป็นจะใดเราจะต้องมานั่งเพื่อเกิดสมาธิภาวนาเนี่ยเป็นกรอบที่จะทำให้จิตใจสงบเย็นสุขอื่นใดจะเกิดจากความสงบไม่มีแต่สุขความสงบที่จะมีต้องสงบใจก่อนเมื่อใจเป็นประธานใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเมื่อใจสงบแล้วกายก็สงบวาจาก็สงบเราจะพบเห็นทางหนทางแห่งความสุขเกิดจากการภาวนามีสองประการคือสมถภาวนาเพื่อเกิดอุบายให้ใจสงบเช่นเราจะภาวนาสัก10 นาที5 นาทีที่ไหนที่อื่นก็บอกว่าเราและท่านทั้งหลายตั้งจิตใจสงบให้พิจารณาถึงบุญกุศลให้พิจารณาถึงทานศีลที่เราได้ทำแล้วจะสงบสัก5 นาทีสมถกรรมฐานเป็นอุบายทำให้ใจสงบวิปัสสนากรรมฐานตัวที่สองเนี่ยคือยกระดับจิตใจของตนเองให้สูงขึ้นโดยพิจารณารู้สภาพสังขารของตนเองการเกิดดับของสังขารรู้แจ้งเห็นจริงในกองสังขารรู้จักธาตุสี่ดินน้ำลมไฟรู้จักใจที่ประกอบด้วยเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแยกแยะออกเป็นส่วนโดยไม่ติดข้องไม่ติดอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะทั้งหลายแสดงว่าเราพิจารณาเข้าวิปัสสนารู้แจ้งเห็นจริงเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเข้าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยถือว่าเป็นบุญชั้นสูงนะญาติโยมบุญชั้นยอดนี่จึงมีโครงการเข้าวิปัสสนากันทั่วไปเพื่อจะดึงให้ญาติโยมให้มีความสุขตั้งกายและตั้งใจได้อย่างแท้จริงคือความสุขกายสุขใจเนี่ยเป็นเป้าหมายในทางพระพุทธศาสนาที่เรายอมรับนับถือทุกวันเนี่ยคือต้องการให้ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านมีความสุขตั้งกายและก็ตั้งใจความสุขตั้งกายนี่มีวันละผิวพรรณอันผ่องใสมีร่างกายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆไม่ทุพเป็นคนทุพพลภาพความสุขตั้งกายก็อิ่มเอิบเบิกบานจิตใจโยมเห็นลูกในแง่ดีบางครั้งไปหันความชั่วหันยังมาผ่านตั้งตาหูจมูกลิ้นกระใจก็มองโลกในแง่ดีนี่คือความสุขตั้งใจก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอฝากเรื่องบุญกิริยาให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้พิ
พิจารณาว่าจะฮื้อตานอย่างเดียวก็รักษาศีลไปโดยรักษาศีลไปโดยได้แล้วกายวาจาพร้อมแล้วก็ยกระดับจิตใจของตนเองให้สูงธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครจิตไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ทุกทีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เป็นมารดาบิดาทำหน้าที่ให้บุตรมีทำนักเป็นหลักแหล่งส่งเสริมธิดาตนกุศลแรงย่อมส่องแสงเพิ่มพูนตระกูลวงศ์ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพเข้าสู่สถานีวิทยุ5แห่งเหมือนเดิมคือสถานีวิทยุวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดฝายหินวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อและพระพุทธบาทอุดมอำเภอฝางนี่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สุดท้ายมจล.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอันนี้จังหวัดลำปางมีอาจารย์ธีรศักดิ์ปั่นลำเป็นผู้อำนวยการ4สถานีหลังนี้ออกอากาศเวลา 8-9 นาฬิกาตอนเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวัดพระธาตุดอยสุเทพออกทุกวันเวลาดึกหน่อย5 ทุ่ม ถึงเที่ยงคืนเราเรียกว่ารอบมิดไนท์ผู้บรรยายเองก็ไม่ได้ฟังเนี่ยไม่เปิดฟังเพราะว่าวิทยุเสียไปแล้วฟังไม่ได้สักสถานีวิทยุในโทรศัพท์ในมือถือก็เปิดยากเอาแอปมาก็มีโฆษณาตามมาด้วยมีโฆษณาตามมาอีกก็เลยไม่ได้เปิดดูไม่ได้เปิดฟังทางวิทยุเอาละวันนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระกันเลยยังอยู่ในสูตรเดิมสูตรที่5พระไตรปิฎกเล่มที่25สุตตันตปิฎกขุททกนิกายนิกายสุดท้องน้องสุดท้ายของ5นิกายคือทีฆนิกายที่1
มี3 เล่ม เริ่มตั้งแต่เล่มที่9ถึงเล่มที่11 2. มัชฌิมนิกายมี3 เล่มเหมือนกันเล่มที่12ถึง14 3. สังยุตตนิกายนี่มี5 เล่มเล่มที่15ถึง19 4. อังคุตตรนิกายนี่ก็มี5 เล่มเล่มที่20ถึง24แล้วก็มาพุทธกานิกายนี่เล่มที่25ถึง33นี่เป็นเล่มแรกเล่มที่25นี่เป็นเล่มแรกถึง33มี9 เล่มเหลืออีก12 เล่มจาก34ถึง45เป็นพระอภิธรรมปิฎกตอนต้น8 เล่มเป็นพระวินัย1ถึง8เป็นพระวินัยวันนี้มาสูตรที่5เรื่องที่5ทั้งหมดนี้จะมีอยู่9เรื่องด้วยกันเรื่องที่5นี้เป็นมงคลสูตรเรื่องที่5นี่มงคลสูตรยาวหน่อยคือว่ากันหลายวันวันนี้ก็มาถึงมงคลที่น่าจะเป็น12การสงเคราะห์ปัญญา13มั้งนี่คือ13การสงเคราะห์การสงเคราะห์บุตรนี่เป็นเล่มที่12เรื่องที่12มงคลที่12ว่าไปมงคลที่12มงคลที่13ก็เป็นการสงเคราะห์ภรรยาวันนี้เราก็มาดูการสงเคราะห์บุตรก่อนปุตตทารัสสะสังฆโหนี่เป็นอยู่ในบาทเดียวกันอยู่ในบาทเดียวกันปุตตทาระปุตตะคือบุตรทาระคือภรรยาปุตตทารัสสะปุตตทารัสสะสังฆโหคือการสงเคราะห์บุตรและภรรยามาดูการสงเคราะห์บุตรตามที่จั่วหัวไว้วันนี้ เป็นบทประพันธ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวิสุทธิกวีเนี่ยพิจิตรทิตะวันโนวัดโสมนัสวิหารรู้สึกตอนนี้เป็นสมเด็จหรือไม่แน่ใจเป็นสมเด็จนะวัดโสมนัสวิหารอันนี้เขียนไว้ตอนที่เป็นสมณศักดิ์ที่ชั้นธรรมพระธรรมวิสุทธิกวีเพราะว่าเป็นมารดาบิดาทำหน้าที่ให้บุตรมีพรหมนักเป็นหลักแหล่งส่งเสริมบุตรธิดาตนกุศลแรงย่อมส่งแสงเพิ่มพูนตระกูลวงศ์พรหมนักก็เป็นที่พักที่อาศัยเป็นหลักแหล่งอันนี้เป็นอย่างเดียวนะเป็นหนึ่งในการสงเคราะห์เป็นหนึ่งในการสงเคราะห์บุตรการสงเคราะห์บุตรนี่มีในทางธรรมกับทางโลกนะเดี๋ยวนี้นะ ทางธรรมนี่อันดับแรกพูดถึงเรื่องบุตรก่อนบุตร3 ประเภทบุตรนะมีอยู่3 ประเภทก็คือ1อภิชาตบุตรบุตรที่มีความรู้มีความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมอะไรเนี่ยนะยิ่งกว่ามารดาบิดามีพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระพุทธเจ้าเรานี่นะ เป็นอภิชาตบุตรนั่นเนี่ยก็บรรดาอรหันต์ทั้งหลายถ้าพ่อกับแม่ไม่ได้เป็นอรหันต์นี่นะก็ถือว่าเป็นอภิชาตบุตรแทบจะทั้งนั้น
อย่างท่านพระสารีบุตรนี่ได้แม่ได้เป็นโสดาบันก็ตอนที่ท่านใกล้จะมรณภาพวันนั้นเลยวันมรณภาพ ตอนกลางคืนมั้งตอนเช้ากลางคืนที่ผ่านมานั่นเห็นอัศจรรย์มีแสงสว่างเต็มห้องตลอดคืนโอ้ปรากฏว่ามีพระพรหมมีเทวดามีเท้าจตุโลกบาลอะไรมาสักการะเคารพลูกชายของตัวเองจึงได้แปลกใจโอ้ตื่นเช้ามาถามดูโอ้ผู้ใดมาเนี่ยเมื่อคืนที่แล้วแสงสว่างเต็มห้องเลยนะท่านสารีบุตรก็เลยบอกให้ฟังว่านั่นเป็นพรหมคนนั้นเป็นเทวดาคนนั้นเป็นเท้าจตุโลกบาลคนนั้นเป็นยักษ์คนนั้นเป็นมารคนนั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะมารถ้าจะไม่มา ก็เลยโอ้ลูกเราเนี่ยเป็นที่สักการะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพระพรหมก็มาเนี่ยนะแสดงว่าลูกเรานี่แน่เลยนะนายแน่มากก็เลยยอมเนี่ยกราบเคารพนับถือตอนแรกไม่เคารพนับถือแต่หมู่พรหมหมู่อะไรของศาสนาพราหมณ์พระอิศวรบ้างพระเจ้าทั้งหลายพระศิวะพระอิศวรได้โอกาสก็จึงแสดงธรรมให้ฟังแต่นี่ลูกอภิชาติบุตรลูกอภิชาติบุตรของทั้งน้องชายน้องสาวเป็นอภิชาติบุตรหมดเลยของท่านพระสารีบุตรเนี่ยนะของนางสาลีนี่นะ นางสาลีแม่ของพระสารีบุตรโอ้ตอนนี้ขอต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุทธิสงึมรำจากจังหวัดบุรีรัมย์คราวนี้มาด้วยตุ๊กตาแต่ว่าตานี่เป็นหัวใจสีชมพูโอ้กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็วันนี้เป็นอาทิกัลยาณธรรมโม เป็นผู้มีธรรมอันงามในเบื้องต้นคือศีลโอ้นี่เดี๋ยวรายการนี้มัน1 ชั่วโมงอีกถ้าใครมาเกินครึ่งก็จึงจะเป็นมัชเชกัลยาณธรรมโมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งอำนวยพรวันเกิดสีชมพูวันอังคาร วันอังคารขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งวันนี้เป็นรูปตุ๊กตาหน้าคนสวยงามเอามาต่ออภิชาติบุตรอันที่2อนุชาติบุตรนี่เสมอกันพ่อแม่เป็นยังไงมีอุปนิสัยใจคอเป็นอย่างไรมีความรู้ขนาดไหนมีคุณธรรมอย่างไรลูกก็อย่างนั้นตามอนุนี่อนุแปลว่าตามอนุชาติบุตรที่มีความดีคุณธรรมความสามารถเสมอบิดามารดาไม่เกินไม่น้อยไม่ต่ำพ่อเป็นครูลูกก็เป็นครูอย่างนี้นะ พ่อเป็นตำรวจลูกก็เป็นตำรวจตามอย่างนี้นะพ่อเป็นนายพลก็ลูกก็ได้เป็นนายพลตามนี่นะพลตำรวจนี่นะนายพันนายพลนายพันถ้าพ่อได้นายพันก็ได้นายพันนะจะไปลูกเป็นนายพลไม่ได้มันจะเป็นอภิชาติบุตรนะ ก็ต้องเท่ากันเลยนี่พ่อเป็นชาวไร่ชาวนา
ลูกก็เหมือนกันเลยเป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนกับพ่อ เรื่องคุณธรรมการทำบุญสุนทานเพื่ออารีหรือเมตตากรุณาอะไรก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย อันนี้เรียกอนุชาตบุตรอนุชาตบุตรทั้งแม่ด้วยนะทั้งพ่อทั้งแม่แต่ประเภทที่สามสิอวชาตบุตรอวะแปลว่าลงนะแปลว่าลงแปลว่าต่ำนะต่ำกว่าด้อยกว่านะด้อยกว่าคุณพ่อคุณแม่เรื่องคุณทั้งเรื่องคุณธรรมทั้งเรื่องความสามารถพ่อแม่เป็นครูลูกอาจจะไม่ได้เป็นครูหรือเป็นครูเหมือนกันแต่อาจจะได้เขาเรียกว่าได้ขั้นน้อยกว่าแม่ได้3 ขั้นลูกอาจจะได้สักขั้น 1 หรือ 2 ขั้นนี่มันต้องน้อยกว่าแหละมันถึงจะเป็นครูเหมือนกันนะถ้าเป็นตำรวจคุณพ่อเป็นตำรวจยศนายพลหรือนายพันนะลูกก็อาจสักนายร้อยอย่างนี้หรือนายจ่าอย่างนี้10 โท 10 เอกอะไรอย่างนี้นะไม่เท่าพ่อไม่ ด้อยกว่าความสามารถน้อยกว่าความรู้ก็ตามยศถาบรรดาศักดิ์อะไรมีนี่จะน้อยกว่าจะต่ำกว่าพ่อหมดต่ำกว่าพ่อต่ำกว่าแม่ด้อยกว่าพ่อด้อยกว่าแม่นี่เป็นลักษณะของอวชาตบุตรเราก็เห็นโดยทั่วไปนะโดยทั่วไปนี่ก็มีรู้สึกจะมีเยอะด้วยนะลูกที่ด้อยกว่าพ่อแม่นี่นะรู้สึกจะมีเยอะเลยอันที่จะเป็นอภิชาตบุตรเป็นที่เก่งกาจสามารถกว่าพ่อกว่าแม่นี่มีน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะประมาณสัก20%ที่เสมอกันเนี่ยส่วนใหญ่มากนะส่วนใหญ่มากอาจจะว่าได้30% 40%เลยแต่ที่ด้อยกว่าต่ำกว่าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเยอะกว่าเท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นแต่เราอย่าไปสบประมาทไม่ได้นะเรื่องคุณงามความดีเรื่องความสามารถเราอาจจะไม่เห็นทางด้านภายในภายในเราจะไม่เห็นภายนอกก็เหมือนกันดูก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันนานๆจะเห็นชัดเจนเลยนะอย่างที่ว่าแม่อาจจะเป็นหมอพ่อแม่เนี่ยเป็นหมอลูกก็แค่พยาบาลอย่างนี้ นางพยาบาลหรือบุรุษพยาบาลอย่างนี้นะหรือเป็นหมอเหมือนกันแต่ว่าขั้นไม่เท่ากันได้เงินเดือนน้อยกว่าอย่างนี้นะมีเหมือนกันนะมีเหมือนกันนะมีประเภทนี้มีเป็นครูเหมือนกันนะแต่ขั้นไม่เท่ากันขั้นไม่เท่าคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อาจจะได้เป็นผู้อำนวยการเนี่ยตัวเองอาจจะสูงสุดแค่รองผู้อำนวยการหรืออาจจะเป็นครูธรรมดาเป็นครูธรรมดาก็ได้ซีต่ำได้ซีต่ำกว่าพ่อกว่าแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องอุปนิสัยใจคอก็เหมือนกันโอ้พ่อแม่เป็นคนดีมีศีลธรรมใจบุญสุนทานรักษาศีลเมตตาภาวนาทำให้ลูกก็ไม่ค่อยเอาไหนนะไปบ้างไม่ไปมีบ้างไม่มีบ้างมีก็มีเล็กๆน้อยๆอะไรกันนะยังไม่เท่าเลยไม่เท่าพ่อเท่าแม่กัน
นี่แต่เสมอกันนี่จะเยอะแต่มากกว่ามีน้อยนะที่ประเภทของลูกทั้งหญิงทั้งชายนะทั้งบุตรทั้งธิดามาการที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ของบุตรนั้นมีหน้าที่ที่ต้องให้กับลูกของเราอันนี้ตามหลักในขีหิปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ตรัสไว้5 อย่าง 1. ห้ามไม่ให้ทำความชั่วคอยห้ามคอยแนะนำลูกไปในทางที่ดีแล้วก็ถ้าจะทำไม่ดีนี่ก็ห้ามไม่ให้ทำห้ามไว้ก่อนหรืออาจจะเห็นทำแล้วก็บอกให้หยุดแนะนำแต่ในทางที่ดีอย่างนี้อันนี้เป็นหน้าที่เลยและส่วนใหญ่ก็พ่อแม่นี่ก็จะสอนลูกตั้งแต่เด็กๆอย่าทำความไม่ดีนะอย่าไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไอ้ที่มันจะเดือดร้อนนะพ่อแม่นี่รู้เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วอย่างนี้เนี่ยฉะนั้นอย่าทำนะนั้นไม่ทางไม่ดีนะแต่ว่านี่การทำบุญการถวายทานการรักษาศีลการเจริญภาวนานี่ดีนี่แนะนำลูกให้ทำในทางที่ดีห้ามในทางที่ชั่วในข้อที่ 2ปลูกฝังสนับสนุนให้ทำความดีในตรงกันข้ามกับคนหนึ่งนี่ห้ามไม่ให้ทำความชั่วข้อที่ 2นี่ปลูกฝังให้ทำในสิ่งที่ดี 3. ให้การศึกษาหาความรู้นี่ส่งเสริมลูกให้เรียนหนังสือแนะนำให้ไปเรียนหนังสือออกค่าเล่าเรียนให้ส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาสอนให้พูดสอนภาษาให้ตั้งแต่เด็กๆสอนภาษาสอนอะไรให้ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ให้การศึกษาสูงอย่างเท่าที่จะให้ได้ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกส่งเสริมสนับสนุนอย่างน้อยๆให้ได้เท่าตัวเองจะได้เป็นอนุชาตบุตรแล้วก็แนะนำให้ได้มากกว่าตัวเองอย่างแม่อาจจะจบแค่ปริญญาตรีอย่างเนี้ยก็แนะนำลูกว่าลูกต้องได้ปริญญาโทปริญญาเอกโดยไม่คิดอิจฉาริษยาลูกนะแต่ว่าส่งเสริมให้เป็นอภิชาตบุตรนะลูกนะอย่างนี้แนะนำให้การศึกษาพยายามทั้งหลายด้านส่งเสริมทั้งทุนการศึกษาค่าเราเรียนอะไรต่างๆพ่อแม่เป็นครูก็อาจจะช่วยพิเศษสอนพิเศษให้ลูกที่บ้านที่โรงเรียนก็สอนทั่วไปมาที่บ้านก็สอนให้พิเศษให้เก่งให้เก่งเหมือนแม่หรือเก่งกว่าแม่กว่าพ่อกว่าแม่นะจะได้เป็นอภิชาตบุตรแล้วก็ข้อที่ 4อันนี้เป็นให้หาคู่ครองที่ดีให้ได้นะพยายามให้ได้คู่ครองที่ดีแต่ก็ไม่ใช่ไปก้าวไก่เสียจนเกินไปนะก็พยายามก็ไม่ไปบังคับหรือไปให้เอาแต่คนดีนะเอาแต่คนรวยนะอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ได้เพราะบางทีลูกก็อาจจะมีบุพเพสันนิวาสเนี่ยเคยร่วมชาติกันในมาในปางก่อนก็พยายามแล้วแต่ว่าลูกก็ไปตามบุพเพสันนิวาสอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นคนจนพ่อแม่อาจจะมีฐานะร่ำรวยแต่ลูกนี่ก็ไปได้สามีได้คู่ครองที่ยากจนหรือจนกว่า
หรือจนกว่าอย่างเงี้ยทั้งที่แม่นี่อยากจะให้ลูกเนี่ยได้สามีที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตรงนี้เลยแต่ก็คอยพยายามนะใช้ประสบการณ์นะให้คำปรึกษาแก่ลูกช่วยดูให้แต่ไม่ใช่เข้าไปก้าวก่ายยุ่งจนเกินไปให้บังคับจะให้แต่งงานกับคนที่มีตระกูลเสมอกันนี่นะเนื่องจากว่าในอินเดียมันมีอย่างนั้นข้อนี้เนี่ยมันจะตรงกันข้ามกับสังคมในประเทศอินเดียสมัยนั้นนะไม่ว่าสมัยนั้นสมัยนี้ก็ตามสมัยนี้ก็ตามพ่อแม่ก็จะหาคนที่คู่ควรกันเขามีชั้นวรรณะมีวรรณะมีชนชั้นเสมอกันเนี่ยนะนี่สำคัญมากเลยถือกันมากเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็จึงให้พอดีนะปานกลางนะปานกลางไม่ปล่อยจนเกินไปไม่ปล่อยจนเกินไปแต่ในอินเดียนี่เขาไปหากันอย่างนั้นจริงๆไปหาเอาคนที่เอาเรื่องวรรณะก่อนนะคนเป็นวรรณะพราหมณ์เป็นวรรณะกษัตริย์เป็นวรรณะแพทย์วรรณะสูตรนี่นะหรือเป็นจันทานนี่เลยก็ต้องพยายามให้มันได้ระดับเดียวกันไม่เอาไอ้ที่ต่ำกว่าหรือวรรณะอื่นเลยอย่างในประเทศอินเดียเนี่ยไม่ให้แต่งวรรณะอื่นเลยถ้าแต่งกับวรรณะอื่นลูกออกมาเป็นจันทานไม่เป็นพราหมณ์ไม่เป็นแพทย์ไม่เป็นสูตร แพทย์กับสมมติพราหมณ์กับกษัตริย์แต่งกันอย่างนี้นะลูกออกมาเป็นจันทานทันทีเลยเป็นต่ำกว่าสูตรอีกต่ำกว่าคนชั้นต่ำสุดเลยนะยังออกมาแล้วก็เป็นคนต่ำสุดอีกดังนั้นเขาจึงไม่ให้แต่งงานกันไงจึงพยายามไม่ให้แต่งงานกันเลยแต่ธรรมะพระพุทธเจ้านี่ก็พยายามให้เป็นกลางไว้ไม่ใช่ว่าจะเอาเรื่องดีไว้ก่อนเรื่องดีไว้ก่อนอาจจะยากจนอาจจะเป็นคนวรรณะอื่นแต่เป็นคนดีเอาเป็นคนดีไว้อยู่แต่คนไม่ดีไม่เอาเหมือนกัน คนไม่ดีนี่ไม่ให้เอาเหมือนกันไม่อยากให้เอาเหมือนกันเนี่ยไม่อยากให้เอาแต่บางทีไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ยแล้วก็พอแต่งงานกันไปลูกแต่งงานไปก็ออกลายทีหลังนี่พวกออกลายทีหลังนี่จะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะถือว่าเป็นเวรกรรมถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสแล้วกันอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเรื่องของนางปตาจาราเนี่ยเป็นคนยากคนจนอยู่ในป่านู่นนะแต่เป็นบุพเพสันนิวาสกันเนี่ยหนีตามกันไปเลยหนีตามเลยหนีพ่อหนีแม่ไปเลยถือความรักเป็นอมตะไม่ถือฐานะเป็นสิ่งแน่นอนจนกระทั่งตั้งอุทธรณ์ขึ้นมาอ่อนๆก็เริ่มระกำมาอย่างนี้นะไปอยู่ในป่าหน้านาทำนาหน้าแรงหน้าร้อนก็เผาถ่านขายเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าหนีตามกันไปแล้วจะไปตามหาที่ไหนก็ไม่ได้หรือตามไปเจอก็ไม่อยากจะพัดพรากลูกจากสามีจากลูกเขาอาจจะมีลูกด้วยกันมีเป็นสามีอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยไม่อยากจะพัดพรากเขาก็เลยไม่ตามไปจริงถ้าตามก็ตามได้อยู่ออกไปตามในป่าใน
หมู่บ้านแถวรอบนอกกันเนี่ยโอ้10 ปี20 ปีมันก็ต้องเจอวันหนึ่งไปตามหามันต้องเจอสักวันหนึ่งแต่ก็คงไม่ตามนี่ไม่ได้ข่าวว่าตามมันโอ้ตอนนี้ขอต้อนรับคุณโยมพิษสมัยศรีเทพธรรมรงค์จากจังหวัดลำปางกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าโอ้มาแล้วมัชเชกัลยาณธรรมิกาเป็นผู้มีธรรมอันงามในท่ามกลางตอนนี้ผ่านไป30 กว่านาทีแล้ว33 นาทีครึ่งเนี่ยเกินครึ่งแล้วเนี่ยเกินครึ่งแล้วเป็นสมาธิมีเทียบกับสมาธินะนี่คือมีสมาธิดีมัชเชกัลยาโนกัลยาณธรรมิกาเป็นผู้มีธรรมอันงามในท่ามกลางคือสมาธินะเขาบางทีก็เข้ามาเป็นอาทิกัลยาณธรรมิกานะคุณโยมพิสมัยบางทีก็เป็นสุดท้ายเลยปริโยสานะกัลยาณธรรมิกาโมทนาเป็นอย่างยิ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องของให้ได้คู่ครองที่ดีเนี่ยใช้ประสบการณ์ของเราให้คำปรึกษาแก่ลูกช่วยดูแลให้อันนั้นในไม่ข้อนี้นี่ในอินเดียไม่ได้ละในอินเดียไม่ได้เพราะบังคับวันณะใครวันณะมันจะเข้าถ้าจะเข้าอยู่ก็คือว่าหาคนที่อยู่ในแม้อยู่ในวรรณะเดียวกันก็ตามแต่ดูฐานะความรวยความมีเงินมีทองอีกเนี่ยดูฐานะอีกเนี่ยต้องเสมอกันนะก็เรียกว่ามีตระกูลที่เสมอกันต้องหาอย่างนั้นอีกอันนี้อยู่พอเข้าหลักนี่อยู่แต่ในกรณีที่ว่าให้มีวรรณะเสมอกันให้ชนชั้นเสมอกันเนี่ยอันนี้ข้อนี้ไม่ได้ข้อนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการเพราะว่าที่ทำกันอยู่ที่ผ่านมานี่นะตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ามาแล้วนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังมีอยู่แม้ว่ารัฐบาลประเทศอินเดียเนี่ยแม้แต่รัฐบาลจะเลิกไปแล้วเรื่องวรรณะเนี่ยตามกฎหมายนี่ไม่มีนะแต่ในทางปฏิบัติยังมีอยู่ทาสรับใช้ในบ้านก็ยังมีอยู่คนที่เป็นทาสก็เป็นทาสดูอย่างนั้นแหละลูกเกิดมาก็เป็นทาสต่ออยู่ในบ้านนั่น ออกไปไหนไม่ได้ยังมีอยู่แต่เวลาจะแต่งงานจะมีสามีภรรยาก็อยู่หมู่ทาสนะจะมาเอาหมู่ที่เป็นเจ้านายไม่ได้นะที่เป็นนายไม่ได้นะก็ถือวรรณะอย่างเคร่งครัดเลยข้อนี้นี่ไม่ได้สำหรับคนอินเดียมาต่อไปที่5มอบทรัพย์ให้ในโอกาสอันควรวงเรียกว่าการทำวินัยกรรมเนี่ยการทำพินัยกรรมนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าไม่มอบให้ก่อนจนเกินไปหรือให้ทั้งหมดสะดุ้ง ให้ก่อนตัวเองไม่ตายเนี่ยก็ไม่ให้ทั้งหมดไม่เรื่องให้มรดกให้เจ้านี้เมื่อวันก่อนก็มีท่านนายพลนเรศติลักษณ์ก็มีข้อคิดมาไว้ให้เหมือนกันจะให้ไปหมดเลยเนี่ยลูกจะเกี่ยงกันคนนั้นได้คนนั้นคือได้ไปบางทีได้มากบางทีได้น้อยบางทีได้ไม่เท่ากันหรือบางทีเท่ากันนั่นแหละแต่ว่าจะเกี่ยงกันเลี้ยงดูแลพ่อแม่ ก็อะไรได้ทรัพย์สมบัติไปหมดแล้ว
ที่ถูกต้องนี่ก็คือให้แต่ว่าให้เหลือไว้แก่ตัวเองสักส่วนหนึ่งให้เหลือไว้แก่ตัวเองไม่ให้ทั้งหมดให้เหลือตัวเองสักส่วนหนึ่งให้สมมติเรามีลูก3 คนเนี่ยก็แบ่งเป็น4 ส่วนหนึ่งไว้ให้กับตัวเองอีก3 ส่วนก็ให้ลูกไปคนละส่วนอย่างนี้ให้ทรัพย์สมบัติแต่ในกรณีที่เป็นของส่วนตัวที่มันมีอยู่เนี่ยควรจะทำเป็นพินัยกรรมเอาไว้ให้เห็นกันเลยให้ลูกเห็นว่าเนี่ยทำพินัยกรรมไว้ให้แล้วเนี่ยแล้วก็มันมีกฎหมายบังคับอยู่พ่อกับแม่นี่ตายเมื่อไหร่ก็จึงแบ่งกันมีแบ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่เขียนไว้ในพินัยกรรมนี้แล้วอย่างนี้เลยหรือพี่ชายน้องชายก็ตามแม่เป็นลูกก็ต้องสงวนไว้ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าในที่นี้บอกว่าให้ในโอกาสอันควรเป็นให้ในโอกาสอันควรเนี่ยก็หมายถึงว่าอาจจะตอนใกล้จะมรณภาพเจ็บป่วยแล้วใกล้จะมรณภาพแล้วนี่ทำเหมือนกับนี่มีประสบการณ์พ่อของผู้พูดนี่นะพ่อของผู้พูดนี้ป่วยออกจากโรงพยาบาลแล้วหมอไม่เอาละหมอไม่เอาละมาบ้านหมอบอกว่าให้ไปดูแลที่บ้านเถอะเพราะว่ารักษาก็ไม่หายแล้วเป็นมะเร็งลำไส้พอกลับบ้านไปก็รู้แน่นอนแล้วว่าจะต้องไปแน่ๆแบ่งมรดกแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับลูกๆอันนี้ก่อนตายว่าไม่ได้ทำพินัยกรรมแต่ว่าแบ่งให้เท่ากันแบ่งให้ลูกเท่ากันเรียกว่าทำตามหน้าที่ของบิดามารดาที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เรียกว่าในโอกาสมอบทรัพย์ให้ในโอกาสอันควรแต่จะให้ดีเนี่ยทำพินัยกรรมไว้เลยดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเพราะว่าเกิดว่าไม่ทันได้แบ่งให้เดี๋ยวมันแย่งกันอีกเดี๋ยวลูกมาพาแย่งกันอีกก็แบ่งให้แล้วก็ทำเป็นพินัยกรรมไว้พ่อแม่สิ้นเมื่อไหร่ก็จึงเอามาแบ่งกันตามพินัยกรรมที่เขียนไว้นี้นี่อันนี้แน่นอนกว่า เรื่องการมอบทรัพย์เรื่องการให้ทรัพย์นี่เป็นเรื่องของหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะสงเคราะห์ลูก สรุปแล้วว่ามีอยู่5 อย่างตามที่ขิปฏิบัติตามธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้1ห้ามไม่ให้ทำความชั่วไม่ให้ทำความไม่ดีแนะนำไว้ก่อนแต่พอทำมาจริงๆแล้วก็ห้ามเลยจะทำเลยห้ามเลยหรือห้ามไว้ก่อนเลยก็ได้เพราะว่าอาศัยประสบการณ์เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนจะรู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนไม่ดีนั้นห้ามไว้เลยบอกว่าอย่าทำเลยใช้คำว่าอย่าเลยถ้าจะให้เบาลงมาหน่อยก็แนะนำว่าไม่ควรนะไม่ควรทำอะไรอย่างนี้นะต้องปลูกฝังสนับสนุนในทางที่ดีตรงกันข้าม 3. ให้การศึกษาความรู้ 4. ให้ได้คู่ครองที่ดี
ด้วยความพยายามแนะนำอาจจะแนะนำกว้างๆพูดกว้างๆข้อ5นี่การมอบทรัพย์สมบัติให้นี่ก็เป็นที่มาในเรียกว่าทางธรรมทีนี้ตามกฎหมายบ้านเมืองนี่นะตามกฎหมายบ้านเมืองนี่มีเรียกว่ามันมีทางโลกมีการเรื่องของกฎหมายเรื่องการให้ทรัพย์ให้บุตรนี่นะเขามีกฎหมายมาอีกเรื่องของกฎหมายมันจะมีเรื่องของการประกันสังคมมันจะมีเรื่องการประกันสังคมนี่เงื่อนไขสำคัญการสงเคราะห์บุตรนี่กฎหมายบ้านเมืองนะอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้เป็นทางธรรมอันนี้เป็นทางโลกอัตราเงินช่วยเหลือ1อัตราเงินช่วยเหลือ2ระยะเวลาการรับเงิน3จำนวนบุตรนี่นะนี่เงื่อนไขตามกฎหมายเขาเขียนไว้พ่อแม่ควรจะปฏิบัติตามนี้1อัตราเงินช่วยเหลือ 1,000 บาทต่อบุตร1คนเหมาจ่ายรายเดือนก็คือกฎหมายกำหนดไว้เลยอันนี้เรื่องของการให้เงินต่อบุตรให้เงินต่อลูก2ระยะเวลาการรับเงินตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ6 ปีบริบูรณ์นี่กำหนดในกฎหมายกำหนดไว้3จำนวนบุตรคราวละไม่เกิน3คนนับรวมบุตรแฝดด้วยหากเกิดในคราวเดียวกันว่างั้นนะเกิดในคราวเดียวกันอันนี้เรื่องของจำนวนบุตรในกฎหมายกำหนดไว้ให้เรื่องของการช่วยเหลืออันนี้เป็นเรื่องของทางบ้านเมืองทางกฎหมายหรือทางโลก1อัตราช่วยเหลือนี่กำหนดไว้เลย 1,000 บาทต่อบุตร1คนต่อบุตร1คนหรือเหมาจ่ายรายเดือนเหมือนกันนะไม่รู้มีบุตรกี่คนมี2คน3คน4คนพ่อแม่ต้องจ่ายให้เลย 1,000 บาทหรือเหมาจ่ายรายเดือนเหมาจ่ายเป็นรายเดือนละเท่าไหร่ก็ว่าไปหรือให้ครั้งเดียวเรื่องของระยะเวลาตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุ6 ปีนี่จนถึงอายุ6 ปีทีนี้คุณสมบัติผู้ประกันตน1ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา33หรือมาตรา39อันนี้ยังไงไม่รู้นะ มาตรา33มาตรา39ต้องไปดูเองตอนนี้มีปริโยสานะกัลยาณธรรมิกาเข้ามาแล้วคุณโยมจันสมจากเชียงใหม่นี่เหมือนกันน้อมกราบสาธุค่ามาแล้วสุดท้ายใกล้จะหมดเวลาแล้วคุณโยมจันสมอันนี้ก็เป็น FC ตัวจริงเหมือนกันเข้ามาตลอดเลยว่าอาจจะเกือบขอไปเกือบทุกรายการโมทนาวันนี้เป็นผู้มีธรรมอันงามในที่สุด เป็นผู้มีธรรมอันงามในที่สุดอันนี้คุณสมบัติ2ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า12 เดือนภายในระยะ36 เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนบุตรมีบุตรกฎหมายเอื้อกฎหมายเอื้อคล้ายๆว่าจะบังคับ
บังคับพ่อแม่ต้องให้เป็นรายเดือนหรือภายใน36เดือน36 เดือน3เดือนทุก3เดือนทุก3เดือนทุก3เดือนอะไรอย่างนี้เป็นการรับประโยชน์ทดแทน3สามารถเบิกสิทธิย้อนหลังได้ไม่เกิน2 ปีนี่อันนี้เป็นเรื่องกฎหมายเรื่องการประกันให้แก่บุตรเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นเรื่อง 1. แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมอันนี้เป็นเอกสาร 2. กรณีผู้ประกันตนหญิงใช้สิทธิ์สำเนาสูติบัตรของบุตรกรณีบุตรแฝดต้องมีของคู่แฝดด้วยนี่บังคับเลย 3. กรณีผู้ประกันตนชายใช้สิทธิ์สำเนาทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่าหรือทะเบียนรับรองบุตรและสำเนาสูติบัตรของบุตรในกรณีที่เป็นผู้ชายพ่อแม่ที่เป็นผู้ชายแล้วก็ข้อที่2นั้นพ่อแม่ที่เป็นผู้หญิงข้อที่3สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรกที่มีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ประกันตนก็คือของพ่อหรือของแม่เนี่ยนะต้องแสดงให้ชัดเจนเอื้อให้แก่บุตรที่จะมีสิทธิ์จ่ายให้บุตรหรือบุตรรับได้ตามสิทธินี่บ่งธนาคารไว้เลยนี่เช่นธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์เป็นต้นกฎหมายเอื้อให้แก่บุตรสามารถดำเนินการยื่นเรื่องได้ผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วยปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้นปัจจุบันเข้าท่าเหมือนกันเลยนี่ยื่นเรื่องออนไลน์ได้ด้วยที่สำนักงานประกันสังคมหรือติดต่อยื่นเอกสารด้วยตนเองได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกพื้นที่ทั่วประเทศนี้ต่อไปมีกรณีพิเศษต้องการให้ช่วยแนะนำเพิ่มเติมก็เรื่องของบุตรอายุเท่าไรแล้วเพื่อประเมินระยะเวลาการรับเงิน 2. ปัจจุบันคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา33หรือมาตรา39เหมือนเมื่อกี้อีกแล้ว 3. ต้องการเช็คสิทธิการเบิกบุตรคนแรกหรือบุตรคนที่2ที่3มีรายละเอียดเหมือนกันนะนี่ ก็แนะนำกันได้นี่เรื่องของกรณีสิทธิกรณีสงเคราะห์บุตรเนี่ยกรณีสงเคราะห์บุตรสำนักงานประกันสังคมอันนี้ทางกฎหมายบ้านเมืองนี่ทางกฎหมายบ้านเมืองหลักเกณฑ์มีหลักมีเกณฑ์อะไรต่างๆสิทธิสงเคราะห์หลักเกณฑ์และเงื่อนไขมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะนี่1ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33หรือ39เอาอีกละ 2จ่ายเงินสมทบแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนภายในระยะเวลา36เดือนเหมือนกับเมื่อกี้นี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องกฎหมายที่ควรจะรู้ไว้เหมือนกันเอาละตอนนี้ทั้งทางโลกทั้งทางกฎหมายทั้งทางธรรมะทางพุทธศาสนาหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะให้แก่บุตรของตนเองทั้งหญิงทั้งชายทั้งบุตรแฝดแล้วยังมีเรื่องบุตรบุญธรรมอีกนะถ้าตามกฎหมายของท
างโลกนี่นะมีเรื่องบุตรบุญธรรมทางศาสนาทางธรรมะนี่ก็มีเหมือนกันเรื่องบุตรบุญธรรมก็แบ่งให้อาจจะน้อยกว่าบุตรจริงอาจจะน้อยกว่าบุตรจริงลูกจริงหรือเท่ากันก็แล้วแต่ว่าพ่อแม่ที่จะพิจารณาเอาแล้วตอนนี้หมดเวลาคุณโยมจันสมก็เป็นท่านสุดท้ายเข้ามาในรายการวันนี้โมทนาเป็นอย่างยิ่งนอกจากเป็นปริโยสานกัลยาณธรรมิกา ก็ยังเป็นผู้สุดท้ายเข้าสู่เส้นชัยของรายการในวันนี้มาดูข้อคิดท้ายรายการวันนี้จากพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธิกวี อันนี้วัดสุมนัสวิหารกรุงเทพมหานครนามเดิมจิตติตะวันโนที่ได้เขียนไว้นานแล้วตอนนี้สมณศักดิ์จะวัดสุมนัสวิหารรู้สึกจะเป็นสมเด็จนะมีสมเด็จอยู่รูปหนึ่งนะเป็นองค์นี้ก็ได้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเป็นมารดาบิดาทำหน้าที่ให้บุตรมีพำนักเป็นหลักแหล่งส่งเสริมบุตรธิดาตนกุศลแรงย่อมส่องแสงเพิ่มพูนตระกูลวงนะส่งเสริมลูกดีก็จะเป็นสีเป็นศักดิ์แก่วงตระกูลเอาละขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับบทร้อยกรองนี้จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวิสุทธิกวีวัดโสมนัสวิหารกรุงเทพมหานครขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกลาภวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์พัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังๆเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากายใจขวนขวายกิจการงานนานาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพละทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยผลเอื้อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมากตรฐานเดียวขอเจริญพรในยุคโลกกำมือเดียวนักเผยแผ่ควรฝึกใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ภายในประเทศควรจะมีรายการวิทยุเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดอย่างน้อย1 ชั่วโมงต่อ1 วันเพื่อประชาสัมพันธ์หรือเทศนาอบรมสั่งสอนประชาชนการใช้สื่อวิทยุจะเข้าไปถึงครัวเรือนได้โดยพระสงฆ์ไม่ต้องเดินทางเข้าบ้านการใช้สื่อคือการทำงานเชิงรุกที่ดีที่สุดการรอให้คนเข้าวัดแล้วจึงแสดงธรรมเหมือนแต่ก่อนนั้นอาจจะสายเกินไปเราควรใช้สื่อนำธรรมะเข้าไปให้ถึงภายในบ้านโรงเรียนองค์กรต่างๆให้มากที่สุดการใช้สื่อจะทำให้ผ่อนแรงและประหยัดทั้งคนและเวลาเทศนาผ่านสื่อเพียงคนเดียวเสมือนเราเนรมิตนักเผยแผ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนักเผยแผ่นั้น
นอกจากอบรมตามหลักสูตรธรรมดาเพื่อให้ได้วุฒิบัตรรับรองแล้วพึงอบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ชมรมสถานีวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาภูมิใจเสนอธรรมนิยายเรื่องท่องขุมนรกให้เสียงภาคโดยทีมงานนุชและสหายกัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมบาปกรรมมีจริงใครก่อกรรมทำเข็นไว้ตายแล้วต้องตกนรกรับโทษทันทุกทรมานแสนสาหัสนี่คือความจริงที่ได้ถูกเปิดเผยขึ้นตามบัญชาของเทพเจ้าองค์อิกเซียนฮ่องเต้โดยร่างทรงเอกแห่งศาลาประทับทรงเซี่ยเฮียงตึงแห่งนครไทจุงเกาะไต้หวันซึ่งได้ถอดกายทิพย์ตามเสด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกไปท่องยมโลกแล้วถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงผลกรรมที่ทำไว้และต่อไปนี้คือเรื่องราวของท่องขุมนรกท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกประหารใจครั้งที่3ท่องเดือนศาสตร์เปิดด่านผีสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกนำพากายทิพย์ของร่างทรงเอกเอี้ยเซียนเซ็งไปท่องยมโลกชมขุมนรกประหารใจครั้งที่3ท่องเดือนศาสตร์เปิดด่านผีเมื่อวันที่17เดือนสิงหาคมพุทธศักราช2520เรื่องราวมีดังนี้เดือนศาสตร์จีนเปิดด่านผีรับแจกทานพวกวิญญาณแห่กันมาอย่างรีบเดือนศาสตร์นี้30วันสุขเปรมปรีตลอดชีวิตคนโชคดีไม่กี่คนเดือนศาสตร์จีนระหว่างเดือนสิงหาคมกับกันยายนของทุกรอบปีทางการยมโลกเปิดด่านอนุญาตให้พวกผีวิญญาณออกมาผ่อนคลายอารมณ์ที่โลกนี้ฉะนั้นในเดือนศาสตร์จีนจึงเรียกกันว่าเป็นเดือนผีจึงมักจะงดการทำพิธีมงคลต่างๆเพราะเกรงว่าจะถูกผีเข้าถ้าชาวโลกเกรงเทพยดาฟ้าดินและกลัวผีก็ย่อมจะไม่กล้าก่อบาปก่อกรรมทำบาปใดๆทั้งสิ้นอย่างไรก็ตามเมื่อทางการยมโลกเปิดด่านผีคงจะทำให้การเดินทางมาหาข้อมูลเพื่อสร้างหนังสือในยมโลกต้องมีอุปสรรคอยู่บ้างไม่มากนักแต่ว่ามีอาตมาเป็นพระสงฆ์ร่วมเดินทางมาด้วยถึงอย่างไรพวกผีก็ต้องหลีกทางให้เอี้ยซินเจ้าไม่ต้องกลัวขอรับพระอาจารย์ผีถอดร่างไปจากคนกับผมไม่กลัวพวกเขาเลยครับดังที่พูดกันว่าเห็นผีไม่ทำตัวเป็นผีพวกผีต้องหนีไปจึงตรงกับคำที่ว่ารู้ว่าชั่วไม่ทำชั่วฉะไหนนั่นละดีแล้วเอารีบขึ้นพุ่งดอกบัวเตรียมตัวเดินทางไปท่องยมโลก
กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับถึงแล้วเอี้ยเสียงลงจากพุ่มดอกบัว ที่เห็นข้างหน้าเป็นด่านผีและเปิดประตูข้างไว้ทั้งสองด้านมีพวกผีวิญญาณต่างเบียดเสียดออกจากประตูกันอย่างเนืองแน่นและด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสทั่วทุกคนราวกับว่าได้ออกมาสู่อากาศบริสุทธิ์ภายนอกด้วยความดีใจในเดือนศาสตร์จีนทางการยมโลกอนุญาตให้เปิดประตูข้างทั้งสองด้านของด่านผีและให้พวกชาววิญญาณที่อาศัยอยู่ในเขตสงเคราะห์ผลัดเปลี่ยนกันออกไปท่องเที่ยวนอกเขตด่านพวกนี้เหมือนกับนกที่ถูกปล่อยออกจากกรงขังพอได้ที่ก็ลืมตัวแล้วก็มุ่งตรงมายังโลกมนุษย์ทันทีพระอาจารย์ขอรับพวกวิญญาณเมื่อเห็นเราเดินมาเพราะอะไรพวกเขาจึงหลีกหนีเนื่องจากเราได้อัญเชิญพระราชสารพระบรมราชโองการของเง็กเซียนฮ่องเต้ได้อัญเชิญมาด้วยซึ่งมีรัศมีแวววาวอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นพวกวิญญาณจึงเกรงกลัวมากเมื่อถึงเดือนศาสตร์จีนของทุกรอบปีทางการยมโลกจะปล่อยวิญญาณออกไปทั้งหมดหรือขอรับไม่ปล่อยทั้งหมดทุกรอบปีของเดือนศาสตร์จีนถึงแม้ทางการยมโลกจะเปิดด่านก็ตามแต่ส่วนใหญ่จะปล่อยเฉพาะวิญญาณที่อยู่ในเขตสงเคราะห์เท่านั้นเนื่องจากเมื่ออดีตชาติพวกเขาไม่ได้ก่อกรรมบาปหนาหรือทำบุญสร้างกุศลใดไว้ฉะนั้นทางการยมโลกจะให้อยู่ในเขตสงเคราะห์กับให้ดำรงชีวิตความเป็นอยู่คล้ายคนชาวโลกและในเวลาปกติไม่อนุญาตให้ออกนอกเขตต่อเมื่อถึงเดือนศาสตร์จีนของทุกรอบปีทางการยมโลกมีการอภัยโทษครั้งใหญ่ทั่วไปจึงอนุญาตให้ผลัดเปลี่ยนกันออกไปพักผ่อนนอกเขตได้สำหรับพวกวิญญาณบาปที่อยู่ในขุมนรกต้องรอให้ถึงวันที่สำคัญวันกลางเดือนซึ่งเป็นวันศาสตร์จีนจะอนุญาตให้ออกไปรับแจกทานได้เพียงบางส่วนเท่านั้นซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าเทศกาลศาสตร์จีนนี้ชาวจีนที่นับถือศาสนาพุทธเรียกว่าเม่งลังพุงหวยส่วนชาวจีนที่นับถือศาสนาเต่าเรียกว่าตงง้วนโพโตอันหนึ่งทางการยมโลกมีวันหยุดราชการตามปกติสำหรับเทศกาลศาสตร์จีนไม่ใช่เป็นการกำหนดวันหยุดราชการที่กล่าวมาแล้วเป็นเหตุการณ์โดยทั่วไปในยมโลกเย่เซ็งรีบขึ้นพุ่มดอกบัวเราจะตรงไปเข้าชมขุมนรกประหารใจที่16อีกครั้งกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ครับเย่เซ็งถึงแล้วลงพุ่มดอกบัวขอรับพระอาจารย์เพราะผมเห็นท่านเจ้าขุมนรกพร้อมคณะออกมาให้การต้อนรับเราแล้วขอกราบถวายเจ้าขุมนรกและเซียนทุกท่านครับวันนี้กระผมติดตามพระอาจารย์มารบกวนท่านอีกครั้งเพื่อขอคำแนะนำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกจากท่านครับเอเซียงเซงไม่ต้องเกรงใจเนื่องจากกำลังอยู่ในเทศกาลศาสตร์จีนตามเส้นทางทั่วไปในยมโลกค่อนข้างเนืองแน่นและสับสนเต็มไปด้วยพวกผีวิญญาณถ้าไม่ท่านทั้งสองต้องเดินทางมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยมากหาไม่ได้ท่านเจ้าคุณอาตมากสิทธิ์ได้เห็นมาแล้วจากนอกเขตด่านพวกเขาออกไปสู่โลกภายนอกด้วยความดีอกดีใจกันมาจากนี้เห็นได้ว่าความมีอิสระเป็นสิ่งที่ประมาณค่ามิตรได้ข้าขอเชิญท่านทั้งสองเข้าชมภายในขุมนรกและจะนำวิญญาณที่ก่อกรรมบาปหนาไว้ออกมายืนยันคำให้การแก่ท่านอีกเพื่อนำความไปเป็นข้อเตือนใจแก่ชาวโลกขอขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่วันนี้กระผมมาเห็นพวกวิญญาณบาปในที่คุมขังต่างมีใบหน้าโศกเศร้าซึมเศร้ากว่าที่มาเห็นเมื่อคราวก่อนเพราะเหตุใดขอรับยินเสียงเสียงเนื่องจากเดือนศาสตร์จีนของทุกรอบปีพวกวิญญาณที่ไม่มีโทษต่างจะได้รับอนุญาตให้ออกไปพักผ่อนเที่ยวเตร่นอกด่านผีกันตามสบายสำหรับพวกวิญญาณบาปที่ยังถูกคุมขังอยู่เหล่านี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์ข
คงจะเคยได้ยินเขาพูดกันว่าในเทศกาลศาสตร์จีนบรรดาผีวิญญาณที่อยู่ในยมโลกจะมีความสุขสนุกกันได้อย่างเต็มที่ฉะนั้นครั้นมาบัดนี้พวกเขาจึงคิดว่าวันนี้ถึงยังไงก็จะได้ออกไปผ่อนคลายความทนทุกข์ทรมานลงได้บ้างแต่พวกเขาหาคิดไม่ว่าตนยังถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนอยู่ในขุมนรกมิได้มีอิสระทั้งยังถูกนักการยมบาลประหารใจอย่างไม่ปราณีคงรู้เห็นแต่ผู้อื่นเขาออกไปสำเริงสำราญกันเท่านั้นด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงผิดหวังและเกิดความโศกเศร้าเสียใจดังสภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้ชาวโลกทั้งหลายควรจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเร่งรีบทำตนเป็นคนดีและประพฤติชอบปฏิบัติธรรมอย่าได้ก่อกรรมทำบาปใดๆเป็นอันขาดมิฉะนั้นหลังจากตายแล้วดวงวิญญาณจะตกลงไปอยู่ในขุมนรกซึ่งมีแต่ความมืดมิดไม่ได้มีโอกาสเห็นเดือนเห็นตะวันเลยซึ่งยังหาความมีอิสระไม่ได้อีกด้วยอย่างไรก็ตามเนื่องจากเวลาดึกมากแล้วข้าจะสั่งให้นำวิญญาณบาปออกจากที่คุมขัง2 ตนเพื่อให้บอกเล่าเรื่องที่กระทำความมิชอบใดไว้เมื่ออดีตชาติด้วยตนเองขอขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกขณะนี้นักการยมบาลกำลังใช้มีดอันคมกริบพาออกวิญญาณบาปและควักเอาหัวใจออกมีเลือดไหลพุ่งกระฉูดสยดสยองกระผมทนดูไม่ได้ขอรับข้าให้นำวิญญาณบาปออกมาแล้ว2 ตนเจ้าวิญญาณบาปจงบอกเล่าพฤติการก่อกรรมชั่วเมื่ออดีตชาติตามความเป็นจริงโดยละเอียดให้สมเด็จพระอรหันต์เจ้าที่กงอัวพุกกับชาวโลกจากนครไทจุงศาลาเสี่ยเฮียงตึงนายเอี้ยเสี่ยงเซ็งซ่าจะนำความไปตีพิมพ์ลงในหนังสือท่องขุมนรกสำหรับเป็นข้อเตือนใจเพื่อโปรดสัตว์โลกเรื่องของข้าที่กระทำไว้เมื่ออดีตชาติเป็นเรื่องที่น่าละอายมากเนื่องจากภรรยาถึงแก่กรรมเมื่อข้ายังมีอายุอยู่ในวัยกลางคนซึ่งอารมณ์ทางเพศยังไม่หมดไปและมีอยู่วันหนึ่งในชนบทข้าพบหญิงสาวคนหนึ่งระหว่างกำลังเดินทางในขณะนั้นข้าเกิดมีอารมณ์ทางเพศขึ้นอย่างรุนแรงและได้มองดูรอบบริเวณนั้นไม่เห็นมีผู้คนอยู่เลยจึงต้องเข้าไปสวมกอดรัดหญิงสาวไว้พร้อมใช้กำลังฉุดลากเข้าไปในดงอ้อยที่อยู่ใกล้เคียงเตรียมลงมือกระทำข่มขืนแต่หญิงสาวพยายามดิ้นหนีกับวิงวอนร้องขอให้ข้าปล่อยนางไปขณะนั้นข้ากำลังขาดสติกลับพูดว่าถ้าไม่ยินยอมแต่โดยดีจะฆ่าให้ตายในที่สุดหญิงสาวผู้นั้นต้องยินยอมด้วยความจำใจจากนั้นจึงถูกฆ่าข่มขืนชำเราเอาตามใจชอบหลังจากเรื่องเกิดขึ้นแล้วข้ามีความรู้สึกเสียใจมากถึงแม้ฝ่ายหญิงจะไม่ได้แจ้งความให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีก็ตามแต่ข้าก็มีความละอายแก่ใจและคิดตำหนิตัวเองอยู่เสมอต่อมาอีกไม่นานข้าป่วยและถึงแก่ความตายดวงวิญญาณของข้าต้องถูกยมทูตควบคุมมาดำเนินคดีเรื่องนี้สมเด็จพญายมทรงกลิ้วมาแต่ข้ายอมสารภาพผิดจึงไม่ต้องผ่านการตรวจพิสูจน์โดยกระจกส่องกรรมและถูกนำตัวขึ้นดำเนินคดีที่ศาลาว่าการมหาโรรวมมหานรกที่5ในที่สุดถูกพิพากษาตัดสินลงโทษให้ตกลงมาอยู่ในขุมนรกประหารใจมีกำหนด10 ปีจากนั้นข้าต้องถูกประหารโดยการผ่าอกควักเอาหัวใจที่มักมากกามารมณ์กับความนึกคิดจิตใจที่แต่จะข่มขืนชำเราเป็นอารมณ์ออกมาทำลายให้หมดสิ้นข้าต้องทนทุกข์ทรมานด้วยการถูกประหารในครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดมาจนบัดนี้เป็นเวลา4 ปีเศษแล้วในแต่ละวันต้องเฝ้าเสียใจต่อการกระทำที่แล้วมาเพราะผิดพลาดจากการกระทำด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบแท้ๆเท่านั้นเอง
ถึงกับทำให้ต้องเสียใจตลอดเป็นนานเท่านานแล้วถึงแม้จะสำนึกได้ในขณะนี้ก็ไม่ทันการซะแล้ว จะข่มขืนชำเราหญิงสาวผู้บริสุทธิ์เป็นการทำลายอนาคตฝ่ายหญิงให้ต้องเสียไปตลอดชีวิตซึ่งเป็นการกระทำที่ก่อกรรมบาปหนาอันมหันต์ยิ่งนักแม้เจ้าจะคิดตำหนิตัวเองจนถึงวันตายและรู้สึกได้ก็ตามแต่กรรมบาปในกรณีนี้ไม่มีบุญกุศลอันใดที่จะนำมาทดแทนหรือว่าลบล้างได้เจ้ารู้หรือไม่ว่าโทษของการผิดประเวณีเป็นโทษอันดับแรกของมหันตกรรมทั้งปวงจากพฤติการของเจ้าวิ่งพาเข้าไปในขุมนรกจากการกระทำด้วยน้ำมือของตนเองแล้วจะโทษใครเรื่องนี้ข้าขอเตือนชาวโลกทั้งหลายว่าจงอย่าได้ก่อกรรมบาปทางกรรมารมณ์เป็นเด็ดขาดหากผู้ใดกระทำความผิดเรื่องนี้ไว้จงรีบขอขมาต่อหน้าเศียรพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเร็วพร้อมทั้งให้สัจจะปฏิญาณว่าจะไม่กระทำความผิดเรื่องนี้ต่อไปอีกหรืออธิษฐานขอสร้างหนังสือท่องขุมนรก 1,000 เล่มขึ้นไปเพื่อแจกเป็นธรรมทานซึ่งมีข้อเตือนใจที่เป็นคุณประโยชน์ของมนุษยชาติมากและจะได้รับอภัยโทษกรรมให้น้อยลงบ้างหาไม่แล้วจะต้องเกี่ยวข้องผูกพันอยู่กับขุมนรกเป็นที่แน่นอนเจ้าวิญญาณบาปตนที่สองเมื่ออดีตชาติจะก่อกรรมบาปหนาใดไว้ให้บอกเล่าตามความจริงโดยเร็วมิฉะนั้นจะเพิ่มการลงโทษให้หนักและไม่ให้อภัยข้าเจ็บปวดทรมานอย่างสหัสกันมากที่มีเรื่องที่อยากจะพูดแต่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ต้องอิจฉาระอาใจอย่างเหลือเกินเนื่องจากเมื่ออดีตชาติเพราะคิดและกระทำความผิดพลาดจากเรื่องเล็กน้อยกลับกลายเป็นเรื่องที่ก่อกรรมอันมหันต์ไว้เป็นเหตุให้ต้องตกลงมารับกรรมอย่างไม่รู้จบสิ้นขอสมเด็จพระอรหันต์เจ้าจีกงอัวคุกได้โปรดเมตตาช่วยข้าด้วยเมื่ออดีตชาติเจ้ากระทำตัวเป็นคนเสเพลเสพสุขสำเริงสำราญโดยไม่รู้จักประมาทตนจนเป็นเหตุให้ต้องก่อกรรมบาปหนาอันมหันต์ขึ้นจากพฤติการของเจ้าแล้วข้าจะอะไรมาช่วยขออภัยโทษให้แก่เจ้าได้จงก้มหน้ายอมรับชดใช้กรรมต่อไปเถอะข้าต้องทนทุกข์ทรมานอย่างเหลือเกินแล้วเมื่อสมเด็จพระจีกงไม่ยอมให้ความเมตตาช่วยเหลือข้าก็หมดปัญญาจริงๆและก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือต้องเล่าพฤติการกระทำความผิดเมื่ออดีตชาติในท่านฟังเมื่ออดีตชาติข้ามีอาชีพขับรถแท็กซี่รับจ้างเนื่องจากไม่ได้รับการศึกษาเท่าที่ควรมีความประพฤติสมเลเทเมาตามใจชอบเช่นไปเที่ยวตามส่องโสเภณีเล่นการพนันและดื่มสุราทุกอย่างพร้อมสับโดยเฉพาะเรื่องของกรรมารมณ์มีใจชอบเป็นพิเศษภายในรถแท็กซี่ที่ข้าขับรับจ้างผู้โดยสารอยู่นั้นได้ติดตั้งเครื่องเทปพูดออกเสียงลามกเพื่อเร้าใจให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ทางเพศถ้ามีผู้หญิงนั่งคนเดียวมาคนเดียวนั่งโดยสารมาคนเดียวข้าจะเปิดเทปปลุกร้อยนางเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการลวงไปกระทำอนาจารผู้โดยสารหญิงบางคนเมื่อต้องมาประสบเหตุเช่นนี้เขาทนฟังไม่ได้จนถึงกับออกปากด่าทออย่างรุนแรงเช่นด่าว่าไอ้ผีร้ายที่ไม่มีคุณธรรมหรือมันก็ด่าว่าไอ้ปีศาจลามกแต่ข้าก็ไม่มีความรู้สึกละอายกลับดีใจและก็นึกสนุกแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งข้าได้รับผู้โดยสารหญิงมาคนหนึ่งนางมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณสวยงามมากจนข้าเกิดมีอารมณ์ทางเพศขึ้นอย่างรุนแรงและก็จึงเปิดเทปปลุกเร้าอารมณ์นางในทันทีพร้อมกับเร่งความเร็วของรถขับมุ่งตรงไปยังที่เปลี่ยวแล้วก็ใช้มีดขู่บังคับข่มขืนเราติดต่อกันถึง3 ครั้งต่อเมื่อ5 ปีที่แล้วมาข้าก็เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์และก็ถึงแก่ความตาย
ยมทูตหัวควายกับหน้าม้าใช้โซ่ล่ามและควบคุมตัวนำมาดำเนินคดีในทันที ต้องผ่านการถูกสอบสวนจากศาลาวาการหลายแห่งแล้วก็ส่งตัวมาดำเนินคดีที่ศาลาวาการมหาโรรุวมหานรกที่5จึงถูกพิพากษาตัดสินลงโทษให้ตกลงมาอยู่ในขุมนรกประหารใจมีกำหนด30 ปีจากนั้นในแต่ละวันข้าต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัสแม้จะสำนึกได้ในขณะนี้ก็สายเกินแก่ซะแล้วเรื่องนี้ข้าหวังว่าหลังจากเอียเสียงเซ็งกลับไปถึงโลกมนุษย์แล้วช่วยบอกกล่าวแก่ชาวโลกด้วยว่าขณะที่ยังมีชีวิตอยู่แม้จะกระทำในสิ่งที่มิชอบใดๆก็ตามหลังจากตายแล้วจะต้องถูกทางการยมโลกสะสางบัญชีอย่างละเอียดถี่ถ้วนโดยไม่มีคำว่าผิดตกยกเว้นผู้ที่มีความผิดไม่มีใครสามารถจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษได้สำหรับข้าเองเสียใจที่เห็นผิดเป็นชอบจนเป็นเหตุให้ก่อกรรมบาปหนาอันมหันต์ไว้วิญญาณบาปตนนี้ก่อกรรมบาปหนาไว้ร้ายแรงมากต้องรีบรับตัวกลับยมโลกและจึงถูกทอนอายุลง10 ปีเพื่อไม่ให้ต้องเป็นภัยแก่ผู้บริสุทธิ์ทั้งต้องรับกรรมทรมานจนกว่าจะครบกำหนดหลังจากนั้นยังจะต้องตีขับเข้าอบายภูมิมหานรกไม่มีโอกาสได้ผุดเกิดอีกต่อไปชาวโลกควรจะดูเรื่องนี้ไว้เป็นข้อเตือนใจเพราะโทษกระทำผิดประเวณีเป็นอันดับแรกของมหันตกรรมทั้งปวงหากผู้ใดเกี่ยวข้องทางเพศโดยไม่ถูกต้องตามกฎขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีหรือข่มขืนชำเราตลอดจนติดตั้งเครื่องเทปพูดปลุกเร้าอารมณ์ทางเพศไม่ว่าภายในรถยนต์หรือที่อื่นๆเพื่อกระทำความมิชอบก็ตามเรื่องนี้ตามกฎแห่งยมโลกถูกลงโทษสถานหนักและไม่มีการให้อภัยฉะนั้นชาวโลกถ้าไม่ระมัดระวังไว้แล้วก็ในวันข้างหน้าจะไม่มีโอกาสได้แก้ไขและจะต้องเสียใจพวกวิญญาณบาปที่ต้องมาถูกประหารใจเป็นการลงโทษที่รุนแรงสาหัสกันกว่าถูกทรมานด้วยวิธีอื่นมาฉะนั้นชาวโลกทั้งหลายจงอย่าก่อเหตุที่เป็นเรื่องต้องมาถูกลงโทษด้วยการประหารใจหาไม่แล้วกรรมจะตามสนองในทันทีโดยไม่สามารถจะแก้ไขได้ทันการเอาละเนื่องจากหมดเวลาแล้วเอียเซียนเตรียมตัวเดินทางกลับขอขอบพระคุณเจ้าขุนนรกพร้อมคณะยมเทพทุกท่านกระผมขอกราบลาขอรับเอียเซียนรีบขึ้นพุ่มดอกบัวครับกับผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเซิงลงจากพุ่มดอกบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ร่างท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกประหารใจครั้งที่4สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียนเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกประหารใจครั้งที่4เมื่อวันที่30เดือนสิงหาคมพุทธศักราช2520เรื่องราวมีดังนี้การพนันเหมือนแมลงเม่าบินเข้าไฟ
ต้องหมดไปซึ่งทรัพย์สินทั้งถิ่นที่หญิงมากๆกามสามชั่วหมดสิ้นดีตายเป็นผีตกนรกร่ำอาลัยคนที่ชอบเอาแต่เที่ยวเตร่ประกอบอาชีพให้เกิดประโยชน์ในทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมบ้างยึดเอาแต่การพนันเป็นอาชีพและจากคนพวกนี้เป็นเหตุให้คนนี้ถูกหลอกล่อไปตกหลุมพรางของพวกมันจนถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวไปมากต่อมากความจริงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าแค้นใจเป็นที่สุดดังเมื่อไม่นานมานี้เกิดคดีปล้นทรัพย์ขึ้นในภาคกลางก็เนื่องจากการพนันเป็นต้นเหตุเพราะนี่การพนันไม่มีใครยอมปราณีให้แก่ใครจึงทำให้พวกที่เสียการพนันต้องออกไปเสี่ยงเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ด้วยเหตุนี้การพนันจึงเป็นที่มาของพวกมิจฉาชีพทุกประเภทไม่ว่าลักขโมยแย่งชิงปล้นฆ่าเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าการพนันสามารถทำลายคนได้เพราะพิษของการพนันร้ายกาจมากอย่างไรก็ตามชาวโลกจงอย่าเข้าใกล้สถานการพนันเป็นอันขาดเพื่อไม่ต้องให้เกิดความเครียดแค้นตลอดไปจนชั่วชีวิตสำหรับเรื่องความผิดทางประเวณีเป็นบาปหนาอันดับแรกของกรรมชั่วทั้งปวงผู้ที่มีความผิดเรื่องนี้ส่วนใหญ่เป็นการกระทำที่ขาดความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงให้เป็นที่อับอายขายหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรีเพศชาวบ้านควรระวังรักษาชื่อเสียงศักดิ์ศรีของตนไว้อย่าประพฤติตัวไปในทางมิชอบตลอดจนคบชู้สู่ชายลับหลังผู้เป็นสามีเพราะเป็นการก่อภัยร้ายให้แก่ตนเองและยังเป็นการก่อบาปหนาอันร้ายแรงอีกด้วยในกรณีนี้มีโทษเหมือนกันกับนักเล่นการพนันผู้ที่ร้องไห้คร่ำครวญทนทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกมีสาเหตุมาจากเรื่องนี้ไม่ใช่น้อยวันนี้อาตมาจะนำเอี้ยเซงไปดูในขุมนรกประหารใจที่16เพื่อให้เห็นว่าคนจำพวกที่มีพฤติการดังกล่าวต้องจบลงในสภาพเช่นใดเอี้ยเซงเตรียมตัวขึ้นพุ่มดอกบัวกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับถึงแล้วเอี้ยเซงลงจากพุ่มดอกบัวได้กระผมลงจากพุ่มดอกบัวแล้วพระอาจารย์วันนี้เหตุการณ์ในยมโลกเปลี่ยนไปมากพวกวิญญาณเดินมากันควักไขว่หนาแน่นและมีบรรยากาศชื่นมื่นตามสบายไม่ตึงเครียดเหมือนที่มาเห็นคราวก่อนเพราะอะไรขอรับเนื่องจาก2 วันนี้เป็นเทศกาลศาสตร์จีนชาวโลกเส้นไหว้และทำบุญให้ทานแก่ผีวิญญาณทั่วไปสำหรับพวกวิญญาณบาปที่มีโทษสถานบาปทางการยมโลกอนุญาตให้ออกจากขุมนรกไปรับแจกทานที่โลกมนุษย์ทั้งหมดอ๋อที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เองกระผมเห็นท่านเจ้าขุมนรกกำลังเดินมาให้การต้อนรับอยู่ข้างหน้านู้นแล้วครับข้าขอถวายต้อนรับสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเซียงเซ็งเสด็จมายังขุมนรกแห่งนี้ด้วยความยินดีเนื่องจากมีการทำบุญเส้นไหว้ในเทศกาลศาสตร์จีนและทางการยมโลกอภัยโทษครั้งใหญ่โดยอนุญาตให้วิญญาณออกไปรับแจกทานฉะนั้นตามเส้นทางทั่วไปจึงชุลมุนวุ่นวายขาดความมีระเบียบเรียบร้อยจึงทำให้ท่านทั้งสองไม่สะดวกในการเดินทางข้าขอประทานอภัยหาไม่ได้ไม่ต้องเกรงใจอาตมาก็สิทธิ์มารบกวนท่านอีกครั้งขอให้ท่านเจ้าขุนนรกกับคณะยมเทพอย่าได้รังเกียจสมเด็จพระจี้ฮุกท่านเสด็จมาปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญชาเพื่อหาข้อมูลนิพนธ์หนังสือสำหรับเตือนใจชาวโลกซึ่งเป็นการโปรดสัตว์สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่เรื่องนี้สำคัญมากๆใครจะกล้าปฏิเสธได้ล่ะเชิญเข้าชมภายในขุมนรกตามสบายกระผมขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกครับภายในขุมนรกพวกวิญญาณบาปต่างร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่ขาดเสียงภายในขุมนรกประหารใจล้วนแต่เป็นพวกบาปหนาอย่างมหันต์ทั้งสิ้นจึงไม่อยู่ในขอบข่ายที่ทางการยมโลกจะอภัยโทษให้ได้ฉะนั้นไม่สามารถออกไปรับแจกทานจากการทำบุญเส้นไหว้ในเทศกาลศาสตร์จีนที่โลกมนุษย์ได้เลย
วันนี้ข้าสั่งให้นำวิญญาณบาปออกมาใหม่อีก2 ตนเพื่อให้บอกเล่าเรื่องในอดีตชาติของพวกเขาด้วยตนเองวิญญาณบาปทั้ง2ฟังคำสั่งข้าพระสงฆ์รูปนี้คือสมเด็จพระจี้กงอั่วฮุกส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นชาวโลกจากนครไทจุงศาลาเซี่ยเฮียงตึงในเอี้ยเซียนเซิงท่านทั้ง2ได้รับพระราชบัญชาจากเง็กเซียนฮ่องเต้ให้เดินทางเข้ามาในยมโลกเพื่อหาหลักฐานรวบรวมเป็นข้อมูลสร้างหนังสือสำหรับให้การอบรมขัดเกลาจิตใจชาวโลกฉะนั้นจึงให้พวกเจ้าทั้ง2รีบบอกเล่าพฤติการก่อกรรมชั่วเมื่ออดีตชาติตามความจริงโดยเร็วอย่าได้ชักช้ามันใครยังไม่ชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์ทำหน้าที่เป็นผู้ติดต่อธุรกิจอยู่ภายนอกสำนักงานตลอดทั้งวันจึงมักแวะเข้าไปพักอยู่ในโรงแรมเสมอและได้รู้จักกับหญิงในหน้าคนนั้นต่อมาอีกไม่นานหญิงในหน้าคนนั้นมาชวนให้ข้าไปเล่นการพนันเมื่อเริ่มแรกเพียงก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็แปลกดีต่อมาถึงก็ต้องลงเล่นทุกวันเอาไม่แล้วทั้งจิตใจและมือไม้มันจะคันเคลียไปหมดเลยจากนั้นก็หลงไหลมั่วสุมอยู่แต่ในบ่อนเล่นการพนันถึงแม้ไม่รายได้จากการทำงานเป็นจำนวนไม่เลวนักก็ตามแต่ก็ต้องสูญเสียไปการพนันจนหมดสิ้นเมื่อมีเงินทุนเล่นก็ไปขอยืมจากเพื่อนฝูงทั่วไปสำหรับความอยู่ของครอบครัวข้าไม่คำนึงถึงไม่สนใจไอ้ดีแต่ยังได้ทั้งสิ้นแล้วก็เป็นอยู่เช่นนี้ตลอดชีวิตของข้าขณะมีอายุ13 ปีเกิดอุบัติเหตุจากการขับขี่รถจักรยานยนต์เพราะว่าเมาสุราจนถึงแก่ชีวิตหลังจากข้าตายแล้วดวงวิญญาณถูกยมทูตควบคุมมายังขุมนรกถึงทราบว่าถูกทางการยมโลกถอนอายุลง5 ปีจากนั้นต้องผ่านการถูกสอบสวนจากศาลาว่าการมหานรกที่1 ถึง 4ล่าสุดถูกส่งมาดำเนินคดีที่ศาลาว่าการมหานรกที่5เรื่องนี้สมเด็จพระยายมทรงเกลียวมากและยังพิพากษาให้ข้าตกมาในขุมนรกประหารใจมีกำหนด13 ปีแล้วจากนั้นเป็นต้นมาในแต่ละวันข้าต้องถูกพาอกควักเอาหัวใจที่ชอบมาตะเล่นการนั้นออกต้องทนทุกข์ทรมานจนไม่สามารถบรรยายคำพูดให้ท่านฟังได้เลยข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวโลกทั้งหลายจงอย่าหลงไหลมัวเมาเล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจโดยเด็ดขาดเพราะขุมนรกทุกแห่งในยมโลกรังเกียจผู้ผีนักการพนันเป็นที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จเสียมหล่ออ้วงพญายมแห่งศาลาว่าการมหานรกที่5ถ้าพบวิญญาณบาปจะเป็นผีนักเล่นการพนันแต่จะรับสั่งให้นักการยมบาลใช้ไม้กระดานฟาดอย่าง100 ทีก่อนจากนั้นจึงดำเนินคดีต่อไปและท่านยังรับสั่งว่าพวกผีนักการพนันมีก้นแข็งนักนั่งแช่อยู่ในบ่อนได้ทั้งวันขาดการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นสมเด็จเสียมหล่ออ้วงจึงรับสั่งให้ใช้ไม้กระดานฟาดก้นแทนการออกกำลังกายเป็นพิเศษไม่เพียงต้องเอาไม้ไขหน้าเท่านั้นแต่ก็ยังเจ็บปวดเหลือเกินการทนเจ็บปวดทรมานอยู่ในขุมนรกประหารใจต่อไปไม่ไหวแล้วขอสมเด็จพระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกได้โปรดเมตตาให้ความช่วยเหลือแก่ข้าด้วยเถิดมือของพวกผีนักเล่นการพนันสกปรกเราไม่เคยยื่นมือออกไปให้ความปราณีแก่ใครแล้วเจ้าจะใช้มือข้างไหนมาขอความปราณีจากข้าล่ะฉะนั้นจงก้มหน้ารับกรรมต่อไปเถอะจะได้ฝันหวานว่าใครจะยื่นมือให้ความเมตตาแก่เจ้าเลยเจ้าอย่าเอ่ยปากพล่ามขอความประณีจากใครไม่ได้ผู้ใดที่ชอบเล่นการพนันของเจ้าจะต้องผ่าควักเอาออกมาเยียวยาซะก่อนเมื่อครบกำหนดแล้วยังจะต้องส่งตัวเจ้าไปรับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกเหล็กไฟหนีบมือใครเป็นคนบอกให้เจ้าเอาใจมุ่งไปเล่นแต่การพนันเพราะฉะนั้นหลังจากตายแล้วจึงต้องตกลงมารับกรรมตามสนองเช่นนี้เจ้าก่อกรรมด้วยตนเองแล้วจะโทษใครวิญญาณบาปที่2เมื่ออดีตชาติเจ้ากระทำความอัปยศใดไว้จงบอกเล่าความจริงโดยเร็วเรื่องของข้าเนี่ยให้พูดต่อหน้าคนมากมายอย่างเงี้ยต้องอับอายขายหน้ามากหลังจากข้าแต่งงานแล้ว
เนื่องจากข้ามีนิสัยชอบเที่ยวเตร่แล้วก็คบหาเพื่อนชายทั่วไปในที่สุดถึงกับมีชายชู้และเมื่ออดีตชาติข้าเกี่ยวข้องกับเพื่อนชายรวม5 คนนัดแนะให้ชายชู้ผลัดเปลี่ยนไปพบกันอย่างลับๆเสมอๆโดยที่สามีข้าไม่รู้เรื่องนี้เลยต่อมาเมื่อข้ามีอายุได้54 ปีเป็นโรคหัวใจและถึงแก่ความตายดวงวิญญาณของข้าถูกยมทูตจับกุมและนำไปตรวจสอบพฤติการด้วยกระจกส่องกรรมมีภาพคบชู้สู่ชายและกระทำความบัดสีปรากฏให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งจึงต้องรับสารภาพโดยไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้และส่งไปดำเนินคดีที่ศาลาว่าการที่ 5ถูกพิพากษาตัดสินให้ตกลงมาอยู่ในขุมนรกประหารใจมีกำหนด20 ปีในแต่ละวันต้องถูกจับมัดผ่าอกควักเอาหัวใจออกเจ็บปวดสาหัสสากันมากมายมาสำนึกได้ตอนนี้ก็ไม่ทันการเสียแล้วขอสมเด็จพระจี้กงโปรดช่วยวิงวอนต่อสมเด็จพระยายมได้เมตตาปล่อยข้าให้พ้นทุกข์ด้วยเถิดเจ้าเป็นหญิงและเป็นภรรยาคนก็แล้วแต่เจ้าไม่รักษาคุณธรรมตามหน้าที่ของความเป็นภรรยาไว้เอาแต่มากๆทางกามารมณ์อีกทั้งฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมทะเยอทะยานปราศจากความละอายแก่ใจและไม่เคยกลัวทำบาปนอกจากนี้ยังไม่เคยสร้างบุญกุศลไว้แต่อย่างใดข้าไม่สามารถจะช่วยเจ้าได้สมเด็จพระจีฮุกท่านอย่าไปสนใจมันเลยเมื่ออดีตชาติเป็นผู้มากๆทางกามารมณ์จึงต้องพาอกควักเอาหัวใจที่มีแต่กามราคะออกก่อกรรมไว้เองก็ต้องทำเองในเมื่อจะให้เซียนพระขออภัยโทษให้ก็ควรจะเลิกกระทำความชั่วช้าเสียแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละจะได้รับอภัยโทษทันทีแต่ถ้าไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไขกระทำตัวสมัยให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมจนกระทั่งถึงวันตายแล้วก็เรื่องที่จะขออภัยโทษนั้นไม่มีทางที่จะช่วยได้ตามที่ท่านเจ้าขุนนรกกล่าวเท่านั้นถูกต้องคนจำพวกที่ชอบเอาแต่เล่นการพนันกับมากๆทางกามารมณ์ควรจะรีบแก้ไขกลับตัวกลับใจตั้งต้นชีวิตใหม่พร้อมทั้งประพฤติชอบปฏิบัติธรรมและทำบุญสร้างทานเอาไว้นอกจากนี้ถ้าสามารถจะให้สัจจะปฏิญาณอธิษฐานขอต่อหน้าเซียนพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอเลิกกระทำความมิชอบทั้งปวงและขอพิมพ์หนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ซึ่งเป็นหนังสือที่เป็นคุณประโยชน์ต่อมนุษยชาติอย่างใหญ่หลวงออกแจกจ่ายให้แก่ชาวโลกเป็นธรรมทานตามกำลังความสามารถของตนโทษกรรมนั้นจะอภัยให้ได้เอาล่ะวันนี้เนื่องจากหมดเวลาแล้วเอียเซนเตรียมตัวเดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึงขอรับพระอาจารย์ขอขอบพระคุณเจ้าขุนนรกพร้อมคณะยมเทพทุกท่านที่ให้การต้อนรับอย่างดีและก็ผมขอกราบลาไปก่อนครับยมเทพทั้งหลายตั้งแถวส่งเสด็จเอียเซนรีบขึ้นพุ่มดอกบัวเตรียมตัวเดินทางกลับกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วขออาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเสียงลงจากพุ่มดอกบัวกายทิพย์เข้าสู่ร่างท่องขุมนรกตอนเข้าเฝ้าพญายมคาเสี้ยอวงแห่งศาลาว่าการตาปณะมหานรกที่ 6
เด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียนเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกเข้าเฝ้าพญายมคาเสี่ยอวงแห่งศาลาว่าการตาปณะมหานรกที่ 6 เมื่อวันที่ 18 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2520 เรื่องราวมีดังนี้ถึงอีกแล้วไหว้พระจันทร์วันตรงชิวเช้าตื่นลิ้วกลางคืนนอนไม่หย่อนหยุดเส้นผมงอกทั้งจรขาวแก่เท่าสุดชาวโลกรถเร่งเร็วไวรีบใฝ่ทำ1 ปีของเทศกาลไหว้พระจันทร์ใกล้จะครบรอบอีกเพราะวันเวลาผ่านไปราวกับกระแสของน้ำไหลเมื่อวันไหว้พระจันทร์ของปีที่แล้วศาลาเสี่ยเฮียงตึงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้นิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ราวกับเพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นก็ใกล้จะถึง1 ปีแล้วและในเวลา1 ปีที่แล้วมาบรรดาสานุศิษย์ทุกคนต่างให้ความร่วมมือในการสร้างหนังสือทั้งกลางคืนและกลางวันโดยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยากลำบากใดๆทั้งสิ้นเพื่อช่วยกันสร้างทิพย์คัมภีร์อันยิ่งใหญ่เล่มหนึ่งของโลกและโดยวิธีการอันมหัศจรรย์ไว้เป็นอนุสรณ์แก่มนุษยชาติถ้าจะพูดถึงเรื่องเวลากับชีวิตของคนความจริงแล้วคนไม่ใช่จะมีอายุยืนยาวเท่าไหร่นักดังที่โบราณกล่าวไว้ว่าอายุคนยืนยาวถึง70 ปีแต่โบราณมามีให้เห็นน้อยนักหนาสำหรับในปัจจุบันนี้ถึงแม้วิทยาศาสตร์การแพทย์ก้าวหน้าขึ้นมากและความเป็นอยู่ของคนจะดีกว่าก่อนก็ตามเรื่องนี้จึงทำให้คุยได้ว่าชีวิตคนเพิ่งเริ่มต้นเมื่ออายุ70 ปีแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วผู้ที่มีอายุถึง70 ปีจะมีให้เห็นกันได้สักกี่คนความจริงสวรรค์ไม่ได้กำหนดให้คนมีอายุยืนยาวมากน้อยแค่ไหนแต่เนื่องจากคนหลงไหลมัวเมาในเรื่องของกามาเมถุนจึงทำให้ต้องสูญเสียพลังไปและสุขภาพทรุดโทรมฉะนั้นร่างสังขารจึงล่วงโรยไปโดยเร็วเป็นเหตุให้อายุสั้นทั้งนี้เพราะชาวโลกยัดเยียดเอาความตายให้แก่ตนเองโดยแท้ฉะนั้นอาตมาจึงเตือนชาวโลกทั้งหลายว่าให้เร่งรีบประพฤติชอบปฏิบัติธรรมโดยเร็วไม่เพียงแต่จะพ้นทุกข์เท่านั้นหากแต่ยังเป็นการรักษาร่างกายจิตใจซึ่งสามารถช่วยให้มีอายุยืนยาวได้ด้วยวันนี้เตรียมตัวเดินทางไปยมโลกเอี้ยเซิงขึ้นพุ่มดอกบัวได้กระผมไม่ทราบว่าวันนี้ท่านพระอาจารย์จะไปทางทิศใดขอรับเราไปชมศาลาว่าการที่ 5กับขุมนรกบริวารมาพอสมควรแล้วสำหรับวันนี้จะไปที่ศาลาว่าการที่ 6เจ้าต้องตั้งใจให้ดีท่านพระอาจารย์การเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในยมโลกได้สำเร็จแล้วครึ่งหนึ่งทำให้กระผมรู้สึกสบายใจขึ้นมากขอรับเรื่องทั้งหมดอยู่ที่การกระทำของคนถึงแม้จะต้องเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่สำคัญในยมโลกด้วยความยากลำบากก็ตามแต่เมื่อมีความเชื่อมั่นและไม่ท้อถอยย่อมจะบรรลุถึงซึ่งความสำเร็จได้โดยราบรื่นเวลาดึกมากแล้วเอี้ยเซิงรีบขึ้นพุ่มดอกบัวกระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ครับถึงแล้วเอี้ยเซิงลงจากพุ่มดอกบัวได้สถานที่ทำการศาลาว่าการที่ 6ตั้งอยู่ตรงหน้านี่เองมีพวกวิญญาณจำนวนมากรวมชุมนุมอยู่นอกบริเวณศาลาว่าการและเป็นเวลาที่กำลังดำเนินคดีอยู่บนบัลลังก์สำหรับผู้ปฏิบัติอยู่ตรงกลางคือสมเด็จพญายมและท่านรับสั่งให้พักการดำเนินคดีไว้ก่อนทำให้พวกวิญญาณต่างหันหน้ามองออกมาดูทางด้านนี้สมเด็จคาเสี่ยอ้วงพญายมแห่งศาลาว่าการที่ 6ท่านเสด็จลงมาให้การต้อนรับเราแล้วเอี้ยเสียงรีบเดินติดตามข้าขึ้นไปกราบถวายรับเสด็จขอรับขอกราบถวายสมเด็จ
ข้าเสี่ยอวงกับคณะเซียนผู้อาวุโสทุกพระองค์กระผมเป็นสานุศิษย์ของพระผู้เป็นเจ้าและมาจากนครไทจุงศาลาเสี่ยเฮียงตึงชื่อในเอี้ยเสี่ยงเซ็งโดยรับพระราชบัญชาพร้อมด้วยพระอาจารย์ให้นิพนธ์หนังสือจึงเดินทางมาหาข้อมูลสำหรับเป็นข้อเตือนใจแก่ชาวโลกและได้เดินทางมาถึงที่นี่ในวันนี้เพื่อขอพระราชทานข้อแนะนำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่สัตว์โลกจากพระองค์ครับเอี้ยเสียงเสงลุกขึ้นแล้วเชิญตามสบายข้ามีความยินดีมากที่ได้พบกับท่านทราบมานานแล้วว่าที่ศาลาเสียงตึงเปิดทำการประทับทรงเผยแผ่ธรรมะเพื่อให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลกนับได้ว่าเป็นการสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่เรื่องนี้ข้าขอแสดงความยินดีด้วยและเมื่อวันเทศกาลไหว้พระจันทร์ของปีที่แล้วที่ศาลาว่าการแห่งนี้ได้รับพระราชสารขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทราบว่าศาลาเสี่ยเฮียงตึงได้รับพระราชบัญชาให้สร้างหนังสือทองขุมนรกและวันนี้ท่านทั้งสองจึงได้เสด็จมาถึงที่นี่เชิญสมเด็จพระจี้หุกกับเอี้ยเซียงเซ็งไปนั่งพักผ่อนบนศาลาว่าการอาตมาขอบพระทัยสมเด็จข้าเสี่ยอวงที่ประธานการต้อนรับเป็นเอี้ยเซ็งเราติดตามสมเด็จขึ้นไปบนศาลาว่าการโยมเทพรีบนำน้ำชาเสียนขึ้นถวายเชิญดื่มน้ำชาสมเด็จพระจี้หุกกับเอี้ยเซียงเซ็งท่านไม่ต้องเกรงใจเชิญดื่มน้ำชาตามสบายกระผมขอบพระทัยสมเด็จพระยายมที่เมตตาประทานการรับรองเป็นอย่างดีครับสำหรับรสชาที่โลกมนุษย์จะเทียบกับรสชาที่นี่ไม่ได้เลยกระผมรู้สึกว่ารสชาที่นี่มีกลิ่นหอมและชุ่มคอดีมากครับ ที่เอี้ยเสียงเซ็งดื่มแล้วมีความรู้สึกเช่นนั้นกระเพาะมีน้อยจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแต่ความจริงแล้วเป็นใบชาธรรมดาเท่านั้นและที่ท่านทั้งสองเสด็จมาเป็นเกียรติถึงที่นี่ในวันนี้ข้ายินดีมากถ้าจะคุยกันถึงเรื่องทางโลกในสมัยนี้ความจริงแล้วแทบไม่อยากจะพูดถึงเลยเนื่องจากชาวโลกไม่เชื่อว่าผู้ที่ก่อกรรมบาปหนาไว้และหลังจากตายแล้วร่างวิญญาณจะต้องตกลงไปรับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกต่างๆที่ยมโลกเรื่องนี้ยังความสลดพระทัยอย่างยิ่งแก่องค์สมเด็จเง็กเซียนฮ่องเต้ฉะนั้นพระองค์จึงทรงพระราชทานพระบรมราชโองการให้ศาลาเสี่ยเฮียงตึงทำการนิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกขึ้นกับมีพระบัญชาโดยเฉพาะให้สมเด็จพระจี้หุกนำกายทิพย์ในเอี้ยเสียงเซ็งเดินทางมาท่องชมยังยมโลกเพื่อให้เห็นพวกร่างวิญญาณของชาวโลกที่ตายแล้วและต้องตกลงมาถูกทรมานอยู่ในขุมนรกพร้อมกับมีพระบัญชาให้สมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือทงจื้อใช้ธรรมะจักษุติดตามการเคลื่อนไหวของสมเด็จพระจี้หุกกับเอี้ยเสียงเซ็งตลอดเวลาของการเดินทางและสัมภาษณ์วิญญาณในยมโลกแล้วถ่ายทอดรายละเอียดทั้งหมดเป็นรายการสดจากยมโลกตรงไปยังศาลาเสี่ยเฮียงตึงบนเกาะไต้หวันที่โลกมนุษย์ทันทีทั้งนี้ด้วยวิธีการประทับทรงโดยสมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือทงจื้อประทับอยู่ในร่างทรงและใช้ไม้หลิวเขียนข้อความถ่ายทอดรายละเอียดเป็นตัวอักษรภาษาจีนลงในกระบะทรายคำต่อคำและสานุศิษย์อีกคณะหนึ่งซึ่งได้เตรียมการตามที่กำหนดไว้จดบันทึกข้อความจากกระบะทรายและเก็บรวบรวมจะขึ้นเป็นหนังสือทองขุมนรกข้าเชื่อว่าเมื่อทำการบันทึกหนังสือเล่มนี้เสร็จได้พิมพ์และนำออกเผยแพร่แจกจ่ายเป็นธรรมทานแล้วจะเป็นหนังสือที่ช่วยโปรดสัตว์โลกได้จำนวนไม่น้อยทุกวันนี้ชาวโลกต่างสนใจความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์โดยมองข้ามเรื่องของพูดผีวิญญาณและเทพยดาฟ้าดินตลอดจนเรื่องของบาปบุญคุณโทษจากผลกรรม
ซึ่งเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดทุจริตคดโกงขึ้นบางถึงกับใช้กำลังเข้าประหัตประหารขันบางก็มั่วหลงในเรื่องของกามาราคะตลอดจนมีพวกผู้ร้ายปล้นสะดมกันอย่างทั่วทุกหัวระแหงเรื่องราวนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าชาวโลกบางจำพวกยังเห็นแก่ได้เฉพาะหน้าเท่านั้นและจะลงมือกระทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการโดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ทั้งไม่เกรงกลัวต่อภัยร้ายที่จะติดตามมาทีหลังเพียงแต่คิดว่าจะหลบหนีให้พ้นจากเงื้อมือของการถูกลงโทษตามกฎหมายโลกได้เท่านั้นและแล้วก็จะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเพราะด้วยเหตุนี้ชาวโลกบางจำพวกจึงยอมเสี่ยงกับการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายของบ้านเมืองและบางก็เสาะแสวงหาช่องว่างของกฎหมายเพื่อกระทำสิ่งมิชอบจากเรื่องที่กล่าวมาแล้วนี้จะมีให้เห็นได้ทั่วไปในทุกคนทุกแห่งของโลกมนุษย์นอกจากนี้ยังมีพวกที่ทำลายศีลธรรมและจารีตประเพณีภายในครอบครัวกับสังคมอีกมากมายตลอดจนคนจำพวกที่ปราศจากคุณธรรมทางการค้าพาณิชย์เรื่องราวนี้มีอยู่มากมายเกลื่อนกลาดปะปนอยู่ในหมู่ของพวกชาวโลกด้วยกันทั้งหมดล้วนแต่เป็นเรื่องที่ทำให้ต้องอิจฉาระอาใจอย่างยิ่งและสิ่งเหล่านี้เป็นภัยร้ายแก่ชาวโลกที่มีผลพลอยได้มาจากความโลภทั้งวัตถุนิยมทั้งสิ้นทุกวันนี้ศีลธรรมความประพฤติของชาวโลกกำลังเสื่อมทรามลงต่ำสุดเรื่องนี้ข้าเสียใจมากพวกคนที่ไม่เชื่อเรื่องของพูดผีวิญญาณกับบุญบาปและยังคงก่อเวรสร้างกรรมด้วยการกระทำความชั่วอยู่คนจำพวกนี้หลังจากตายแล้วไม่มีใครจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษตามกฎแห่งภพยมโลกไปได้แม้แต่เพียงคนเดียวดังจะกล่าวได้ว่าพระอาญาสวรรค์ปกแผ่ครอบคลุมอยู่ทั่วไปถึงแม้โลกมนุษย์จะกว้างใหญ่ไพศาลแต่ก็ไม่มีช่องว่างพอที่จะให้พวกชั่วช้าเล็ดรอดหลบหนีไปได้ข้าจะพูดเรื่องที่นี่ให้เอี้ยเสี่ยงเสงได้รู้บ้างข้าดำรงตำแหน่งเป็นพญายมสาราว่าการตาปณะมหานรกที่6แห่งยมโลกและที่นี่เป็นมหานรกมหันตโทษที่มีแต่ความร้อนเป็นไฟพวกวิญญาณบาปที่ต้องมาถูกลงโทษอยู่ในมหานรกแห่งนี้จะต้องทนทุกข์ทรมานไม่ด้อยไปกว่าสาราว่าการที่5ฉะนั้นจึงเรียกขุมนรกแห่งนี้ว่ามหานรกมหันตโทษและยังมีขุมนรกที่เป็นบริวารอีก16แห่งสำหรับเป็นที่คุมขังลงโทษพวกวิญญาณบาปอย่างไรก็ตามถ้าชาวโลกที่มีพฤติการขัดต่ออาญาฟ้าดินโดยไม่ประพฤติให้อยู่ในขอบข่ายของศีลธรรมจะต้องถูกลงโทษสถานหนักฉะนั้นเมื่อเอี้ยเสี่ยงเสงกลับไปถึงโลกมนุษย์แล้วให้บอกกล่าวตักเตือนชาวโลกด้วยว่าจงประพฤติดีปฏิบัติชอบให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมและให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบกระทำตนให้เป็นผู้มีความเมตตากรุณาทั้งทำบุญให้ทานสร้างสมกุศลเอาไว้ย่อมจะมีความร่มเย็นผาสุขทั้งในชาตินี้กับภพหน้าดังที่ท่านทั้งสองเดินทางมาถึงขุมนรกในวันนี้ข้ามีความยินดีมากและยังได้ถวายน้ำชาแก่ท่านซึ่งตรงกันข้ามกับการมาของพวกวิญญาณบาปเพราะต้องมาในฐานะนักโทษฉะนั้นชาวโลกจะเลือกเอาตอนจบของชีวิตอย่างไหนใน2ประการนี้จงได้ใครควรเอาไว้ก่อนที่โอกาสจะหมดไปเชิญท่านทั้งสองดื่มน้ำชาตามสบายเนื่องจากกำหนดเวลาสำหรับเดินทางมาวันนี้หมดแล้วอาตมาคิดว่ารอไว้วันหน้าจะมาขอเข้าชมเหตุการณ์ภายในขุมนรกต่างๆอีกก็ได้เหมือนกันและข้ามีความยินดีต้อนรับท่านทั้งสองมาชมที่นี่อีกโยมเทพทุกฝ่ายตั้งแถวส่งเสด็จกระผมขอบพระทัยสมเด็จพระยายมที่เมตตาประทานน้ำชาเสียดให้ดื่มกลับได้ประทานการอบรมสั่งสอนสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกอย่างยิ่งและเนื่องจากเวลาหมดแล้วกระผมจึงขอกราบทูลลากลับไปก่อนขอรับ
เตรียมตัวขึ้นพุ่มดอกบัว กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเย่สิงลงจากพุ่มดอกบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ร่างท่องขุมนรก ตอนชมขุมนรก ตัดเครื่องเทศให้หนูกัดแผลสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวพุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกเครื่องเพศให้หนูกัดแผลเมื่อวันที่1 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2520 เรื่องราวมีดังนี้ยามดึกเงียบสงัดดวงจันทร์ผ่องเอี้ยเซ็งท่องไปกับข้าในเมืองผีรับบัญชาเขียนนิพนธ์มา1 ปีเตือนคนโลภโกรธหลงทั่วโลกาที่ศาลาเสี่ยเฮียงตึงได้รับพระบัญชาให้นิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกถึงบัดนี้เป็นเวลา1 ปีแล้วโดยอาตมาได้รับเกียรติเป็นผู้นำพาร่างทรงเอกเอี้ยเซ็งเดินทางไปยมโลกเพื่อดูสภาพเหตุการณ์และหาหลักฐานข้อมูลของการก่อกรรมบาปจากพวกวิญญาณที่กำลังรับโทษทรมานอยู่ในขุมนรกหน้าที่นี้อาตมารู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างหนักอีกทั้งต้องเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่อันแสนไกลอยู่อีกภพโลกหนึ่งและตามเส้นทางที่จะไปขุมนรกต่างๆเป็นเส้นทางที่ทุรกันดารมากซึ่งต้องไปด้วยความยากลำบากนานนับประการสำหรับหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ประดุจทิพย์คัมภีร์มีอานุภาพมากและมีความมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่เล่มหนึ่งของโลกสร้างขึ้นเพื่อแก้ไขความเสื่อมทรามของศีลธรรมตามภาวะแวดล้อมทั่วไปของมนุษยชาติในยุคปัจจุบันทั้งนี้เนื่องจากศาลาเสี่ยเฮียงตึงแห่งนครไทจุงนับตั้งแต่ได้รับพระบรมราชานุญาตจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เปิดทำการรับทรงเผยแพร่ธรรมะโปรดสัตว์โลกเป็นต้นมาโดยทั่วไปแล้วปรากฏว่าได้ผลอยู่ในขั้นดีมากซึ่งช่วยให้คนละทิ้งความชั่วและหันกลับมาประพฤติดีปฏิบัติชอบทั้งกระทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมนับจำนวนไม่ถ้วนเรื่องนี้ให้เป็นที่พอพระทัยขอพระราชานุทัยขององค์สมเด็จงิกเซียนฮ่องเต้อย่างยิ่งฉะนั้นพระองค์จึงทรงมอบพระราชภารกิจอันสำคัญและยิ่งใหญ่ที่ไม่ใช่ธรรมดานี้ให้ปฏิบัติและก็เพราะด้วยร่างทรงเอกเอี้ยเซ็งเป็นผู้มีสติปัญญาสูงส่งจึงสามารถปฏิบัติภาระหน้าที่อันสำคัญครั้งนี้ได้สำเร็จซึ่งก็ทำให้อาตมารู้สึกมีความสบายใจขึ้นมากอย่างไรก็ตามการนิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกจนถึงบัดนี้เสร็จเพียงครึ่งเล่มเท่านั้นส่วนที่ยังไม่เสร็จยังเป็นระยะทางที่จะต้องไปปฏิบัติอีกยาวไกลมากฉะนั้นอาตมาหวังว่าบรรดาสาธุสิทธิ์ทั้งหลายจะได้ร่วมมือกันปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยความตั้งใจเชื่อมั่นจงจะได้ประมาทหรือเกียจคร้านเมื่อนิพนธ์หนังสือเล่มนี้สำเร็จแล้วกุศลกรรมจะส่งผลให้สาธุสิทธิ์ที่ร่วมมือปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้เป็นเวลายาวนานไม่น้อยกว่า3 ชั่วอายุคนเอี้ยเซ็งถึงกำหนดเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปท่องยมโลกแล้วขึ้นพุ่มดอก ขอรับ
กระผมขอขอบพระทัยที่พระอาจารย์เมตตาให้ความช่วยเหลือและท่านต้องเหน็ดเหนื่อยตลอดมาเป็นเวลา1 ปีแล้วกับยังได้ช่วยดลบันดาลปักรักษาคุ้มครองในทุกเรื่องไม่มีสิ่งใดที่จะไม่ได้รับความเมตตาจากท่านเลยครับสำหรับเรื่องของการปฏิบัติธรรมกระผมเองรู้สึกตัวดีว่ายังมีโมหะจริตเหลืออยู่จึงไม่สามารถจะเข้าใจหลักธรรมให้ลึกซึ้งกว่านี้ได้ขอให้พระอาจารย์ได้โปรดประทานแสงสว่างเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาแก่กระผมด้วยครับกระผมเพิ่งกลับมาจากวัดกำซิวตึงที่ตำบลเขานำอยู่นี้เองรู้สึกอ่อนเพลียมากพระอาจารย์จะประทานยาทิพย์ให้กับผมอีกสักเม็ดช่วยให้มีพลังและจิตใจดีขึ้นจะได้ไหมครับเยี่ยเสงเจ้าจะเหนื่อยตรามากเกินไปสักมั้งเนื่องจากเจ้ามีความจริงใจต่อการปฏิบัติภาระหน้าที่ข้าจึงจะให้ยาทิพย์แก่เจ้ากินหลายครั้งเลยทีเดียวเจ้าก็รู้ตัวดีว่านับแต่เริ่มนิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกตลอดมาจนบัดนี้สุขภาพร่างกายของเจ้านับวันแข็งแรงดีขึ้นนอกจากนี้เสียกับพระท่านยังได้เมตตาประทานดลบันดาลพลังและสติปัญญาให้แก่เจ้าไม่ใช่น้อยแล้ววันนี้ข้าจะยาทิพย์เจ้ากินเป็นพิเศษอีก3 เม็ดรีบกินซะด้วยแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางไปท่องยมโลกคำพูดที่ว่าข้าจะให้ยาทิพย์เจ้ากินอีก3 เม็ดและรีบกินซะเร็วก็เป็นการเตือนชาวโลกไปในๆว่ามนุษย์ควรจะยึดพระไตรรัตน์คือแก้ว3 ประการเป็นที่พึ่งด้วยความจริงใจย่อมจะปราศจากโรคาภัยพิบัติทั้งปวงฉะนั้นจงรีบประพฤติปฏิบัติธรรมซะแต่โดยเร็วที่พระอาจารย์เมตตาดลบันดาลให้ความคุ้มครองดูแลปกปักรักษาโดยตลอดมาแล้วนั้นกระผมรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณเป็นอย่างยิ่งและหลังจากได้รับพระราชบัญชานิพนธ์หนังสือเล่มนี้แล้วที่กระผมป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารติดต่อกันมานานหลายปีก็ค่อยๆหายไปได้โดยไม่ได้รักษาเยียวยาแต่อย่างใดและวันนี้ท่านพระอาจารย์ยังประทานยาทิพย์ให้กินอีก3 เม็ดรู้สึกว่าร่างกายจิตใจสบายและสดชื่นขึ้นทันทีกระผมจะไม่ลืมพระคุณของพระอาจารย์ตลอดไปครับเยี่ยเสงเวลาดึกมากแล้วเราจะต้องรีบออกเดินทางขึ้นพุ่มดอกบัวครับกระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางถึงแล้วเยี่ยเสียงลงจากพุ่มดอกบัวพระอาจารย์ครับที่เห็นตั้งอยู่ข้างหน้าเป็นขุมนรกอะไรเพราะเหตุใดจึงได้ยินคนส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดกับเสียงของสัตว์เหมือนสัตว์ประเภทหนูร้องด้วยครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือขุมนรกที่16อยู่ในความปกครองของศาลาว่าการตาปนามหานรกที่6มีชื่อว่าขุมนรกตัดเครื่องเพศให้หนูกัดแผลท่านเจ้าขุมนรกกับคณะยมเทพบอกมาให้การต้อนรับเราแล้วเยี่ยเสงรีบเดินทางล่วงหน้าขึ้นไปกราบถวายรับเสด็จกระผมขอกราบถวายเจ้าขุมนรกกับคณะยมเทพทุกท่านครับกระผมมาจากนครไทจุงศาลาเซี่ยเฮียงตึงชื่อในเอี้ยเซี่ยงเซ็งวันนี้กระผมติดตามพระอาจารย์เดินทางมาขอเข้าชมขุมนรกอันทรงเกียรติแห่งท่านและขอประทานคำแนะนำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ต่อสัตว์โลกท่านด้วยขอรับเสียงเซ็งลุกขึ้นแล้วเชิญตามสบายเนื่องจากที่ขุมนรกแห่งนี้ได้รับพระบัญชาจากองค์สมเด็จพระยายมจึงทราบว่าสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเซี่ยงเซ็งจะเสด็จมาชมเพื่อหาข้อมูลนำไปนิพนธ์หนังสือเชิญข้าจะขอนำท่านทั้งสองเข้าชมภายในขุมนรกแต่บัดนี้ผมขอขอบพระทัยที่เจ้าขุมนรกที่ประทานการต้อนรับพร้อมทั้งให้ความสะดวกเป็นอย่างดีครับแต่ว่าภายในขุมนรกกระผมเห็นมีสัตว์ประเภทหนูอยู่มากมายและตรงเข้าถกกัดพวกวิญญาณบาปเป็นพันละวัน
ส่วนพวกวิญญาณบาปแต่ละตนต่างถูกจับมาตึงอยู่ในท่านั่งทางขากับพื้นดินและมือทั้งสองข้างก็ไม่สามารถจะปกป้องตนเองได้คงได้แต่ดิ้นและส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานท่านเจ้าคุณนรกขอรับที่พวกเขาต้องมารับกรรมทรมานอยู่ที่นี่ความจริงแล้วพวกเขาก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้ที่โลกมนุษย์ภายในขุมนรกแห่งนี้มีแต่พวกวิญญาณบาปชายทั้งสิ้นเนื่องจากเมื่ออดีตชาติพวกเขามักมากทางกามราคะและบางก็เป็นพวกผีอรชีเพราะประพฤติผิดศีลข้อห้ามขณะที่ครองเพศเป็นบรรพชิตเป็นสมณเพศซึ่งเป็นการทำลายศาสนาให้มัวหมองและเสื่อมเสียศีลธรรมอย่างร้ายแรงฉะนั้นวิญญาณบาปจำพวกนี้นอกจากต้องตัดเครื่องเพศออกแล้วยังต้องให้พวกหนูแทะกัดขั้วเอ็นที่ยังเหลือติดแผลอีกเพื่อจะให้ตรงกับคำว่าตัดหญ้าต้องถอนรากด้วยการทรมานของวิญญาณบาปด้วยวิธีนี้ยังความเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งนักเพราะเส้นเอ็นชีวิตเส้นนี้ติดต่อทั้งขั้วหัวใจต้องถูกตัดออกแล้วยังปล่อยให้หนูกัดขั้วรอยแผลซ้ำอีกจึงไม่มีอะไรที่จะเจ็บปวดเท่าอีกแล้วดังที่พูดกันว่าถ้าตัดหญ้าแล้วไม่ถอนรากด้วยพอลมฝนโชยมาจะงอกได้อีกเป็นต้นเพราะคนจำพวกนี้มักมากโลภหลงเสพสุขการอารมณ์เพียงชั่วขณะจนเกินไปจึงต้องให้ตกลงมารับกรรมทรมานแบบวิตฐานตามสภาพเห็นอยู่ในขณะนี้เพื่อให้สะสมความมากข้าจะสั่งให้นำวิญญาณบาปออกมา2-3 ตนเพื่อให้บอกเราในตนเองว่าเมื่ออดีตชาติได้ก่อกรรมบาปหนาใดไว้จึงถึงกับต้องทำให้มันจบลงด้วยสภาพเช่นนี้เป็นการดีและขอขอบพระทัยขอรับมือทั้งสองข้างของพวกวิญญาณบาปต่างถูกจับมัดไพ่หลังติดกับเสาจนแน่นแต่ต้องถูกพวกงูฉกกัดเอาในที่ตักทำให้ต้องส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทั้งไม่สามารถจะดิ้นหนีได้พวกหนูแต่ละตัวใหญ่เกือบเท่าแมวกับยังมีท่าทางออกจะดุร้ายมากเวลาจะเข้าฉกกัดพวกวิญญาณบาปพวกมันทำท่าราวกับจะกินอาหารฉันนั้นตามธรรมดาสัตว์ประเภทหนูชอบกัดกระสอบกินถั่วสงเป็นที่สุดและจากสภาพเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เหมือนกันแต่ว่ายังมีเลือดพุ่งกระฉูดออกมาให้เห็นอีกด้วยจึงให้เป็นที่น่าสงสารสัตว์โลกเพราะโลภเห็นแก่เสพสุขเพื่อความสนุกเพียงชั่วขณะเท่านั้นถึงกับเป็นการก่อเวรให้แก่ตนเองอย่างมหันต์ดังที่มาเห็นในวันนี้ข้านำวิญญาณบาปออกมาแล้ว2 ตนและให้ฟังคำสั่งข้าพระสงฆ์รูปนี้คือสมเด็จพระจีหุกส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นชาวโลกมาจากนครไทจุงที่ศาลาเสี่ยเฮียงตึงชื่อเอี้ยเสี่ยงเซ็งผู้เป็นศิษย์โดยได้รับพระบัญชาให้เดินทางมายมโลกเพื่อหาข้อมูลสำหรับนิพนธ์หนังสือฉะนั้นพวกเจ้าจงบอกเล่าตามความเป็นจริงว่าเมื่ออดีตชาติได้ก่อกรรมบาปหนาใดไว้จึงต้องตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ที่นี่ทั้งนี้เพื่อจะนำความไปตีพิมพ์ลงในหนังสือท่องขุมนรกสำหรับเป็นข้อเตือนใจชาวโลกเมื่ออดีตชาติข้าอุปสมบทเป็นพระสงฆ์อยู่ในศาสนาเต่าและยังฉันแต่อาหารเจเป็นประจำโดยตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้หลุดพ้นจากทุกข์ทางโลกแต่ก่อนหน้านี้ข้าก็เคยผ่านการแต่งงานและก็มีบุญแล้วหลังจากครองตนอยู่ในสมณเพศได้ไม่นานเพราะไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้จึงเกิดเรื่องเกี่ยวข้องทางเพศกับหญิงผู้ร่วมปฏิบัติธรรมที่อยู่ในสำนักเดียวกันขึ้นซึ่งเป็นพฤติการที่ผิดศีลข้อห้ามของสงฆ์อย่างร้ายแรงก็ทำให้ต้องขาดจากการเป็นนักบวชในทันที
เรื่องนี้ข้าเสียดายที่ต้องสูญเสียความตั้งใจในการอุปสมบทและก็ต้องเสียเวลาของการปฏิบัติธรรมไปโดยเปล่าประโยชน์หลังจากข้าตายแล้วเนื่องจากการกระทำของข้าดวงวิญญาณไม่เพียงแต่จะผิดหวังในการไปสู่สุคติภพเท่านั้นแต่กลับต้องถูกยมทูตคุมตัวมายังยมโลกและต้องผ่านการตรวจสอบพิสูจน์จากกระจกส่องกรรมภาพที่ปรากฏออกมานั้นเป็นภาพที่ข้าก่อความเสียเอาไว้ในขณะที่ครองสมณเพศเมื่ออดีตชาติซึ่งเป็นภาพที่ถูกต้องชัดเจนไม่ผิดพลาดทำให้ต้องอับอายขายหน้าไม่สามารถจะพูดอะไรได้หลังจากการตรวจสอบพบหลักฐานกระทำความผิดแล้วข้าจึงถูกคุมตัวไปดำเนินคดีที่ศาลาว่าการตาปนามหานรกที่ 6สมเด็จคาเสียอวงองค์พญายมท่านไม่โปรดให้ความปราณีเลยและได้กล่าวโทษว่าเป็นนักบวชปฏิบัติธรรมอยู่ในศาสนาย่อมต้องรู้วินัยของการเป็นนักบวชมินำสังยังกลับฝ่าฝืนข้อห้ามต้องถูกลงโทษสถานหนักเป็นทวีคูณในที่สุดข้าจึงถูกพิพากษาตัดสินลงโทษให้ตกลงมาอยู่ในคุมนรกตัดเครื่องเพศให้หนูกัดแผลการลงโทษทรมานในขั้นแรกจะต้องถูกนักการยมบาลใช้มีดตัดเอาเครื่องเพศให้หลุดออกไปก่อนจากนั้นจึงถูกจับมัดตรึงไว้ในท่านั่งทางขาอยู่กับพื้นดินแล้วปล่อยให้พวกหนูตัวใหญ่เกือบเท่าแมวออกมารุมแทะกัดรอยขั้วแผลได้ตามใจชอบในแต่ละวันจิตใจของข้าไม่ได้อยู่กับตัวเลยต้องอกสั่นขวัญแขวนอยู่ตลอดเวลาและข้าก็ไม่สามารถจะบรรยายถึงขนาดของความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นทั่วทุกขุมขนได้จะพูดได้ก็แต่ต้องโทษตัวเองว่าเพราะคิดและกระทำผิดพลาดไปเพียงชั่วขณะถึงกับเป็นเหตุทำให้ต้องเสียใจไปอีกนานเท่านานเรื่องนี้ข้าเขาบอกชาวโลกทั้งหลายว่าเมื่อได้ตั้งใจบวชเพื่อปฏิบัติธรรมอยู่ในพระศาสนาแล้วจะต้องเคร่งครัดต่อวินัยข้อห้ามของการเป็นนักบวชมิฉะนั้นหลังจากตายแล้วถึงแม้จะสร้างสมบุญกุศลไว้สักเพียงใดก็ไม่สามารถจะลบล้างราคีที่มัวมองได้ดังที่ข้าต้องมาประสบอยู่ในขณะนี้เรื่องนี้ตามภาษาชาวบ้านที่เขาพูดกันว่าถือศีลกินเจไว้แค่เหนือสะดือก็คืออย่างนี้ในเมื่อกินเจไว้แค่เหนือสะดือแต่ส่วนใต้สะดือคือไม่พยายามรักษาไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ด้วยก็ต้องใช้นักการยมบาลกับพวกหนูในคุมนรกช่วยกันทำความสะอาดเส้นเอ็นให้แก่พวกเจ้าดังที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่แหละก่อกรรมไว้เองอย่างไรก็ต้องมารับกรรมอย่างนั้นวิญญาณบาปตนที่สองเมื่ออดีตชาติเจ้าก่อกรรมทำชั่วใดไว้ที่โลกมนุษย์ให้บอกเล่าพฤติการตามความจริงโดยเร็วเนื่องจากขณะที่ข้ายังเรียนอยู่ในชั้นมัธยมตอนกลางมีเพื่อนเลวคนหนึ่งมาหลอกชักชวนให้ไปเที่ยวหาเริงกามารมณ์กับหญิงโสเภณีตามแหล่งค้าสวาทหลังจากนั้นพอข้ามีเงินเมื่อใดก็จะไปเที่ยวหาเสพสุขกับหญิงโสเภณีตามสถานที่เหล่านี้กับยังได้ชวนเพื่อนนักเรียนให้ไปเปิดหูเปิดตาด้วยกันหลายครั้งก็ทำให้เพื่อนวัยรุ่นที่กำลังจะเติบโตเป็นหนุ่มต้องเสียความบริสุทธิ์ไปบ้างก็ติดเชื้อกามโรคจนถึงก็ต้องล้มป่วยเรื่องนี้ข้ามีความผิดฐานกระทำตัวเป็นคนเสเพลขณะที่ยังอยู่ในวัยรุ่นฉะนั้นหลังจากตายแล้วร่างวิญญาณจึงถูกพิพากษาตัดสินให้ต้องโทษอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นโทษทุกที่ไม่มีใครรู้มาก่อนเพราะเมื่อขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ต่างก็คึกขนองสนุกเฮฮาตามภาษาของคนวัยรุ่นแต่พอตายแล้วกลับมาต้องทนทุกข์ทรมานนับเป็นเดือนเป็นปีมาคิดได้แล้วก็เสียใจก็ต่อเมื่อไม่ทันการซะแล้วเจ้าอายุน้อยแต่เพราะอะไรจึงพยายามศึกษาหาความรู้ใส่ตนฝึกดีปฏิบัติชอบเพื่อจะได้มีอนาคตที่ดีต่อไปในวันข้างหน้าหากแต่เจ้ากลับไปเที่ยวเตร่ทำตัวเป็นคนเสเพลมั่วสุมอยู่กับตัณหาราคะเจ้ายังไม่ทันแต่งงานความบริสุทธิ์ก็ต้องเสียไปก่อนจากพฤติการของเจ้านี้จะพูดได้ว่าเจ้าเป็นคนที่ไม่รักศักดิ์ศรีไม่รักความสะอาดบริสุทธิ์
ทั้งไม่รู้จักประมาณตนมีหนำซ้ำยังหลอกเพื่อให้ไปตกอยู่ในแหล่งลามกเป็นการก่อกรรมทำชั่วในทางกามราคะซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดต่อศีลธรรมและมิชอบในจารีตประเพณีเพราะฉะนั้นเจ้าจึงต้องตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้และก็เป็นที่สาสมตามโทษานุโทษแล้วกระผมได้มาเห็นพวกเขาแล้วให้เป็นที่น่าเวทนามากและภายในที่คุมขังต่างๆยังมีพวกวิญญาณบาปอีกเป็นจำนวนไม่น้อยท่านเจ้าคุมนรกขอรับกระผมไม่ทราบว่าพวกเขากระทำความบาปหนาอะไรไว้อีกบ้างจึงต้องตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ที่นี่อย่างมากมายเช่นนี้ที่ขุมนรกแห่งนี้ในแต่ละวันจะมีวิญญาณบาปเข้ามาใหม่นับเป็นจำนวนพันฉะนั้นขอบข่ายของการกระทำความผิดจึงครอบคลุมออกไปอย่างกว้างขวางเช่นคนจำพวกที่หลงไหลคลั่งไคล้เริงกามารมณ์กับหญิงโสเภณีคนจำพวกที่สัมสอนไม่มีความบริสุทธิ์ทางเพศคนจำพวกที่เสียความบริสุทธิ์ให้แก่หญิงโสเภณีตามแหล่งค้าสวาทก่อนแต่งงานคนจำพวกที่เที่ยวหลอกลวงหญิงทั่วไปเพื่อพรากพรหมจรรย์นอกจากนี้ยังมีคนจำพวกที่ตนมีภรรยาแล้วชอบเป็นชู้สมสู่กับภรรยาของผู้อื่นกับจำพวกที่ประพฤติผิดศีลข้อห้ามของการเป็นนักบวชด้วยการล่วงประเวณีขณะที่ครองตนอยู่ในสมณเพศนักบวชจำพวกนี้มีทั้งในศาสนาพุทธกับศาสนาเต๋าและคนจำพวกที่ประพฤติผิดกามภายในครอบครัวตลอดจนคนจำพวกที่บังคับข่มขืนชำเราเป็นต้นจากคนจำพวกที่มีพฤติกรรมดังกล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้แหละเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมทางเพศอย่างร้ายแรงและเป็นพฤติการที่ชั่วช้าแสนเลวทรามทั้งเป็นการก่อกรรมบาปมหันต์ให้แก่ตนเองฉะนั้นหลังจากคนจำพวกนี้ตายแล้วร่างวิญญาณของพวกเขาจะต้องถูกทางการยมโลกพิพากษาตัดสินให้ตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้ทั้งสิ้นอาตมาขอเตือนชาวโลกทั้งหลายว่าจงอย่าได้ก่อกรรมบาปทางเพศเป็นอันขาดเพราะเป็นกรรมบาปที่ต้องรับโทษสถานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบรรดานักบวชผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายยิ่งต้องระมัดระวังให้มากถ้าประพฤติผิดศีลทางกามขณะครองสมณเพศจะต้องรับโทษโดยไม่มีการให้อภัยนอกจากจะต้องตกลงไปอยู่ในขุมนรกประหารใจที่มหาโรรุวะมหานรกที่5แล้วบางจำพวกยังต้องถูกส่งมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้อีกแต่กันก็ตามแต่สวรรค์ยังทรงเมตตาต่อสัตว์โลกโดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่ได้อ่านหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้แล้วและสำนึกผิดได้กับพร้อมที่จะตัดสินใจแก้ไขพฤติการของตนเองสมัยให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมควรจะได้จัดพิมพ์หนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้เพื่อให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลกออกแจกจ่ายไปธรรมทานให้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้พร้อมทั้งให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะไม่กระทำความผิดซ้ำในรูปรอยเดิมต่อไปอีกเรื่องนี้องค์สมเด็จเง็กเซียนฮ่องเต้มีพระบรมราชานุญาตไว้ว่าให้ลดหรืออภัยโทษได้เอียเสียงเนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้วให้เตรียมตัวเดินทางกลับศาลาเซี่ยเฮียงตึงกระผมขอขอบพระทัยเจ้าขุมนรกพร้อมคณะยมเทพทุกท่านที่ประทานการรับรองและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ผมขอกราบลาท่านไปก่อนขอรับโยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จเอี้ยเสียงรีบขึ้นพุ่มดอกบัวเตรียมออกเดินทางกลับกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับ
ถึงสลาเสียเฮียงตึงแล้วอี้เสียลงจากพุ่มดำบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ราท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกฝึกขับรถสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียนเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกฝึกขับรถเมื่อวันที่ 18 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2520 เรื่องราวมีดังนี้โปรดสัตว์แม้โลกไกลไม่อาทรเสียนพระสอนทำให้ได้ทุกถิ่นวัฒนธรรมรวมชุมนุมที่เมืองจีนศาสตร์ศีลต้องเฟื่องฟูคู่ฟ้าดินฤดูร้อนผ่านไปและฤดูใบไม้ร่วงเวียนกลับเข้ามาแทนรู้สึกว่าอากาศกำลังจะเริ่มเย็นลงสำหรับคนทั่วไปกำลังเตรียมหาเสื้อผ้าอาภรณ์เพื่อความอบอุ่นแก่ร่างกายส่วนนกซึ่งเป็นสัตว์ปีกจะมีขนงอกขึ้นในธรรมชาติและเพื่อความอบอุ่นเช่นเดียวกันในหนึ่งรอบปีจะมี4 ฤดูกาลซึ่งผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่ได้หยุดครั้นหวนคิดตัวเราเองเมื่อครั้งยังอยู่ในวัยเด็กวันเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วมาบัดนี้มีลูกหลานเพิ่มขึ้นมากมายแทบจะเต็มบ้านและหูตาของตัวเราเองก็ฟ้าฟางทั้งมือไม้ก็สั่นงันงกแม้จะเดินเหินไปไหนก็โยกเยกคลุ้งเครงไม่แน่นิ่งให้เสียดายวันเวลาของวัยหนุ่มสาวที่ผ่านไปแล้วและจากนั้นจนบัดนี้รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นความฝันที่ผ่านไปเพียงชั่วครู่เท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาตมาจึงขอเตือนชาวโลกไว้ด้วยว่าจะทำอะไรก็ตามต้องมีความเชื่อมั่นของการเวลาเสียก่อนเพราะเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงก็เท่ากับลดเวลาของการมีชีวิตให้เหลือน้อยลงไปอีก1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเวลากับชีวิตจึงมีความสำคัญมากควรจะรีบฉวยโอกาสมุ่งหน้าเข้าหาวัดโดยยึดหลักธรรมของศาสนาเป็นที่พึ่งกับพยายามประพฤติปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์จากทางโลกและกระทำตัวเป็นคนดีของสังคมทั้งปฏิบัติตนให้เป็นศาสนิกชนคนเก่งที่มีสติปัญญาเมื่อหมดอายุขัยแล้วดูวิญญาณจะได้ไม่ต้องไปผูกพันอยู่กับขุมนรกถึงแม้จะต้องเดินทางไปในยมโลกก็ตามแต่ก็ไปในฐานะเป็นนักทัศนาจรหาใช่ไปในฐานะเป็นพวกวิญญาณที่ต้องรับกรรมทรมานด้วยประการทั้งปวงไม่วันนี้ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางไปยมโลกแล้วเอี้ยเซิงขึ้นพุ่มดอกบัวได้วันนี้ไม่ทราบว่าท่านพระอาจารย์จะนำกับผมไปที่ขุมนรกแห่งใดครับข้าไม่บอกในตอนนี้สักประเดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เห็นเองทั้งหมดขอรับกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้เอี้ยเซิงลงจากพุ่มดอกบัวได้แล้วพระอาจารย์ขอรับเพราะอะไรท่านจึงนำกระผมมาที่ไหล่เขาแห่งนี้กระผมได้ยินเสียงร้องเหมือนคนถูกฆ่าหรือตีดังมาจากข้างหน้าได้เห็นนักการยมบาลคุมพวกวิญญาณบาปเดินไปบนเส้นทางเล็กๆเราจะเดินตามหลังพวกเขาไปดูให้เห็นว่ามีอะไรกันแน่เอี้ยเซิงที่เราเดินทางมาที่นี่ในวันนี้เพื่อจะไปดูขุมนรกที่ตั้งอยู่บนไหล่เขาข้างหน้ารีบเดินติดตามนักการยมบาลไปเรารีบเดินไล่หลังตามไปจนท
ทันกับการยมบาทและยังได้หันกลับมาแสดงความเคารพด้วยกระผมไม่ทราบว่าผู้วิญญาณบาปเหล่านี้กระทำความผิดอะไรไว้จึงต้องถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีวิญญาณบาปพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนขับขี่รถยนต์บ้างก็เป็นผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือยุทธยานที่เป็นพาหนะอื่นๆเนื่องจากพวกนี้เมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์มีความผิดเกี่ยวกับอุบัติเหตุทำให้คนตายฉะนั้นหลังจากพวกที่เป็นผู้ขับขี่รถตายแล้วดวงวิญญาณของพวกเขาแต่ละตนจึงต้องถูกควบคุมให้ตกมารับโทษอยู่ในขุมนรกนี่ท่านพระอาจารย์ครับพวกคนที่ขี่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ต้องเกิดอุบัติเหตุชนคนถึงกับเสียชีวิตนั้นเรื่องนี้ผู้ขับขี่ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายของบ้านเมืองและบ้างก็ต้องตกลงพร้อมชอมยอมความกันเป็นส่วนตัวซึ่งเป็นที่เส้นเรียบร้อยแล้วในโลกมนุษย์แต่แล้วเรื่องนี้จะยังไม่จบกันอีกหรือครับในกรณีที่มีการกระทำให้คนต้องถึงแก่ชีวิตตามกฎแห่งภพยมโลกผู้กระทำจะต้องถูกลงโทษเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องนี้เราไปถามเจ้าขุนนรกท่านจะอธิบายให้เจ้าเข้าใจได้อีเสียงเรามาถึงหน้าขุมนรกแล้วกระผมเห็นขุมนรกอยู่ข้างหน้ากับมียามรักษาการยืนเฝ้าประตูอยู่อย่างกวดขันและที่บนหน้าประตูมีป้ายเขียนไว้ว่าขุมนรกฝึกขับรถท่านเจ้าขุมนรกพร้อมคณะตั้งแถวเดินออกมาให้การต้อนรับเราแล้วครับอีเสียงเจ้ารีบไปล่วงหน้าไปกราบถวายความเคารพกระผมขอกราบถวายเจ้าขุมนรกกับคณะยมเทพทุกท่านครับวันนี้กระผมกับสมเด็จพระจี้กุกองค์พระอาจารย์ได้รับพระบัญชาให้เดินทางมาขอเข้าชมขุมนรกอันทรงเกียรติแห่งท่านเพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับนิพนธ์หนังสือเตือนชาวโลกจึงหวังว่าท่านเจ้าขุมนรกจะได้ประทานความสะดวกพร้อมทั้งแนะนำข้อมูลที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกด้วยครับเอียเสียงเซ็งลุกขึ้นแล้วเชิญตามสบายข้าจะนำท่านทั้งสองไปชมขุมนรกที่อยู่ใกล้ๆนี้และผมจะขอเรียนถามท่านเจ้าขุมนรกว่าขุมนรกอันทรงเกียรติแห่งนี้ขึ้นอยู่กับศาลาว่าการแห่งใดครับที่ขุมนรกแห่งนี้มีชื่อว่าขุมนรกฝึกขับรถอยู่ในความปกครองของศาลาว่าการตาปนมหานรกที่6สมเด็จคาเสียอวงทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์พญายมและที่นี่เป็นขุมนรกบริวารที่ตั้งขึ้นใหม่ซึ่งชาวโลกยังไม่มีใครรู้สำหรับเรื่องที่ศาลาเสียเฮียงตึงได้รับพระบรมราชโองการให้นิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกนั้นทางการที่นี่ทราบมานานแล้วและวันนี้ได้รับสารคำสั่งจากสมเด็จพญายมจึงทราบว่าท่านทั้งสองจะเสด็จมาชมที่นี่ข้ามีความยินดีมากเอียเสี่ยงเสงมีปัญหาอะไรเชิญถามได้ตามสบายการลงโทษทรมานที่ขุมนรกแห่งนี้เป็นวิญญาณบาปที่มีความผิดประเภทไหนขอรับเป็นพวกที่ขับขี่ยวดยานพาหนะและเกิดอุบัติเหตุทำให้คนถึงแก่ชีวิตบ้างต้องบาดเจ็บสาหัสและบ้างต้องทุพพลภาพไปตลอดไม่ว่าจากรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานตลอดจนยวดยานพาหนะอื่นๆผู้ที่ขับขี่และเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวหลังจากตายแล้วดวงวิญญาณของพวกเขาล้วนแต่จะต้องตกลงมารับกรรมตามสนองโดยการถูกลงโทษทรมานเชิญท่านทั้งสองข้าจะนำท่านเข้าไปชมภายในบริเวณขุมนรกอาตมาขอบใจมากบริเวณบนไหล่เขาข้างหน้าเห็นมีคนเรียงรายอยู่ทั่วไปกับมีเส้นทางเล็กๆจากบนไหล่เขาลาดเทลงถึงเชิงเขาเป็นจำนวนมากและตามเส้นทางเหล่านั้นมีหินกรวดทรายบ้างก็เป็นโคลนตมขรุขระไม่ราบเรียบพวกวิญญาณบาปต่างใช้มือลากรถคนละคันรถเหมือนกับรถสมัยโบราณที่ต้องใช้กำลังคนลากและบนรถแต่ละคันบรรทุกอิฐไว้จนเต็มแล้วให้พวกวิญญาณบาปลากรถบนไหล่เขาลงมาที่เชิงเขาซึ่งเส้นทางมีความกว้างพอดีกับล้อรถทั้งสองข้างหากล้อรถเกิดเหลื่อมล้ำกันเพียงนิดเดียวจะทำให้ผู้ลากรถและรถพลิกพลัดตกลงไปในร่องลึกที่มีอยู่สองข้างทางทันทีพวกวิญญาณบาปที่ลากรถแต่ละตนมีแต่เท้าเปล่าแต่อิฐที่บรรทุกอยู่บนรถมีน้ำหนักมากกระรถที่ลากลงมานั้นไม่มีห้ามล้อทุกคนต่างต้องระวังอยู่ทุกย่างก้าวเพื่อป้องกันไม่ให้รถลงอย่างแรง
จึงต้องอาศัยแต่เท้าเปล่าทั้งสองข้างยันพื้นเส้นทางไว้เป็นการชะลอให้รถเคลื่อนตัวลงมาอย่างช้าๆและจากการใช้เท้ายันพื้นเส้นทางที่มีเกล็ดหินกรวดทรายแทนการห้ามล้อนี้ทำให้เนื้อหนังที่ใต้ฝ่าเท้าของพวกวิญญาณบาปแตกและฉีกขาดจนมีเลือดไหลเปรอะเปื้อนไปทั่วพื้นดินยังมีพวกวิญญาณบาปที่ไม่ระมัดระวังตัวถึงกับเป็นเหตุให้รถพุ่งลงไหล่เขาแล้วพลิกตกไปในร่องลึกข้างทางทำให้ต้องขนอิฐออกจากรถหมดซะก่อนแต่เนื่องจากตัวรถมีน้ำหนักเบามากจึงยกรถขึ้นตั้งไว้บนเส้นทางพร้อมกับใช้อิฐหนุนล้อไว้เพื่อไม่ให้รถไหลลงจากไหล่เขากับต้องขนอิฐขึ้นเรียงไว้บนรถตามเดิมอีกทีละก้อนทีละก้อนจนครบเรียบร้อยแล้วจึงลากรถลงจากเขาไปได้ส่วนพวกวิญญาณบาปที่กำลังร่างกายอ่อนแอพอก้าวเท้าพลาดก็ถึงกับตกลมจึงถูกรถที่บรรทุกอยู่เต็มคันทับผ่านลำตัวไปพร้อมกับส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดได้เพียงคำเดียวแล้วก็สลบแน่นิ่งลงไปจากสภาพเหตุการณ์ที่กระผมเห็นอยู่ในขณะนี้เหมือนกับรถยนต์เกิดอุบัติเหตุทับคนตายที่โลกมนุษย์มีเลือดสดๆไหลนองเต็มไปหมดอย่างไรก็ตามการลงโทษทรมานผู้วิญญาณบาปวิธีนี้นับว่าเป็นวิธีการที่แปลกใหม่แต่ว่าเป็นการทรมานที่ทารุณเกินชาวโลกไม่ได้ขับขี่รถยนต์หรือว่ายานพาหนะทั้งหลายถ้าขับขี่ด้วยความประมาทโดยไม่พยายามระมัดระวังแล้วต้องเกิดอุบัติเหตุถึงกับมีคนเสียชีวิตแล้วผู้ขับขี่ยวดยานต้องตกเป็นฝ่ายทำลายชีวิตคนฉะนั้นหากหมดอายุลงเมื่อใดดวงวิญญาณจะต้องตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ที่นี่เรื่องนี้ถึงแม้จะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความประมาทและเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวมาแล้วไม่มีใครจะสามารถรอดพ้นจากผลกรรมตามสนองไปได้เขาจะสั่งให้นำวิญญาณบาปออกมาสัก2-3 ตนเพื่อให้พวกเขาบอกเล่าด้วยตนเองว่าเมื่ออดีตชาติขับขี่รถยนต์และเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ยังไงให้เอี้ยเสียงเซ็งทราบกระผมขอบพระทัยท่านเจ้าขุมนรกที่เมตตาให้ความร่วมมือขอรับวิญญาณบาปออกมาแล้วเมื่ออดีตชาติที่พวกเจ้าขับขี่รถยนต์และเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้อย่างไรจงรีบบอกเล่าเหตุการณ์มาตามความเป็นจริงให้สมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเซ็งเซ็งทราบและหลังจากเอี้ยเซ็งเซ็งกลับไปแล้วจะได้นำความไปบอกกล่าวให้เป็นข้อเตือนใจแก่ชาวโลกเมื่อยังมีชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์ข้ามีอาชีพเป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทางและมีอยู่วันหนึ่งขณะที่รถกำลังจะเลี้ยวเข้าทางโค้งในทันใดนั้นก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งพรวดพลาดออกมาจากซอยและเนื่องจากข้าขับรถมาด้วยความเร็วสูงจึงหยุดรถไม่ทันเป็นเหตุให้รถวิ่งทับร่างเด็กหญิงคนนั้นไปจนถึงความตายอย่างน่าเวทนาและก่อนหน้านี้ข้าเคยขับรถด้วยความประมาทจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งถึงแม้ไม่มีคนตายแต่ว่าก็มีบาดเจ็บกันไปหลายรายก็ทำให้รถต้องพลอยเสียหายไปอีกด้วยเมื่อมาประสบกับเรื่องนี้เข้าข้าจึงถูกบริษัทเจ้าของรถประจำทางไล่ออกหลังจากข้าตายแล้วดวงวิญญาณของข้าต้องถูกทางการยมโลกพิพากษาตัดสินลงโทษให้ตกลงมาอยู่ในขุมนรกฝึกหัดขับรถมีกำหนด1 ปีในแต่ละวันนี่ข้าต้องฝึกขับรถอยู่อย่างนี้แหละนี่แหละขับไปขับมาอยู่อย่างนี้ตามเส้นทางมันไหลเขาขึ้นลงอยู่อย่างนี้โอ้ยเป็นเส้นทางที่สูงชันแล้วก็ยังปูลาดโดยอิฐหินกรวดทรายที่แหลมคมมากต้องใช้เท้าทั้งสองข้างนี่แหละเป็นเครื่องห้ามล้อในเที่ยวที่มันลากลงแล้วก็ต้องใช้กำลังมากเลยในเที่ยวที่ต้องลากรถขึ้นตามเส้นทางไปบนไหล่เขาถึงแม้ว่ายังพอจะมีกำลังอยู่บ้างแต่วันในแต่ละวันนี่จะลาก
ขึ้นลากลงเป็นจำนวน โอ้ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งร่วม100 ครั้งได้เลยทำให้ต้องอ่อนเพลียจนหมดเรี่ยวหมดแรงจริงๆยิ่งกว่านี้นะแล้วก็เนื้อที่ใต้ฝ่าเท้าทั้ง2 ข้างนั้นมันก็ยังแตกแล้วก็ฉีกขาดจนเน่าเฟะเป็นความเจ็บปวดทรมานสุดที่จะทนทานได้นะท่านพระคุณเอาล่ะวิญญาณบาปตนที่2จงรีบเล่าสาเหตุที่เจ้าขับรถยนต์และเกิดเหตุร้ายขึ้นเมื่อขณะที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เมื่ออดีตชาติข้ามีอาชีพขับรถแท็กซี่รับจ้างและในคืนวันหนึ่งข้าไปดื่มสุรากับเพื่อนจนเมาหลังจากดื่มสุราแล้วข้ายังคงขับรถออกไปหารับจ้างตามปกติแต่เนื่องจากกำลังมึนเมาทำให้สายตามองไม่เห็นไม่เด่นชัดและไม่เพียงจะขับรถด้วยความเร็วสูงเท่านั้นแต่ยังขับรถสายไปสายมาทั้งขาดความระมัดระวังในทันทีรถจึงพุ่งชนคนที่เดินอยู่ข้างทางจนถึงแก่ความตายข้ายังมีความผิดฐานขับรถคนตายโดยประมาทต้องชดใช้ด้วยเงินและยังถูกจำคุกอีกด้วยหลังจากข้าตายแล้วองค์สมเด็จพระยายมท่านสั่งสอนว่าเมื่อดื่มสุราจนเมาไม่ควรจะขับรถยนต์อย่าเอาชีวิตของคนมาเป็นเครื่องเล่นโดยเหตุนี้ข้าจึงถูกพิพากษาตัดสินให้ตกลงมาอยู่ในขุมนรกฝึกขับรถมีกำหนด3 ปีในแต่ละวันต้องลากรถเป็นการฝึกขับและยังต้องประสบกับความดูถูกเย้ยหยันให้อับอายอย่างยิ่งเท้าทั้ง2 ข้างเจ็บปวดทรมานมากกับต้องใช้พลังกายเกินกว่าที่มีอยู่จึงทำให้ร่างกายพายพร้อมเหมือนเหลือแต่กระดูกอย่างที่เห็นข้าหวังว่าบรรดาผู้ขับขี่รถยนต์และยวดยานต่างๆที่อยู่โลกมนุษย์ทั้งหลายควรจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงในขณะที่ขับขี่รถยนต์อยู่จงพยายามจะดื่มสุราเป็นอันขาดหรือถ้ายังมึนเมาอยู่จงงดการขับรถซะเพื่อมิได้ต้องเกิดอุบัติเหตุถ้าต้องตกลงมาอยู่ในขุมนรกแห่งนี้แล้วไม่มีสุราให้ดื่มจะมีก็แต่น้ำเลือดทรมานที่ไหลออกมาจากใต้ฝ่าเท้าทั้ง2 ข้างเท่านั้นวิญญาณบาปที่3ให้รีบบอกเล่าสาเหตุเมื่ออดีตชาติที่ทำให้เจ้าต้องเข้ามาอยู่ในขุมนรกแห่งนี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์ข้ามีอาชีพค้าขายในแต่ละวันก็ต้องขับขี่รถจักรยานยนต์นำสินค้าไปส่งและมักจะขับขี่ไปด้วยความเร็วสูงกับไม่มีปฏิบัติตามกฎจราจรต่อมาวันหนึ่งข้าขี่รถไปด้วยความขนองมืออีกเช่นเคยจึงเกิดเหตุเศร้าขึ้นเพราะความประมาทรถวิ่งพุ่งเข้าชนคนที่กำลังเดินอยู่ข้างทางจนรถล้มคว่ำและตัวข้าเองต้องรับบาดเจ็บถึงกับหามส่งโรงพยาบาลพร้อมกันทั้ง2 คนข้าเพียงแต่ขาหักแล้วก็ต้องรักษาอยู่นานครึ่งปีจึงหายเป็นปกติส่วนผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกรถข้าชนไม่ตายแต่สมองถูกกระทบกระเทือนมากถึงกับกลับกลายเป็นคนปัญญาอ่อนเรื่องนี้เขาต้องถูกฟ้องร้องถึงศาลและต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนมากเรื่องของข้ามีสาเหตุมาเพียงเท่านี้หลังจากข้าสิ้นอายุแล้วดวงวิญญาณต้องถูกคุมมาดำเนินคดีที่ศาลว่าการตาปณะมหานรกที่6องค์พญายมสมเด็จคาเซี่ยอ้วงพิพากษาตัดสินให้ตกลงมาในขุมนรกแห่งนี้มีกำหนด3 ปีการที่ขับรถชนคนแล้วถึงกับต้องตกลงมารับเคราะห์กรรมทรมานอยู่ในขุมนรกโดยถือว่าเป็นการก่อกรรมบาปที่ต้องรับโทษนั้นเรื่องนี้ชาวโลกทั่วไปส่วนมากยังไม่มีใครรู้วันนี้ได้เอาวิญญาณบาปทั้ง3 ตนมายืนยันให้เห็นเป็นพยานหลักฐานแล้วฉะนั้นบรรดาผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆที่โลกมนุษย์ควรจะได้จดจำเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนให้จงหนักเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินและเมื่อตายแล้วดวงวิญญาณจะได้ไม่ต้องมารับกรรมทรมานอยู่ที่นี่สำหรับพวกที่ตกลงมาอยู่ในขุมนรกแห่งนี้มีโทษหนักเบาต่างกันเช่นเกิดอุบัติเหตุโดยไม่เจตนาถือว่าเป็นความผิดฐานทำให้คนบาดเจ็บและรับโทษเพียงสถานเบาส่วนพวกที่ดื่มสุราจนมึนเมาทั้งขับขี่รถยนต์ด้วยความเร็วสูงกับไม่เคารพกฎจราจรจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นคนจำพวกนี้จะต้องถูกลงโทษสถานหนักนอกจากนี้
ผู้ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนับแต่1 คันขึ้นไปและผู้ที่ขับขี่เจตนาหลบหนีไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีผู้เสียชีวิตหรือไม่ก็ตามต่อเมื่อผู้หลบหนีนั้นถึงแก่ความตายลงดวงวิญญาณจะต้องถูกควบคุมไว้ทันทีและในกรณีนี้องค์สมเด็จพระยายมท่านจะตัดสินลงโทษอย่างหนักทั้งรุนแรงที่สุดเพราะฉะนั้นข้าจึงขอเตือนชาวโลกที่ขับขี่ยวดยานพาหนะทั้งหลายว่าสักวันหนึ่งถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจงอย่าได้หลบหนีเป็นอันขาดควรจะได้รับผิดชอบตามหน้าที่ของตนอย่างกล้าหาญโดยให้ความช่วยเหลือแก่ผู้บาดเจ็บจนเต็มความสามารถด้วยความซื่อสัตย์และมีคุณธรรมซึ่งจะทำให้การถูกลงโทษทรมานลดเหลือน้อยลงได้ที่ขุมนรกฝึกขับรถแห่งนี้เป็นขุมนรกที่ทางการยมโลกสร้างขึ้นใหม่ซึ่งเหมือนกับสถานฝึกขับรถที่มีอยู่ทั่วไปในโลกมนุษย์เพื่อวิญญาณบาปที่จะต้องมาฝึกขับรถอยู่ที่นี่แต่ละคนต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากต้องดูและกำหนดเส้นทางที่จะไปให้แน่วแน่ซะก่อนใช้ความเร็วเกินควรไม่ได้ถ้าลืมล้ำหรือผิดพลาดช่องทางหรือด้วยความประมาทชราใจอุบัติภัยก็จะต้องมาถึงตนเองอาตมาจึงเตือนมายังผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะทั้งหลายว่าจงให้ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนให้จงหนักชีวิตของคนสำคัญมากไม่ควรดื่มสุราจนมึนเมาและไม่ควรใช้ความเร็วสูงจนเกินไปตลอดจนผู้ที่ไม่เคารพกฎจราจรหากต้องเกิดอุบัติภัยขึ้นดวงวิญญาณต้องกลับลงมาขับรถอยู่ในขุมนรกแห่งนี้แต่ว่าในขุมนรกแห่งนี้ไม่มีการขับรถคล่อมเส้นทางหรือแซงซ้ายแซงขวาชวัดเฉวียนโดยเห็นชีวิตคนอื่นเป็นผักปลาหรือใครอยากจะมาสอบเอาใบอนุญาตขับขี่จากขุมนรกไปสักใบก็ไม่ว่ากันไรสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเอี้ยสิงเตรียมตัวเดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึงอาตมาขอขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกและคณะยมเทพเทการที่นำเป็นอย่างดีกระผมขอขอบพระทัยเจ้าขุมนรกกับคณะยมเทพทุกท่านที่ประทานความสะดวกทุกประการตลอดจนให้ข้อเตือนใจที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกกระผมขอกราบลาขอรับหากการถวายการต้อนรับในวันนี้ต้องบกพร่องโดยประการใดขอท่านทั้งสองได้อภัยยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ครับ ถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเสียงลงจากพุ่มตะโมดากายทิพย์เข้าสู่ร่างท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกลูกหนามกระสุนเหล็กสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวพุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงสิงร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกลูกหนามกระสุนเหล็กเมื่อวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2520 เรื่องราวมีดังนี้ศาสนาขาดส่งเสริมคนบวชน้อยพระเทศพลอยต้องอาบัติขัดธรรมาประพฤติธรรมเงียบบุญยิ่งกว่าทำฮือฮาคลาเศร้าใครเล่ามอง
ศาสนาซบเซาและนักบวชนมาจีน้อยลงแม้กระนั้นก็ตามยังมีนักบวชบางจำพวกที่ไม่มีความจริงใจต่อการปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นจำพวกหน้าไหว้หลังลอกบ้างก็ไม่เข้าใจหลักธรรมทั้งยังเพ้อฝันในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มีบทพระธรรมเทศนาที่อบรมสั่งสอนไว้ก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดตลอดจนมารักษาศีลวินัยของการเป็นนักบวชทั้งนี้จึงก่อให้เกิดศีลธรรมต้องเสื่อมทรามอยู่ทั่วไปนักบวชบางจำพวกถึงแม้จะอวดอ้างตนเองเสมอว่าตนเคร่งครัดและยึดมั่นต่อการปฏิบัติธรรมแต่ว่านักบวชจำพวกนี้ปากกับใจไม่ตรงกันเป็นพวกที่เลื่อนลอยไม่มีหลักยึดเปรียบเสมือนต้นจอกที่ลอยอยู่เหนือน้ำไม่มีรากแก้วอย่างลึกลงสู่ถึงพื้นดินได้แต่ล่องลอยไปตามกระแสลมรื่นจึงยากต่อการเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ใหญ่โตได้ฉะนั้นการเป็นนักบวชจึงควรประพฤติปฏิบัติด้วยความสุขุมรอบคอบทั้งด้วยความเชื่อมั่นและจริงใจเหมือนกับการไถและหว่านพืชแล้วก็ค่อยเก็บเกี่ยวไว้อย่างเงียบๆจะได้ผลที่อุดมสมบูรณ์ตลอดทุกปีซึ่งดีกว่าเป็นนักบวชจำพวกที่ชอบคุยอวดอ้างว่าตนเป็นผู้รู้นักบวชจำพวกนี้ความจริงแล้วไม่มีใครสนับสนุนด้วยฉะนั้นการเป็นนักบวชจึงควรยึดมั่นบนพื้นฐานของความถูกต้องตามหลักการปฏิบัติธรรมดังผู้เป็นปราชญ์กล่าวไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพระญาแห่งสวรรค์ปกคลุมปกแผ่ครอบคลุมอยู่ทั่วไปถึงแม้โลกรู้จะกว้างใหญ่ไพศาลแต่ก็ไม่มีช่องว่างพอที่จะให้ใครรอดพ้นจากกรรมที่ตนกระทำไม่ได้ฉะนั้นถ้าสำนึกผิดเหมือนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาจงรีบกลับตัวกลับใจสมัยโดยเร็วประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมเมื่อยังมีโอกาสเหลืออยู่เพื่อให้หลุดพ้นจากทุกทางโลกหาไม่แล้วต่อเมื่อร่างสังขารร่วงโรยเหมือนใบไม้ใกล้ฝั่งหรือไม้ใกล้ฝั่งโอกาสที่จะช่วยตัวเองได้ก็หมดไปและจะต้องหมดที่พึ่งในที่สุดจากนั้นมาถึงอายุไขวัฏจักรของทุกภัยก็จะหมุนเวียนมาทับถมโดยไม่มีวันจบสิ้นเอียเซิงวันนี้ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางไปท่องยมโลกแล้วเตรียมตัวขึ้นพุ่มดอกบัวได้ขอรับกระผมเรียนถามพระอาจารย์ว่าวันนี้เพราะอะไรท่านจึงดื่มน้ำอมฤตมาจนมึนเมาท่านเทศนาด้วยใบหน้าเคร่งเครียดราวกับว่ากำลังไม่สบายใจเอียเซิงข้ารู้เห็นจิตใจของชาวโลกอย่างทะลุปลุกโปร่งจนหมดแล้วล้วนแต่แสวงหาความสุขจากวัตถุเท่านั้นหากแต่ว่าละเลยต่อศีลธรรมและขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงามบางจำพวกแม้แต่คุณธรรมของความเป็นมนุษย์ยังไม่มีเรื่องนี้เป็นการทำลายปรารถนาดีของข้าฉะนั้นก็เลยต้องดื่มเหล้าหมดไปหลายขวดข้าต้องเห็นแก่ความสุขของข้าเองบางเสียต่อไปพวกสัตว์โลกจะพากันไปตกนรกหรือว่าฟ้าดินถล่มทลายข้าก็ไม่เกี่ยวพระอาจารย์ขอรับท่านมีแต่ความห่วงใยและเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกมากกระผมจะพยายามสร้างทิพย์คัมภีร์สำหรับให้การอบรมเตือนใจแก่ชาวโลกเล่มนี้ให้สำเร็จและจะไม่ลืมความเมตตาจากพระอาจารย์ตลอดไปขอรับเอียเซิงรีบขึ้นพุ่มดอกบัวเหล้าไม่เมาคนแต่คนไปเมาอีกกามาไม่หลงคนแต่คนไปหลงเองและเงินไม่รักคนแต่คนอยากได้เองมีลมเย็นพัดผ่านมาทำให้ข้าสาบเมาได้เอาเรารีบเดินทางไปยมโลกกันดีกว่าลงจากพุ่มดอกบัวได้กระผมเห็นเจ้าขุมนรกและคณะกำลังมาให้การต้อนรับเราอยู่ที่ข้างหน้าแล้วขอกราบถวายเจ้าขุมนรกพร้อมคณะยมเทพทุกท่านครับวันนี้สมเด็จพระจี้องค์พระอาจารย์กับกระผมเดินทางมาเยือนและขอเข้าชมขุมนรกอันทรงเกียรติแห่งท่านและเพื่อขอรับคำแนะนำในการนิพนธ์หนังสือด้วยขอรับเอี้ยเซิงเซิงลุกขึ้นและเชิญตามสบายที่นี่คือขุมนรกอมลูกหนามกระสุนเหล็กเป็นขุมนรกบริวารที่อยู่ในความปกครองของศาลาว่าการตาปณะมหานรกที่6แห่งภพยมโลกโดยศาลคำสั่งจึงทราบว่า
สมเด็จพระจี้ฮุกกับชาวโลกแห่งนครไทจุงที่ศาลาเซี่ยเฮียงท่านเอี้ยเซี่ยงเซิงจะเสด็จมาชมที่นี่เพื่อหาข้อมูลสำหรับนิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกและข้าพร้อมคณะขอถวายการต้อนรับด้วยความยินดีหากบกพร่องประการใดขอได้ประทานอภัยท่านเจ้าขุนนรกอย่าได้เกรงใจอาตมาก็สิทธิ์ได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้เดินทางมายังยมโลกและได้มาถึงที่นี่ในวันนี้หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านเป็นอย่างดีข้าขอนำท่านทั้งสองเข้าชมขุมนรกแต่บัดนี้กระผมเห็นพวกวิญญาณบาปถูกคุมขังอยู่ในที่ขังภายในขุมนรกเรืองแน่นไปหมดและนักการยมบาลต่างใช้ตะขอเหล็กเกี่ยวช่องปากวิญญาณบาปให้อ้าปากพร้อมกับนำลูกเหล็กแหลมคมที่มีหนามเหล็กอันแหลมคมโดยรอบซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากับกำมือคนใช้กำลังอัดใส่เข้าช่องปากอย่างทารุณทำให้วิญญาณบาปแต่ละตนต่างดิ้นรนร้องด้วยความเจ็บปวดทั้งยังมีเลือดสดๆไหลออกจากช่องปากอยู่และแล้วก็สลบแน่นิ่งลงไปในที่สุดลูกเหล็กกลมที่มีหนามอันแหลมคมโดยรอบนี้เหมือนกับลูกหนามกระสุนที่มีอยู่ทั่วไปในโลกนี้แต่ว่าที่ขุมนรกเป็นลูกหนามกระสุนเหล็กเรามีขนาดใหญ่โตกว่ามากเพราะพวกวิญญาณบาปเหล่านี้ปากเก่งเกินไปจึงต้องใช้ตะขอเหล็กเกี่ยวปากให้อ้าออกเราใช้กำลังอัดน้ำกระสุนเข้าไปเพื่อหยุดความที่ปากเสียกับพวกเขาไปถึงตอนนี้แม้จะเจ็บปวดเพียงใดก็พูดไม่ได้ร้องไม่ออกอีกแล้วการลงโทษทรมานผู้วิญญาณบาปด้วยวิธีนี้เป็นการทารุณที่โหดเหี้ยมจนไม่มีอะไรจะนำมาเปรียบได้สำหรับชาวโลกเพียงแค่ถูกก้างปลาติดคอก็ต้องเจ็บปวดจนทนไม่ไหวอยู่แล้วแต่เมื่อมาถูกใช้กำลังบังคับกับลูกน้ำเหล็กยัดเข้าเต็มปากเช่นนี้จึงเหมือนจะเป็นคนใบ้ถึงจะมีทุกข์หรือเจ็บปวดแค่ไหนก็พูดไม่ออกเรื่องนี้กับผมขอเรียนถามท่านเจ้าขุมนรกว่าวิญญาณบาปเหล่านี้เมื่ออดีตชาติพวกเขาก่อกรรมบาปหนาใดไว้หลังจากตายแล้วจึงต้องตกลงมารับบาปรับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกถึงขนาดนี้ขอรับโดยทั่วไปแล้วพวกวิญญาณบาปเหล่านี้เมื่อขณะที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์มักจะใช้กลอุบายล่อหลอกให้คนตกหลุมพรางและใช้อำนาจขู่เข็นบังคับเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการโดยไม่คำนึงถึงเหตุผลและคุณธรรมของความเป็นมนุษย์บ้างก็เป็นพวกชอบใช้เล่ห์ลิ้นหวานล้อมชี้ชวนให้คนหลงไหลและก็พร่าพรหมจรรย์บ้างก็โกหกมดเท็จรอเอาผลประโยชน์จากผู้อื่นไปโดยมิชอบนอกจากนี้ยังมีพวกที่ติดยาเสพติดชนิดต่างๆกับผู้ที่ชอบใช้คำพูดส่อเสียดให้ร้ายหรือทำลายผู้อื่นไปตามอารมณ์ของตนคนจะพูดดังกล่าวหลังจากตายแล้วล้วนแต่จะต้องตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้ทั้งสิ้นไม่มีใครที่จะหนีรอดพ้นไปได้ข้าจะสั่งให้นำวิญญาณบาปออกมาสัก 2-3 ตนเพื่อเปิดเผยเรื่องก่อกรรมบาปของพวกเขาเองเมื่ออดีตชาติว่ากระทำอะไรไว้อย่างไรพวกเขายังสลบอยู่อาตมาจะใช้พัดพวงอันนี้พัดให้พวกเขาฟื้นจากสลบให้นักการยมบาลพลักเอาลูกน้ำเหล็กออกจากปากของพวกเขาสงบหาไม่แล้วถึงจะฟื้นจากสลบก็ใช้ปากพูดไม่ได้ควักลูกหนามกระสุนเหล็กออกจากปากพวกวิญญาณบาปแล้วเชิญสมเด็จพระจี้ฮุกเลือกวิญญาณบาปใช้พัดผูด้วยตัวท่านเองให้วิญญาณบาปทุกตนฟังคำสั่งวันนี้อาตมาเป็นผู้นำชาวโลกเอี้ยเซี่ยงเซิงมาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมสัมภาษณ์และดูเหตุการณ์ที่พระเจ้าถูกลงโทษฉะนั้นจึงให้ทุกคนบอกเล่าเรื่องของตัวเองเมื่ออดีตชาติตามความว่าได้ผู้อะไรที่ไม่ชอบด้วยคุณธรรมทางปากไปจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเจ้าต้องตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้หลังจากตายแล้วเมื่อตอนที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์นะข้าเป็นคนที่พูดคุยเก่งแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ดีคำพูดของข้าไม่เพียงแต่ไพเราะอ่อนหวานชวนฟังเท่านั้นนะหากแต่ยังทำให้ผู้ฟังต้องหลงไหลไม่ได้เห็นตัวข้าด้วยเพราะว่ามองดูภายนอกก็จะเห็นว่าเรือนร่างของข้าน่ะมีเสน่ห์แล้วก็สดสวยฉะนั้นหลังจากข้า
แต่งงานอยู่กับสามีแล้ว ก็ยังมีผู้ชายอีกจำนวนไม่น้อยติดตามมาขอความรักจากข้าเห็นว่าเป็นคนที่มั่งมีเงินทองมากข้าจึงพูดปลิ้นปล้อนเพื่อล่อหลอกเขาว่าสามีไม่ได้สนใจใยดีต่อข้าหวังว่าจะได้รับความสนใจและก็อุปการะจากเขาในที่สุดจึงได้ก้าวเลยไปถึงขั้นลักลอบสมสู่กันอย่างลับๆเพราะข้าใช้คำพูดที่อ่อนหวานแยบคายทั้งเล่ห์ลิ้นแล้วก็มารยาแล้วก็หลอกเอาเงินของเขามาได้จนหมดสิ้นหลังจากนั้นไม่นานข้าก็เปลี่ยนท่าทีใช้คำพูดที่หยาบคายแช่งด่าชายชู้แต่ละคำส่อเสียดประชดประชันทำให้เขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจมากตลอดจนต้องรับความอับอายขายหน้าเป็นเหตุทำให้เขาคิดมากแล้วก็ไม่มีทางเลือกในที่สุดเขาจึงฆ่าตัวตายพร้อมกับความโกรธแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจและถึงกับนำความขึ้นฟ้องร้องต่อทางการยมโลกเรื่องนี้องค์สมเด็จพระยายมทรงพิจารณาเห็นว่าที่ชายชู้กระทำผิดพลาดไปแล้วนั้นเพราะจากการถูกฆ่าหลอกลวงและถึงแม้จะเป็นหญิงก็ตามหากแต่พฤติการเลวทรามชั่วช้าโดยปราศจากคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ซึ่งโหดเหี้ยมและอำมหิตฉะนั้นองค์พญายมจึงอนุญาตให้แก้แค้นได้แล้วจากนั้นดวงวิญญาณของเขาจึงวนเวียนติดตามข้าอยู่ตลอดเวลาทำให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของข้าไม่ได้มีความสงบสุขเลยมีแต่ความหวาดระแวงอยู่ทุกเวลาไม่ได้หยุดวันเวลาผ่านไปอีกประมาณ7 ปีเศษเนื่องจากสุขภาพร่างกายจิตใจของข้าทรุดโทรมมากในที่สุดก็ถึงแก่ความตายจากนั้นร่างวิญญาณของข้าทั้งสองไปพบและยืนยันความผิดต่อกันที่ขุมนรกผู้ตายก่อนกำหนดในที่สุดเขาต้องถูกพิพากษาตัดสินลงโทษให้มีความผิดฐานมากในกามารมณ์และร่วมประเวณีกับหญิงที่เป็นภรรยาของผู้อื่นส่วนข้านั้นต้องถูกพิพากษาตัดสินลงโทษจากศาลาว่าการพญายมหลายแห่งด้วยกันและบัดนี้ถูกส่งตัวมาที่ศาลาว่าการตาปณะมหานรกที่ 6สมเด็จคาเซี่ยอ้วงองค์พญายมท่านทรงตำหนิว่าการใช้เล่ห์ลิ้นและมารยาล่อหลอกให้คนหลงไหลเป็นการจงใจให้ร้ายทำลายคนก็ต่อเมื่อสมหวังแล้วก็ใช้ปากพูดเสียดเยาะเย้ยเพื่อตีตนออกห่างเป็นพฤติการที่ชั่วช้าโหดเหี้ยมยิ่งนะสมควรที่จะเพิ่มโทษทรมานให้อยู่ในขุมนรกอมลูกเหล็กหนามอีกต่อไปและแล้วในแต่ละวันข้าต้องถูกนักการยมบาลเอาลูกหนามเหล็กใช้กำลังบังคับยัดเข้าปากทั้งลูกข้าต้องเจ็บปวดอย่างสาหัสทั้งทนทุกข์ทรมานด้วยประการทั้งปวงเจ้าจงใจแสดงมายารับเพื่อการหลอกลวงเจ้าคบชู้สู่ชายทั้งฆ่าทำลายคนด้วยเล่ห์ลิ้นเพียงเพื่อได้มาซึ่งเงินเจ้าไม่เพียงแต่ปราศจากคุณธรรมของความเป็นมนุษย์เท่านั้นนะแต่เจ้ายังรู้จักหน้าที่ของการเป็นภรรยาตลอดจนคุณสมบัติของความเป็นผู้หญิงฉะนั้นหลังจากตายแล้วดวงวิญญาณของเจ้าจึงต้องตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ที่นี่เช่นทุกวันนี้นับว่าสะสมดีแล้ว
เพราะเจ้าก่อกรรมทำชั่วด้วยน้ำมือของเจ้าเองก็ต้องรับกรรมเองแล้วเจ้าจะผ่านโทษโกรธแค้นใครก็ไม่ได้วิญญาณบาปตนที่สองจงบอกเล่าเรื่องราวของเจ้าเมื่ออดีตชาติมาฟังดูบ้าง เมื่ออดีตชาติข้าเป็นคนเล่ร่อนจรจัดคนหนึ่งเนื่องจากข้าชอบยาเสพติดและฉีดมอร์ฟีนจนติดเป็นนิสัยในที่สุดก็เลยต้องออกเที่ยวลักขโมยสิ่งของตามสถานที่ต่างๆเพื่อนำไปขายเอาเงินซื้อยาเสพติดเพราะเรื่องนี้หลังจากข้าตายแล้วดวงวิญญาณจึงถูกตัดสินลงโทษให้ตกลงมาอยู่ในขุมนรกแห่งนี้ต้องเจ็บปวดจนพูดไม่ถูกเนื่องจากขณะนี้ไม่มีความสบายเหมือนกับเสพยาเมื่ออดีตชาติและในแต่ละวันต้องอมและถูกลูกดาบเหล็กแทงปากเจ็บปวดทรมานเป็นที่สุดบัดนี้ข้าเสียใจมากที่ไม่พยายามประพฤติดีปฏิบัติชอบเมื่อขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ดวงวิญญาณของผู้ตายที่ติดยาเสพติดทุกชนิดทางการยมโลกจะลงโทษทรมานวิญญาณบาปจำพวกนี้เป็นเวลาที่ยาวนานมากเพราะพิษของยาเสพติดไม่หายขาดจะปล่อยให้ดวงวิญญาณของผู้นั้นไปสู่การเวียนเกิดไม่ได้โลกมนุษย์ยังมีคนจำพวกที่ติดยาเสพติดกับติดยาอันตรายที่ต้องห้ามอีกเป็นจำนวนมากถึงแม้กฎหมายทางโลกจะลงโทษคนจำพวกนี้สถานหนักก็ตามแต่หลังจากผู้ติดยาเสพติดตายแล้วดวงวิญญาณของพวกเขาจะถูกกฎแห่งยมโลกลงโทษอย่างหนักและรุนแรงกว่านอกจากนี้ดวงวิญญาณของผู้ติดยาเสพติดบางจำพวกยังต้องส่งไปขังทรมานอยู่ในมหานรกอบายภูมิอีกเพราะฉะนั้นข้าจึงขอให้ผู้ที่ติดยาเสพติดที่โลกมนุษย์ทั้งหลายจงรีบแก้ไขตัวเองและให้เลิกยาเสพติดโดยเร็วที่สุดอย่าได้ทำลายชีวิตที่อยู่ทางโลกกับจิตวิญญาณของตนเองอีกต่อไปวิญญาณบาปคนที่สามให้เล่าตามความเป็นจริงโดยเร็วว่าเมื่ออดีตชาติเจ้าก่อคำบาปหนาได้ไหมข้าหนังสือและจำคำสุภาษิตที่นิยมใช้พูดเป็นคำสอนโดยทั่วไปได้มากและมักจะนำมาใช้พูดโต้กับเพื่อนในทางตรงกันข้ามอยู่เสมอโดยการพูดบิดเบือนเหตุผลข้อดีของคำสุภาษิตที่สั่งสอนไว้ไปในทางมิชอบ มีน้ำซ้ำยังได้นำเอาคำสั่งสอนของปราชญ์มาเปลี่ยนแปลงแก้ความหมายแล้วใช้กล่าวหาให้ร้ายผู้อื่นข้ามีความผิดอยู่เพียงเท่านี้หลังจากตายแล้วต้องถูกทางการยมโลกดำเนินคดีเรื่องนี้องค์สมเด็จพระยายมท่านกล่าวว่าเจ้าไม่ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของผู้เป็นปราชญ์แล้วแต่กลับไปใช้พูดโต้กับเพื่อนในทางที่มิชอบซึ่งหาประโยชน์มิได้นำพระเจ้าพูดเท็จทางปากแข็งก้าวร้าวล่วงเกินแต่ผู้เป็นปราชญ์ที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่มนุษยชาติแต่ในอดีตฉะนั้นจึงตัดสินใจให้เจ้าอมลูกน้ำเหล็กเพื่อจะได้ทดสอบความแข็งกร้าวปากกับฟันของเจ้าทั้งยังจะได้ลองลิ้มรสชาติของลูกน้ำเหล็กอีกด้วยบัดนี้ข้ารู้เห็นความเป็นจริงแล้วว่าถึงแม้จะมีปากแต่ก็ใช้พูดอะไรไม่ได้อีกแล้วผู้บริสุทธิ์ย่อมมีความเป็นอิสระจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ในโลกแต่ถ้าเป็นคนที่มีชลักติดหลังจึงเหมือนกับเป็นผู้ต้องโทษจะย่างเท้าก้าวไปไหนก็ยังยากเช่นเดียวกันถ้าเป็นคนประพฤติดีปฏิบัติชอบและสร้างสมบุญกุศลเอาไว้หลังจากตายแล้วย่อมจะมีความสุขสบายอยู่บนสวรรค์ส่วนผู้ที่ก่อกรรมทำบาปหนาเอาไว้ต้องตกลงไปอยู่ในขุมนรกและปราศจากความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นชาวโลกจงพูดแต่ความจริงพูดแต่ในสิ่งที่เป็นแก่นสารและสาระประโยชน์จงจะพูดบิดเบือนหรือว่ากล่าวเท็จโดยมิชอบสมมติว่าฆ่าฝ่ายตรงข้ามตายแล้วแต่กลับอ้างว่าตนไม่ได้ฆ่าหากแต่เพราะชีวิตของเขาถึงฆ่าเองเรื่องในทำนองนี้นี่แหละที่เรียกว่าบิดเบือนความจริงผู้กระทำหลังจากตายแล้วจะต้องถูกลงโทษทรมานอยู่ในขุมนรกอย่างแน่นอนต่อไปวิญญาณบาปตนที่สี่เพราะอะไรเจ้าต้องตกลงมาอยู่ในขุมนรกแห่งนี้เมื่ออดีตชาติก็ได้สะสมเงินไว้เป็นจำนวนไม่น้อยสำหรับเป็นทุนหาประโยชน์ในการให้กู้ถ้าผู้ใดมีความจำเป็นต้องใช้เงินรีบด่วนหรือผู้ที่ยากจนจะมาขอกู้เงินข้าจะให้กู้และเรียกเก็บเงินค่าดอกเบี้ยในอัตราสูงกับใช้วิธีคิดดอกเบี้ยทบต้น
ฉะนั้นในแต่ละวันข้าจะได้เงินจากค่าดอกเบี้ยเป็นจำนวนมากแต่ถ้าฝ่ายผู้กู้ยืมไม่สามารถส่งเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยในทันเวลาข้าจะใช้แรงอันธพาลไปข่มขู่บังคับด้วยวิธีการต่างๆเพราะเหตุนี้หลังจากตายแล้วจึงต้องถูกยมทูตนำตัวขึ้นดำเนินคดีที่ศาลาว่าการเรื่องนี้องค์สมเด็จพระยายมท่านกล่าวว่าข้าให้กู้เงินในอัตราค่าดอกเบี้ยสูงเป็นการสูบเลือดกินเนื้อคนอย่างทารุณหาประโยชน์ด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตจะต้องถูกลงโทษทรมานด้วยการให้อมลูกน้ำเหล็กจากนั้นข้าต้องทนทุกข์ทรมานตลอดมาดังที่เห็นอยู่ในขณะนี้คนที่มีเงินบางจำพวกจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตประกอบอาชีพให้กู้เงินด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงโดยเฉพาะถึงแม้ผู้กู้จะยินยอมก็ตามแต่ว่าผู้ให้กู้จิตใจแข็งกร้าวเกินไปจิตใจของคนจำพวกนี้ราวกับเป็นพวกคนที่กินเหล็กกินไหลเพราะฉะนั้นหลังจากคนจำพวกนี้ตายแล้วจะต้องให้พวกเขาได้ลองลิ้มรสของความร่ำรวยที่ปราศจากความเมตตากรุณาดูบ้างว่าจะมีรสชาติอย่างไรเรื่องนี้ข้าขอเตือนชาวโลกผู้เป็นเศรษฐีด้วยว่าเมื่อมีเงินเหลือพอที่จะให้คนกู้ยืมได้จงอย่าบังคับเรียกเอาค่าดอกเบี้ยสูงควรจะให้กู้ยืมในอัตราค่าดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยคนมีทุนไปประกอบธุรกิจการค้าด้วยความสบายใจและการที่ให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้นซึ่งเป็นที่มาของความและกุศลแต่แล้วเพราะอะไรจึงไม่ทำเช่นนั้นเล่าวันนี้กำหนดเวลาหมดแล้วเอี้ยซิงเตรียมตัวเดินทางกลับอาตมาขอขอบใจเจ้าขุนนรกและคณะยมเทพทุกท่านที่ให้การต้อนรับอย่างนี้และอาตมาขอลาไปก่อนยมเทพทั้งหลายตั้งแถวส่งเสด็จกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเสียงลงจากพุ่มนบุตรกายทิพย์เข้าสู่ร่าง ขอเชิญฟังธรรมนิยายเรื่องท่องขุมนรกตอนต่อไปในวันเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากชมรมสถานีวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและทีมงานนุชและสหายขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับนักเผยแผ่จึงเปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรคแล้วค่อยๆทดลองยาเมื่อเห็นว่าให้ยาถูกโรคก็คอยดูแลไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามขึ้นมาอีก
หมอต้องไวต่อการเรียนรู้เรื่องโรคและวิธีรักษาโรคฉันใดพระสงฆ์ซึ่งเป็นเสมือนจิตแพทย์ของสังคมก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและวิธีบำบัดโรคที่มากับโลกฉันนั้นหยาดน้ำตาหลั่งรินท่วมแผ่นดินเมื่อได้ยินข่าวเศร้าวิปโยคใหญ่น้อมดวงจิตส่งเสด็จสู่ฟ้าไกลองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้ทรงธรรมโครงการกำลังใจพระตราตรำชุบชีวิตผู้พลังทำให้ฟื้นคืนทรงเมตตาผู้ต้องขังหลังกำแพงจุดใต้แสงแห่งโอกาสส่องสดชื่นพระหัตถ์ยืนโอบอุ้มผู้คมคืนทรงหยัดยืนเพื่อสตรีและเด็กไทยนักกฎหมายผู้ยึดมั่นความยุติธรรมทรงน้อมนำพระปรีชาอันยิ่งใหญ่เพื่อปวงชนพ้นทุกสุขเกรียงไกรจารึกไว้ในแผ่นดินไม่เลือนลางพระคุณงามความดีที่ทรงสร้างเป็นแนวทางส่องสว่างไม่จืดจางขอน้อมกราบทรงเสด็จสู่ฟ้ารางสถิตข้ามฝากฟ้าท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วข
เข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวยังคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำใจจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น7 ค่ำเดือน8วันนี้ตรงกับวันอังคารที่21กรกฎาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและเครือข่ายท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันสำหรับสาธุชนที่ต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือในระบบ Android เพื่อทำการดาวน์โหลดโทรศัพท์ระบบ iOS ที่เป็น iPhone iPad ไม่สามารถดาวน์โหลดได้จึงขอแจ้งให้ญาติโยมทุกท่านได้ทราบในที่นี้สถานีวิทยุที่รวมอยู่ในแอปพลิเคชันดังกล่าวมีจำนวนถึง50สถานีญาติโยมสามารถที่จะเลือกรับฟังสถานีวิทยุใดก็ได้สมมุติว่าเราชอบธรรมะบรรยายโดยครูบาอาจารย์รูปใดฟังแล้วจิตใจเราสงบจิตใจเราเยือกเย็นเราได้รับความรู้จากการบรรยายของครูบาอาจารย์รูปนั้นเราก็ฟังครูบาอาจารย์รูปนั้นก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดแก่เราแต่ถ้าจะให้ทางรายการแนะนำก็คงแนะนำครูบาอาจารย์ที่ทางรายการนิยมและชอบรับฟังเป็นประจำและได้รับความรู้อย่างมากทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ฟังด้วยนะผู้ฟังก็คือพวกเราเนี่ย
สามารถที่จะขบที่จะคิดพิจารณาตามคำบรรยายของท่านได้ทันหรือไม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของแต่ละท่านแต่ละคนด้วย ถ้าเราฟังไม่ทันเราก็ไม่ต้องไปฝืนฟังนะโยมฟังไปแล้วเดี๋ยวมันก็เครียดฟังในน้ำเสียงลีลาของครูบาอาจารย์ที่ท่านพูดแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจเราก็ฟังรูปนั้นเลือกได้ท่านผู้ฟังแต่สำหรับรายการคดีโลกคดีธรรมแล้วที่ฟังมาโดยตลอดนะฮะมีไม่กี่รูปประโยคเริ่มต้นตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่นอาตมาชอบฟังธรรมะของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุเป็นอันดับหนึ่งเป็นคนที่มีอุปนิสัยที่ชอบฟังธรรมะอย่างหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุต่อมาก็มาเสริมความรู้จากการฟังท่านอาจารย์เจ้าคุณพระเทพกิตติปัญญาคุณหรือหลวงพ่อกิตติวุฒโธท่านเทศท่านพูดเรื่องพระอภิธรรมเรื่องชาดกเรื่องพระสูตรฟังแล้วเข้าใจง่ายส่วนอีกท่านหนึ่งที่อาตมาชอบฟังก็คืออาจารย์เสถียรโพธินันทะคือสมัยเป็นวัยรุ่นนะเป็นวัยรุ่นชอบฟังมีอยู่3ท่านนี่แหละที่ฟังมากที่สุดฟังบ่อยที่สุดพอได้บวชเป็นพระเริ่มบวชเป็นพระก็มาได้ยินได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อบุญเลิศเหมโกสอนเรื่องวิปัสสนากรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นแหละที่ฟังมาตั้งแต่พรรษาแรกแล้วก็มีความเข้าใจลึกซึ้งท่านต่อมาก็คือพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยต่อมาอีกรูปหนึ่งก็คือท่านเจ้าคุณพระธรรมเมธาพรในสมัยนั้นก็คือท่านเจ้าคุณพระเทพดิลกนะพระแบบทิตยาโนสำหรับท่านเจ้าคุณพระแบบทิตยาโนรูปนี้นะท่านผู้ฟังถ้าเราฟังท่านให้ต่อเนื่องฟังให้นานๆฟังทุกวันเนี่ยเราจะมีความรอบรู้ทั้งทางคดีโลกและก็คดีธรรมควบคู่กันไปทั้งสองส่วนทางโลกเราก็รู้ทางธรรมเราก็ได้ทั้งสองส่วนเลยคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมเมธาพรพระแบบทิตยาโนเนี่ยท่านมีความรู้มีความเชี่ยวชาญงานด้านวิชาการทั้งทางคดีโลกแล้วก็คดีธรรมด้วยพูดถึงเรื่องของ management การบริหารจัดการบ้านเมืองเนี่ยนะโยมถ้าเราได้ฟังท่านเจ้าคุณพระแบบท่านได้บรรยายท่านได้เทียบธรรมะในพระสูตรมาเทียบเคียงกับเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยนะเราจะมองเห็นภาพทะลุปรุโปร่งไปหมดเลยและในแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเนี่ยมีทั้งนั้นเลยที่เอ่ยนามครูบาอาจารย์ที่อาตมาเคยฟังมาเนี่ยมีอยู่ในนี้หมดแต่ว่าเราจะค้นหากันเจอหรือไม่อย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของพวกเราแล้วก็ความเฉลียวฉลาดในการสืบค้นและติดตามรับฟังอย่างนี้พวกเราก็ต้องเปิดฟังกันไปเรื่อยๆนะโยมนะค่อยๆไล่ไปทีละสถานี
ช่วงเวลานี้ฟังสถานีนี้วันนั้นฟังสถานีนั้นเวลานั้น เราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วเมื่อฟังแล้วเนี่ยอาตมาเคยบอกกับท่านผู้ฟังไว้อย่างหนึ่งว่า ให้เราเตรียมสมุดและปากกา เพื่อจดรายชื่อของพระสูตรชื่อของผู้แสดงธรรมบรรยายธรรมสถานที่สถานีวิทยุเวลาต่างๆเหล่านี้จดบันทึกเอาไว้จะเป็นประโยชน์มากเลยญาติโยมเพราะเมื่อเราหันจะมาฟังพระอาจารย์รูปนี้เราก็มาดูสมุดที่เราบันทึกไว้ว่าเราเคยฟังสถานีชื่อว่าอะไรฟังเวลาเท่าไหร่ไม่ต้องวันหรอกโยมอาจจะมีทุกวันหรือไม่มีทุกวันก็จดไว้หน่อยก็ดีนะว่าฟังวันไหนฟังวันไหนนี่คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะไม่ใช่หมายถึงวันที่เท่านั้นเท่านี้ไม่รู้นะโยมต้องวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสจดไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปบอกแล้ววันที่เท่าไหร่ไม่สำคัญแต่ให้ตรงวันเพราะว่ารายการต่างๆที่สถานีวิทยุนำมาออกอากาศเนี่ยเขาจะกำหนดวันคือจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์จดวันอย่างนี้เดือนไม่ต้องจดนะเดือนก็ไม่ต้องจดก็ได้เพราะว่าถ้าได้วันแล้วได้เวลาแล้วจบมันก็หาไม่ยากในแอปพลิเคชันเนี่ยสถานีชื่อสถานีด้วย3อย่างที่เป็นหลักๆนะชื่อสถานีฟังวันอะไรเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่จดไว้แค่นี้เองแล้วเมื่อเราจะกลับมาย้อนฟังอีกครั้งหนึ่งเราก็ดูที่สมุดจดเจ้าคุณรูปนี้พระอาจารย์รูปนี้เราเคยฟังวันพุธวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เวลาเท่านี้14 นาฬิกาถึง15 นาฬิกาเพราะเรามาดูก็จำได้ก็เปิดเลยสถานีนั้นเวลาเท่านั้นถูกไหมให้ตรงกับวันเหล่านั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆถ้าเราจำเฉยๆจำไม่ได้โยมพอฟังไปจะกลับมาฟังท่านพระอาจารย์รูปนี้อีกลืมไปแล้วเคยฟังสถานีไหนนะเห็นไหมเพราะไม่จดเหมือนกันบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ก็เหมือนกันโยมถ้าโยมได้แต่ท่องตามบทเพลงรายการคดีโลกคดีธรรมอยู่ถ้าเราท่องยังไม่คล่องเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลืมนานๆไปถ้าเราไม่ท่องนะต่อเนื่องเนี่ยพอกลับมาท่องอีกครั้งหนึ่งลืมเลยขอรำพันบรรยายได้อยู่แค่เนี้ยต่อไปก็ไปไม่ได้แล้วสัญญาอาจจะมันลืมจริงๆโยมเว้นแต่ท่องทุกวันถ้าท่องทุกวันเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ลืมอย่างเดียวนะมันจะคล่องปากด้วยคล่องปากนี่คือไม่ต้องจำแล้วมันติดปากพูดง่ายๆเหมือนเราสวดมนต์นะโยมอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูจะจำได้โดยที่ไม่ต้องไปนึกคิดอะไรเลยถ้าหากท่องเร็วๆมันก็จะคล่องปากไปด้วยไม่ถึง5 วินาทีก็จบอิติปิโสเนี่ยโยมเชื่อไหมไม่ถึง5 วินาทีถ้าท่องเร็วๆอิติปิโสภควารังสมันทุปโตวิชาจารันสัมปโนสุขโตเลกวิทูนุตโตโรบริสรมัตตาริติสัทธาเทวมนุสังตุกวาติสวัคคโตภควตาธโมสันติติโกอกาลิโกอิปัสสิโกเนี่ยบทเดียวนะอิติปิโสบทเดียวไม่ถึง5 วินาทีเห็นไหมโยมลองจับเวลาดูก็ได้มาท่องให้ฟังนะลองจับเวลาดูนะอิติปิโสภควารังสมันทุปโตวิชาจารันสัมปโนสุขโตเลกวิทูนุตโตโรบริสรมัตตาริติสัทธาเทวมนุสังตุกวาติจบแล้วสวัคขาโตก็สั้นนิดเดียวไม่ถึง3 วินาทีสวัคขาโตภควตาธโมสันติติโกอกาลิโกอิปัสสิโกปะนะยิโกปัจจตังวิริตุโมยุติเห็นไหมเนี่ยถ้ามันคล่องปากมันก็จะได้ไปอย่างเนี้ยทุกวันก็จะมีความคล่องแคล่วโดยจะท่องให้ช้าๆก็ได้จะจัด
เสียงของเราให้มันไพเราะให้มันดีขึ้นก็ได้ จะเร็วก็ได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นการสาธยายมนต์ท่องมนต์บ่อยๆออกเสียงดังๆจะทำให้เรานั้นอาจจะเป็นอัจฉริยะในการท่องบทก็ได้ไม่แน่นะโยมอย่างที่อาตมาเคยสวดมนต์บทใหญ่ๆให้ฟังโยมเคยจำได้ใช่ไหมอย่างบทกรณียเมตตาสูตรบทมงคลจักรวาลใหญ่อย่างเงี้ยนะกรณียเมตตาสูตรก็กรณียมัตตกุเตนยันตังสันตังปตังอภิสเมจะสัพโพชูจะสุหูชูจะโจจะสมุทุนันติมานีสันตุสโพจะสุโปรจะอปกิโจจะสัพพุตังสันตินซีริโยเนี่ยนะท่องให้ทุกวันจะลื่นไหลไปเลยเหมือนกับท่องปฏิโมกข์นะที่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ท่านสวดปฏิโมกข์นั่นแหละเร็วแล้วก็สม่ำเสมอแล้วท่านก็จดจำได้เสร็จแล้วท่านก็มาจดได้อีกด้วยวิธีการสืบคำสอนพระพุทธเจ้าสมัยโบราณเขาใช้วาจาใช้ปากสาธยายเขาเรียกว่ามุขปาฐะคือปากต่อปากจะออกเสียงอักขระออกอะไรต่างๆให้ถูกต้องให้ชัดเจนถ้าไม่ถูกนี่จะรู้ทันทีเลยใครสาธยายผิดก็จะหยุดทั้งหมดเวลาทำสังคายนาพระไตรปิฎกนะสมัยโบราณยุคเริ่มแรกเลยนะเขาใช้มุขปาฐะคือสวดพร้อมกันสวดเสียงดังถ้าใครผิดตัวหนึ่งหยุดปุ๊บถามเลยท่านสวดผิดตรงไหนแล้วก็ทบทวนกันแล้วก็แก้ตรงนั้นเลยพอเสร็จแล้วก็สวดซ้ำอีกทีนึงพอเหมือนกันก็ผ่านอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าสังคายนาไม่ใช่เพิ่มเติมแต่งไม่ใช่ตัดออกไม่มีนะคำสังคายนาไม่มีตัดออกไม่มีเพิ่มเติมไม่ใช่ทั้งสองอย่างคือการสาธยายให้เหมือนกันถูกต้องตรงกันแล้วจบและยุตินี่เขาเรียกว่าสังคายนาเพราะว่าพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะผิดเพี้ยนไปแม้แต่อักขระเดียวก็ไม่ได้นะครูบาอาจารย์สมัยโบราณนี่ท่านยอมไม่ได้เลยในเรื่องของการผิดอักขระไปเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยถือว่าสอบตกทันทีฮะไม่มีการให้อภัยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนามาได้ถึงวันนี้นะก็เพราะเรามีพระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์เป็นผู้สืบสารพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาให้แก่พวกเราอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะโยมพระศาสนาที่สืบทอดอายุกันมาได้ยาวนานเพราะพระสงฆ์นะอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้สนับสนุนนะเป็นผู้สนับสนุนเลยถ้าไม่มีอุบาสกอุบาสิกาสนับสนุนพระศาสนาก็สืบทอดมาได้แค่อายุของพระสงฆ์ที่ได้สืบทอดกันมาเท่านั้นแล้วก็หมดกำลังในที่สุดในเพียงไม่กี่ปีก็จบแล้วถ้าไม่มีอุบาสกอุบาสิกานะแต่ถ้าไม่มีพระสงฆ์เลยการสืบพระศาสนาก็จะไม่มีเลยหมดทันทีนะโยมอันนี้ครูบาอาจารย์ท่านพูดไว้ในสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือหลวงพ่อสุรชัยฉันทสูโรเจ้าอาวาสวัดบวรพุทธาวาสชื่อได้เลยท่านศึกษาพระไตรปิฎกครูบาอาจารย์รูปนี้อาตมาฟังท่านพูดแล้วเนี่ยมารู้เลยว่าหลวงพ่อนี่ท่านเก่งพระไตรปิฎกเคยศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกเคยอ่านพระไตรปิฎกมีเขาเงื่อนเขาปมเห็นได้ชัดในการบรรยายและตอบคำถามของท่านอาตมาจะฟังออกเลยครูบาอาจารย์รูปนี้เรียนพระไตรปิฎกถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เรียนจบบาลีชั้นสูงแต่ท่านอ่านเขาเรียกว่าอ่านเอาเรื่องคืออ่านพระไตรปิฎกพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าในการให้ความรู้และไขปัญหาต่างๆได้ดีมากในยุคปัจจุบันนะในยุคปัจจุบันนะโยมยังมีชีวิตอยู่ด้วยถ้า
ท่านตอบสดๆในรายการเลยโยมไปฟังนะในแอปพลิเคชันที่ให้ดาวน์โหลดกันนะแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยแต่ถ้าโยมจะฟังทางสถานีวิทยุเครื่องรับส่งวิทยุทรานซิสเตอร์ของโยมเนี่ยนะโยมต้องถือวิทยุไปฟังที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะสัญญาณวิทยุมันอยู่แค่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพียงไม่กี่อำเภอเท่านั้นเองไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านจะอยู่อำเภออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะสมเด็จอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งมหาราชจะอยู่มหาราชหรือเปล่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ้าจำไม่ผิดนะโยมน่าจะใช่โยมลองพิมพ์คำว่าวัดบวรพุทธาวาสชื่อนี้แหละหรือจะพิมพ์เข้าไปใน YouTube ก็ได้ชื่อหลวงพ่อพระอาจารย์สุรัยฉันทะสูโรฉันทะสูโรท่านตอบปัญหาธรรมะได้เฉียบคมและคมมากแล้วก็ถูกต้องตรงตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเนี่ยอาตมาก็ชอบฟังท่านโยมบางทีก็นำมาเปิดในรายการด้วยนะเดี๋ยวอาจจะเปิดให้ฟังในวันนี้ก็ได้ถ้าใครต้องการจะฟังท่านตอบคำถามปัญหาที่ญาติโยมคาใจเกี่ยวกับพระสงฆ์เนี่ยอย่างเช่นโยมเขาถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะถ้าหากในโลกใบนี้ในประเทศไทยของเราก็ดีหรือทั่วโลกเนี่ยไม่มีภิกษุสงฆ์เหลืออยู่แล้วอุบาสกอุบาสิกาจะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้ไหมเจ้าคะนี่คือคำถามของโยมแล้วโยมลองนึกดูพระคุณเจ้าทุกรูปลองดูสิครับว่าพวกเรานะฮะที่เราจัดรายการที่เราเทศเราแสดงทำกันอยู่เนี่ยเราจะตอบยังไงแต่หลวงพ่อสุรชัยเนี่ยท่านตอบแบบไม่ลังเลเลยนะฮะพอขึ้นมาปุ๊บโยมถามจบตอบปั๊บเลยไม่ได้คำเดียวง่ายๆเลยว่าไม่ได้แล้วท่านก็ค่อยๆอธิบายจากเล็กไปน้อยจากน้อยเล็กน้อยไปปานกลางไประดับที่เราสูงสุดจนเราเข้าใจเนี่ยเขาเรียกว่าอาทิกัลยานังมัชเชกัลยานังปริโยอะไรนะอันสุดท้ายปริโยสานะกัลยานังนั่นแหละคือเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดจนเราเข้าใจอ๋อเป็นเช่นนี้เองที่หลวงพ่อท่านตอบว่าสืบต่อไม่ได้ถ้าไม่ใช่พระสงฆ์แล้วอุบาสกอุบาสิกาถึงแม้ว่าจะให้สำเร็จเป็นอนาคามีเป็นสกทาคามีเป็นโสดาบันก็สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไม่ได้โยมต้องการจะฟังคำตอบท่านไหมล่ะเดี๋ยวสักครู่จะเปิดให้ฟังช่วงนี้ประชาสัมพันธ์งานนิดหนึ่งวันนี้วันที่21แล้วโยมงานปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมที่วัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจะสิ้นสุดลงในวันสุดท้ายก็คือวันศุกร์ที่24กรกฎาคมนี้แล้ววันนี้วันอังคารโยมยังมีโอกาสร่วมทำบุญกับครูบาอาจารย์นะเป็นเจ้าภาพข้าวต้มตอนเช้าภัตตาหารเพลน้ำปานะหรือจะถวายเป็นข้าวสารให้กับทางวัดก็ยินดีรับอย่างยิ่งเพราะว่าต้องการข้าวสารเพื่อที่จะมาทำบุญให้กับพระสงฆ์สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรมได้ใช้บริโภค
เพื่อมีกำลังในการทำความดีต่อไปใครจะรับเป็นเจ้าภาพติดต่อมาที่พระครูอุดมวรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์หมายเลขโทรศัพท์เมื่อเสร็จงานปริวาสกรรมวัดศรีอุดมวงศ์แล้วมีงานสำคัญต่อเนื่องกันเลยคืองานทำบุญ100 วันพระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมและอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงที่วัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยในวันที่25-26 กรกฎาคมเรียกว่าเสร็จงานวัดศรีอุดมวงศ์วันที่24ก็จะ move ใช้ภาษาทันสมัยหน่อยโยม move จากวัดศรีอุดมวงศ์ไปสู่วัดป่าจริยธรรมทันทีคือคณะทำงานโดยการนำของพระครูอุดมวรานุวัตรก็จะเคลื่อนย้ายคณะไปช่วยงานที่วัดป่าจริยธรรมทันทีในวันที่25 กรกฎาคมแต่จริงๆแล้วไปตั้งแต่วันที่24นั่นแหละเพราะไปวันที่25เนี่ยเตรียมการอะไรไม่ทันโยมทางท่านพระครูอุดมวรานุวัตรเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีการเตรียมการไว้พร้อมเพรียงแล้วก็ลงมือทำเลยรวดเร็วมากท่านถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ตัวอย่างที่ช่วยงานพระศาสนาได้อย่างกว้างขวางมากเมื่อเร็วๆนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว18-19 กรกฎาคมท่านก็นำเครื่องปั่นไฟฟ้านำโรงทานนำคณะเจ้าหน้าที่บุคคลของมูลนิธิสว่างซึ่งเป็นมูลนิธิสว่างคีรีธรรมเป็นมูลนิธิที่เป็นจิตอาสาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดเลยทั้งหมดโยมมูลนิธิสว่างคีรีธรรมจะเป็นผู้ไปดำเนินการแก้ปัญหาในเบื้องต้นก็เรียกว่าเป็นฝ่ายฉุกเฉินหรือรถฉุกเฉินเองเกิดไฟไหม้เกิดรถชนเกิดการปัญหาอะไรต่างๆที่ประชาชนโดยทั่วไปปกติจะแก้ปัญหาไม่ได้มูลนิธิเหล่านี้ก็จะดำเนินการเป็นเบื้องต้นเอาไว้ก่อนเขาเรียกว่าป้องกันภัยนะฮะพระครูท่านก็นำคณะบุคคลเหล่านี้ไปช่วยงานช่วยการที่วัดวาอารามต่างๆเป็นปกตินี่วันที่24-25วันที่24ท่านก็ต้องขนสัมภาระเตรียมการที่จะไปช่วยงานที่วัดป่าจริยธรรมในวันที่25-26 กรกฎาคมนี้และในงานทำบุญครบ100 วันพระครูจริยสารธรรมที่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยก็จะมีงานบวชนาค3 รูปเป็นพระสงฆ์เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับพระครูจริยสารธรรมด้วยโยมใครจะร่วมงานบวชใครจะร่วมงานบวชนะให้ไปแต่เช้าเลยที่วัดป่าจริยธรรมในวันเสาร์ที่25 กรกฎาคมไปร่วมกันเป็นเจ้าภาพบวชพระโยมเพื่ออุทิศให้กับพระครูจริยสารธรรมนะและวันที่26ก็จะบำเพ็ญบุญกุศล
ท่านเป็นวาระสุดท้ายของงาน100 วันแห่งการจากไปของท่านก็จะมีการทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์สามเณรแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับท่านเป็นอันจบในการบำเพ็ญกุศลศพท่านพระครูจริยสารธรรมครบ100 วันนะฮะอย่าลืมไปร่วมงานนะโยมนะและในงานนั้นจะมีการทำกิจกรรมกันไปตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนมีงานทั้งวันทั้งคืนเลยโยมญาติโยมบางท่านบางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่างานบุญนี้น่าจะมีมหรสพยิ่งใหญ่มีหนังกลางแปลงมีดนตรีมีอะไรต่างๆไม่ใช่การปฏิบัติธรรมตลอดทั้งวันทั้งคืนโยมแสดงธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งภาวนาหรือใครจะใช้อิริยาบถนอนภาวนาก็ได้ไม่มีใครห้ามนะฮะแต่ขอให้ทุกคนมีสติมีความสงบแล้วก็รับฟังสดับพระธรรมคำสอนที่ครูบาอาจารย์ท่านขึ้นมาเทศมาแสดงในกลางวันและในกลางคืนของค่ำคืนวันที่25ต่อเนื่องวันที่26ถึงรุ่งเช้าให้ได้ตลอดทั้งคืนก็จะถือว่าเป็นมหากุศลแก่ชีวิตอย่างยิ่งนะใครที่จะร่วมทำบุญสนับสนุนงานทำบุญ100 วันที่วัดป่าจริยธรรมนะจดเบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึงโยมงานทำบุญครบ100 วันพระครูจริยสารธรรมวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยหมายเลขโทรศัพท์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะเมื่อเสร็จงานทำบุญ100 วันพระครูจริยสารธรรมแล้วก็จะเป็นงานทำบุญ100 วันหลวงน้าของอาตมาที่มรณภาพตามพระครูจริยสารธรรมมาติดกันเลยโยมอาตมาช่วยงานบำเพ็ญกุศลศพพระครูจริยสารธรรมอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงเลยได้เพียงไม่กี่วันก็จะมีโทรศัพท์ของทางญาติฝ่ายมารดาฝ่ายแม่เนี่ยโทรมาหาอาตมาว่าหลวงน้ามรณภาพแล้วจำได้เลยยังจำได้24 เมษายนเมื่อต้นปีเนี้ย24 เมษายนที่ผ่านมาอาตมาก็กำลังพูดไมโครโฟนอยู่ที่ศาลาทีปังกรวัดป่าจริยธรรมญาติก็โทรมาบอกหลวงน้ามรณภาพแล้วนะตกใจมาเฮ้ยเป็นไปได้ไงก็ยังเจอกันอยู่เลยยังคุยกันดีอยู่เลยนั่นแหละมรณภาพแล้วถามไปว่าเป็นอะไรติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรงยาต้านไม่อยู่ก็เลยต้องสิ้นลมไปด้วยพิษของเชื้อที่มันติดอยู่ในกระแสเลือดจนมรณภาพพอถึงวันรุ่งขึ้นวันที่25 เมษายนอาตมาก็บินกลับกรุงเทพทันทีไม่รอช้าเพื่อไปจัดการศพของหลวงน้าท่านมีชื่อตามสมณศักดิ์ที่ท่านมีก็คือพระครูสมุวิทยากิตติยาโนนามสกุลลิ้มรักซึ่งนามสกุลเดียวกันกับโยมแม่อาตมานี่ใช้นามสกุลเดิมนะฮะของเตี่ยท่าน
นะแม่อาตมานี่มีเชื้อสายจีนอยู่นะโยมอาตมานี่ก็มีนิดๆหน่อยๆแต่เชื้อทางพ่อจะแรงหน่อยโยมนะเอาแค่นี้พอนะโยมไม่ต้องไปบอกถึงรายละเอียดมากก็สรุปคือวันที่2 สิงหาคมนะ2 สิงหาคมเดือนหน้าอาตมาก็จะต้องนะลงไปจัดการงานบำเพ็ญกุศลครบ100 วันพระครูสมุวิทยากิติยาโนลิ้มรักอดีตเจ้าสำนักสงฆ์ศรีกาญจนารามตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราโยมแม่อาตมาเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะโยมแล้วก็มีเชื้อสายลาวพวนคือโยมยายของอาตมาเนี่ยเป็นลาวพวนอพยพมาจากฝั่งนู้นแล้วก็มาอยู่กันแถบนี้แหละนะก็ตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่มาช้านานนะก็บำเพ็ญกุศลศพวันที่2 สิงหาคมนะโยมนะก็มีคุณโยมที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมทำบุญผ่านมาทางอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาด้วยนะชื่อคุณโยมพิมลพันธ์นะพิมลพันธ์นามสกุลก็ไม่ขอเอ่ยนามสกุลแล้วกันโยมให้รู้ทราบว่าชื่อโยมพิมลวันหรือพิมลพันธ์นี่แหละนะโยมพันธ์พิมลขออภัยแหมไปกลับชื่อโยมซะขออภัยด้วยนะโยมโยมพันธ์พิมลคือโยมเนี่ยเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่หรือชาวฉะเชิงเทรานี่แหละแล้วก็ไปย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็กลับมาที่ฉะเชิงเทราเป็นบางโอกาสพอฟังรายการคดีโลกคดีธรรมที่เชียงใหม่ว่าอาตมาจะทำบุญ100 วันหลวงนะที่ฉะเชิงเทราโยมก็มีความผูกพันกับจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่น่าจะเป็นบ้านเกิดของโยมนี่แหละโยมก็เลยทำบุญมาเลยนะจำนวนหนึ่งนะก็ให้อาตมาเนี่ยนำไปร่วมบำเพ็ญกุศลครบ100 วันหลวงนะที่สำนักสงฆ์ศรีกาญจนารามตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราถ้าหากญาติโยมท่านใดจะร่วมบำเพ็ญกุศลครบ100 วันหลวงนะของอาตมาโยมก็ร่วมบุญได้ตามกำลังโยมนะตามกำลังที่เราจะทำบุญกันอาตมาก็บอกเบอร์บัญชีญาติโยมไปแล้วล่ะนะส่วนเบอร์โทรศัพท์อาตมาที่จะโทรถามก็094-662-6935ขออนุโมทนาบุญทุกท่านในวันนี้ถ้าใครได้ฟังรายการที่ผ่านมาก็จะทราบว่าอาตมาภาพมาร่วมดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับวัดหนึ่งในจังหวัดเลยที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้และเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกโดยเฉพาะในประเทศไทยในวงการของดงขมิ้นคือผ้าเหลืองก็คือในแวดวงของพระสงฆ์เราเนี่ยก็จะได้ยินข่าวนี้กันโดยทั่วไปเกี่ยวกับวัดนี้ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเรื่องของการบุกรุกที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะเขาใช้คำว่ารักษาพันธุ์สัตว์ป่านะที่จังหวัดเลยอยู่อำเภอหนองหินนะพอพูดถึงหนองหินนี่ก็รู้กันแล้วนะครับญาติโยมครูบาอาจารย์ที่อยู่ในจังหวัดเลยก็ทราบนะครับว่าผมจะไปวัดไหนเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนี้แหละครับมาดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายจากหมู่คณะซึ่งเป็นสมัชชาสงฆ์ขออภัยสมัชชาชาวพุทธในนามของสมัชชาชาวพุทธนะฮะ
เพื่อความมั่นคงของสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ ก็จะดำเนินการไปตามลำดับที่ได้กำหนดไว้ เหตุผลเดี๋ยวอาตมาภาพจะนำมาพูดในรายการให้ฟังหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้แล้ววันอื่นๆจะเป็นวันไหนนั้นอาตมายังไม่ได้กำหนดลงไปตายตัวนะโยมบางทีอาจจะพูดได้เท่านี้หรือพูดไม่ได้หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ยังไม่รับปากว่าจะพูดเมื่อไหร่แต่จะบอกว่าเมื่อมีข้อมูลอะไรที่จำเป็นที่จะพูดให้ญาติโยมได้รับรู้รับทราบได้อาตมาก็จะพูดออกรายการให้ฟังแต่วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนกระทั่งถึงเที่ยงโดยประมาณก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการรังวัดที่ดินให้มันถูกต้องและให้มันลงตัวที่สุดให้ยุติกันในวันนี้เลยนี่คือสิ่งที่ดำเนินการกันในวันนี้เพราะฉะนั้นขอให้สาธุชนญาติโยมคอยติดตามรับฟังข้อมูลที่จะนำมาเสนอในรายการในโอกาสต่อไปนะโยมนะสำหรับที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าจะให้ญาติโยมฟังเสียงการตอบปัญหาธรรมะของหลวงพ่อสุรชัยฉันทสูโรที่ได้มีโยมตั้งคำถามกับท่านว่าถ้าในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้ไม่มีพระภิกษุสงฆ์เหลืออยู่แม้แต่รูปเดียวอุบาสกอุบาสิกาจะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้หรือไม่เจ้าคะหลวงพ่อสุรชัยตอบทันทีไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้โยมต้องฟังเสียงท่านเองและโยมจะมีความเข้าใจทันทีคือท่านตอบแนวนี้ที่ท่านบอกว่าไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าญาติโยมไม่สามารถจะทำพิธีหรือประกอบพิธีอันเป็นส่วนสำคัญในการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเนี่ยทำไม่ได้เลยคือไม่มีโครงสร้างในการสืบต่อหมดสภาพแล้วโยมก็ไล่ถามไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆถามจนกระทั่งว่าก็ภิกษุณีก็ยังมีอยู่นี่เจ้าคะโยมเนี่ยเขาไม่เข้าใจเรื่องของพระวินัยก็เป็นเรื่องธรรมดาโยมที่โยมก็ต้องถามแบบนั้นหลวงพ่อก็ตอบตามหลักของพระวินัยให้ฟังว่าถ้าไม่มีขบวนการท่านใช้คำว่าเพราะไม่มีขบวนการสืบต่อถ้าไม่มีพระภิกษุสงฆ์ขบวนการสืบต่อก็หมดลงไปตามพระสงฆ์ด้วยเพราะตัวพระสงฆ์นั่นแหละเป็นผู้ทำให้ขบวนการสืบต่อมีอยู่ได้ท่านตอบลักษณะแบบนี้โยมแล้วก็อธิบายให้เราเข้าใจกันท่านตอบได้ดีนะแม้แต่เรื่องอะไรรู้ไหมฮะคำว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์มีหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะเลยอาตมาก็ยังเข้าใจผิดเลยโยมเพราะหาคนที่จะอธิบายและทำความรู้ในข้อนี้ที่ถูกต้องแท้จริงไม่ได้พอมาฟังหลวงพ่อสุรชัยท่านตอบอธิบายจบเลยฮะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วมันมาเกี่ยวเนื่องกับปัญหาที่เกิดขึ้นพระสงฆ์วัดวาอารามที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้เกี่ยวเนื่องกันด้วยเพราะมันไม่รู้จักคำนี้นี่แหละมันจึงมาดำเนินการกันแบบนี้อยู่ทุกวันนี้คือคำว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์มันไม่รู้ที่มาที่ไปในโรงเรียนก็ไม่มีการเรียนการสอนเรื่องพวกนี้กันอีกแล้วคนในสังคมมันก็เลยเป็นกันแบบนี้แหละ
ไม่รู้จักคำว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์โบราณสมัยอดีตเขามีเหตุผลอะไรไม่รู้เดี๋ยวนี้มันนึกจะดำเนินการจะเล่นงานพระสงฆ์กันยังไงมันก็เล่นกันเห็นไหมล่ะที่เป็นข่าวกันน่ะรองสมเด็จพระราชาคณะอดีตกรรมการมหาเถระสมาคมพระมหาเถระผู้ใหญ่หลายรูปติดคุกเห็นหรือยังนั่นแหละเพราะไอ้คนพวกนี้มันไม่รู้เรื่องพวกนี้ไม่เข้าใจมันจึงทำบาปทำเวรทำกรรมกันอยู่เนี่ยแล้วกรณีของวัดที่อาตมาอยู่กำลังยืนอยู่เนี่ยที่มาจังหวัดเลยเนี่ยนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ถูกดำเนินการในลักษณะดังกล่าวเนี่ยหมู่คณะที่เขารักความยุติธรรมและความถูกต้องช่วยวัดวาอารามมาหลายต่อหลายวัดทั้งในจังหวัดที่หน่วยงานและองค์กรนี้ดำรงอยู่แล้วก็จังหวัดต่างๆที่ขอร้องขอมาก็ไปช่วยมาทุกวัดเลยแล้วก็สำเร็จทุกวัดด้วยชนะทุกวัดเลยโยมแล้ววัดนี้ก็เหมือนกันเขาก็มาดำเนินการเพื่อที่จะมาดูมาฟังมาหาข้อมูลแล้วก็ดำเนินการให้มันจบและจบลงด้วยดีให้ได้คือถ้ากลุ่มคณะทำงานชุดนี้ลงพื้นที่เมื่อไหร่รับรองได้โยมนะอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เลยก็ไม่เอาไว้นะชุดเนี้ยอาตมาก็ได้รับโทรศัพท์จากบุคลากรที่อยู่ในองค์กรดังกล่าวเนี้ยให้มาเป็นสักขีพยานให้มาเก็บบันทึกเหตุการณ์ให้หน่อยอาตมาก็รับปากทันทีก็เป็นทีมงานเดียวกันอยู่ก็เลยต้องมาดังนั้นญาติโยมอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรด่วนนะเห็นอะไรที่มันออกข่าวออกสื่อที่มันตีไข่ใส่สีกันอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นโยมอย่าเพิ่งหูเบานะรวมถึงพระสงฆ์เราด้วยนะครับที่ฟังรายการผมอยู่ที่จังหวัดเลยตอนนี้อย่าเพิ่งหูเบานะครับขอให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏให้ชัดเจนอีกสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวอะไรมันก็กระจ่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่เพราะว่าทีมงานที่มาครั้งนี้เนี่ยมาเพื่อที่จะมาขุดคุยความจริงทั้งหมดในพื้นที่จริงๆด้วยและข้าราชการคนไหนที่ทำอะไรลงไปอย่างไม่ถูกต้องก็จะถูกรื้อขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็ดำเนินการรวมถึงคนที่เข้ามาดำเนินการด้วยไม่ว่าใครก็ตามก็จะต้องรับผิดชอบกับกรณีที่เกิดขึ้นนี้โดยทั่วหน้าถึงตากันทุกท่านเถิดนะคนกลุ่มนี้เขาเอาจริงนะโยมทำหน้าที่เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาจริงๆพูดแค่นี้พอเวลาหมดแล้วเดี๋ยวจะนำข้อมูลมาแจ้งให้ทราบในวันต่อไปนะไม่ใช่วันพรุ่งนี้นะวันไหนยังไม่ทราบยังไม่ได้รับปากอย่างตรงไปตรงมาเอาละเวลาหมดเวลาแล้วขอสมมุติยุติไว้ที่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงเสียงส
ายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารทรงกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50200 หมายเลขโทรศัพท์ 081881881569 052000636-7ที่เคารพข่าวชาวบ้านผมกาเศษเพชรสำเร็จบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวออนไลน์ทำหน้าที่สื่อสารมวลชนร่วมกับพี่น้องสื่อสารมวลชนทุกแขนงสาขาทั้งสื่อไทยสื่อเทศในรอบ 24 ชั่วโมงในรอบวันรอบสัปดาห์ก็เป็นเรื่องข่าวชาวบ้านที่ท่านติดตามข้อมูลผ่านเว็บไซต์ www.gawnahnew.com ก็เป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์ที่เราได้รับอนุญาตนำมาลิงก์ไว้แล้วก็เป็นการรายงานข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงที่เกิดขึ้นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจจากการรับฟังข่าวชาวบ้านนี้ก็เป็นเรื่องที่มีเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ใช้กฎหมายเข้ามาบังคับใช้ในการผิดกับผู้กระทำความผิดเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็มีการกวาดล้างจับกุมผู้กระทำผิดในหลายรูปแบบนะครับที่เกิดขึ้นเราจะเห็นได้ว่ากฎหมายนั้นเป็นอำนาจที่ตุลาการจะใช้ในการตัดสินคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ทำผิดแล้วก็ต้องรับโทษตามโทสานุโทษโทษหนักโทษเบาก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอารมณ์ไม่ดีใช้ศัพท์ว่าเป็นอนิถารมณ์นั้นก็เรื่องราวต่างๆที่เราได้รับรู้รับทราบในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีข่าวที่เกี่ยวกับบัตรคนจนบ้างเรื่องราวต่างๆที่เราได้รู้ได้เห็นราคาน้ำมันแพงเข้าของสินค้าราคาแพงโดยเฉพาะบัตรคนจนหรือบัตรทองก็แล้วแต่นะครับเราเห็นได้ว่าภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนเรามีฐานะยากจนมีความลำบากเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าเรียกว่าข้าวยากหมากแพงก็เป็นข้อคิดว่าเราจะผลักดันอย่างไรให้มีค่าแรงขั้นต่ำที่ภาคประชาชนทำงานแล้วสามารถเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่หรือเลี้ยงผู้ที่เกี่ยวข้องได้อย่างเป็นสุขในรอบรายวันข่าวแรกวันนี้ก็เป็นข่าวเด่นข่าวดังจาก NBT เชียงใหม่ได้รายงานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมลุยเชียงใหม่ออกหมายค้นหมายจับ31บริษัททลายเครือข่ายนอมินีต่างด้าวเฟส 5พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.มอบหมายพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทนพสิน ภูลสวัสดิ์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทกิตตาพลยี่สากลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5พลตำรวจตรีวรพงษ์คำเรือรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5พลตำรวจตรีพงษ์สยามมีขันทองรองผู้บัญชาการท่องเที่ยวพลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมรองบัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสราวุธคนใหญ่ผู้บังคับการตม. 5พลตำรวจตรีจิตรพิสุทธิ์อิ่มสงวนผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นายรัตพล ณราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นางณัฐพรมหาไพบูลย์พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่และนายสมเกียรติสุขพรสวรรค์เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่จากหน่วย
ต่างๆเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายนอมินีต่างด้าวเฟส 5ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตามนโยบายกวาดล้างขบวนการนอมินีของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายขับเคลื่อนตรวจสอบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวที่ผิดกฎหมายหรือเครือข่ายนอมินีในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อปกป้องระบบเศรษฐกิจและการแข่งขันทางการค้าของประเทศจากกลุ่มทุนต่างชาติที่อาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ภายใต้การดำเนินงานสืบสวนเชิงลึกแนวทางเกาะพะงันโมเดลทลายเครือข่ายนอมินีต่างด้าวเฟส 5ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5และตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ได้บูรณาการสืบสวนขยายผลร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงใหม่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมที่ดินและกรมสรรพากรได้ทำการวิเคราะห์ฐานข้อมูลบริษัทจดทะเบียนในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 33,144 บริษัทในจำนวนนี้เป็นนิติบุคคลที่มีผู้ถือหุ้นเป็นคนต่างด้าว 4,741 บริษัทและจากการตรวจสอบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบนิติบุคคลที่อาจมีลักษณะเข้าข่ายการถือหุ้นแทนหรือที่เรียกว่านอมินีจำนวน 1,591 รายเจ้าหน้าที่ได้ทำการคัดกรองและวิเคราะห์จนพบกลุ่มเป้าหมายที่มีรายชื่อกรรมการผู้ถือหุ้นซ้ำเข้าข่ายเป็นนิติบุคคลต่างด้าวต้องสงสัยเป็นนอมินีจำนวน 11 บริษัทแบ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่มีพฤติการใช้คนไทยถือหุ้นแทนจำนวน 16 บริษัทกลุ่มบริษัทที่ครอบครองที่ดินซึ่งมีคนต่างด้าวถือหุ้นเกินกว่า150จำนวน 15 บริษัทกลุ่มบริษัทเป้าหมายถือครองที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวม29แปลงเนื้อที่20ไร่1งาน 65.5 ตารางวามูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมประมาณ633ล้านบาทนำไปสู่การร้องทุกข์ดำเนินคดี31คดีผู้ต้องหา74คนจากการรวบรวมพยานหลักฐานพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องขออนุมัติต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอออกหมายจับจำนวน22หมายและหมายค้นจำนวน18หมายครอบคลุมผู้กระทำความผิดหลากหลายสัญชาติประกอบด้วยสัญชาติไทย2คนเมียนมา7คนอินเดีย3คนอังกฤษ1คนและจีน9คนผลการปฏิบัติในวันนี้20กรกฎาคม2569เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้จำนวน8คนประกอบไปด้วยสัญชาติไทย1คนจีน2คนอินเดีย2คนเมียนมา3คนสำหรับคดีสำคัญที่ได้ดำเนินการในจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้คือหมู่บ้านก12ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่8ตำบลชัยสถานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ตรวจสอบเชิงลึกพบว่ามีนิติบุคคลใช้คนไทยถือหุ้นแทนซึ่งต้องสงสัยเป็นนอมินีครอบครองที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในหมู่บ้านดังกล่าวจำนวน4บริษัทขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อผู้ถือหุ้นและกรรมการบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอยืนยันว่าจะเดินหน้าขยายผลการสืบสวนไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้จัดตั้งผู้สนับสนุนและรับผลประโยชน์ที่แท้จริงอย่างต่อเนื่องเพื่อกวาดล้างเครือข่ายธุรกิจที่ผิดกฎหมายและสร้างความมั่นคงให้แก่ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างถึงที่สุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ำจุดยืนดำเนินการเด็ดขาดกับผู้กระทำความผิดและพร้อมร่วมมือกับทุกหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
เพื่อเสริมสร้างความโปร่งใสในการบริหารราชการแผ่นดินสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและภาคธุรกิจทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไม่หยุดยั้งเพียงแค่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแต่จะขยายผลปราบปรามในทุกพื้นที่ทั่วประเทศอย่างจริงจังและต่อเนื่องพร้อมกันนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหากพบเห็นพฤติกรรมต้องสงสัยหรือเบาะแสการกระทำผิดกฎหมายของกลุ่มทุนต่างชาติสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจในพื้นที่หรือสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ1599ได้ตลอด24ชั่วโมงข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมขอบคุณ NBT เชียงใหม่ได้รายงานข่าวนี้พร้อมกับทีมงานของทีมงานแต่ละสื่อขอบคุณด้วยความขอบคุณในส่วนของข่าวที่ได้รายงานวันนี้และข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมไปทางด้านข่าวจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้รายงานหัวข้อข่าวรัฐควรผ่าทางตันงบประมาณแผ่นดินอย่างไรก็เป็นส่วนมุมมองจากดร.บัณฑิตนิษฐาวรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตได้วิพากษ์ในหัวข้อรัฐควรผ่าทางตันงบประมาณแผ่นดินอย่างไรสัปดาห์ที่แล้วสื่อขอความเห็นเรื่องฐานะการคลังหลังศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นว่าพระราชบัญญัติกู้เงินไม่ขัดกฎหมายสำหรับประเด็นน่าห่วงคืองบประมาณปี 2570 ที่ตึงมือมากรายได้ไม่พอรายจ่ายรายได้จากภาษีหมดไปกับรายจ่ายประจำงบลงทุนต้องใช้เงินกู้และรัฐก็กู้จนติดเพดานหนี้ไม่มีพื้นที่การคลังเหลืออยู่ที่จะใช้ปีนี้กรณีฉุกเฉินเรื่องนี้น่าห่วงและถ้าไม่แก้ไขงบปีต่อๆไปก็จะเป็นแบบนี้คือภาพขยับอะไรไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่รัฐต้องทำก็คือรื้อใหญ่การทำงบประมาณแผ่นดินลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและทำให้การใช้เงินงบประมาณตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศไม่งั้นประเทศไทยไม่ไปไหนนี่คือประเด็นที่กล่าวถึงวันนี้คำถามในใจหลายคนว่าทำไมงบปี 70 ตึงมืออันนี้เห็นได้จากรายจ่ายงบปี 70 ที่เพิ่มจากงบปีก่อนหน้าน้อยมากเพียง0.2 หรือ 7,000 ล้านบาทและที่น้อยก็เพราะเพิ่มได้เพียงแค่นี้จากที่พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณกำหนดให้กระทรวงการคลังกู้เงินได้ไม่เกิน20%ของงบประมาณรายจ่ายและ80%ของงบชำระต้นเงินกู้ดังนั้นถ้ารัฐบาลต้องการใช้จ่ายเพิ่มเช่นลงทุนเพิ่มแม้พร้อมที่จะปรับขึ้นเพดานหนี้ก็จะใช้เงินกู้ได้เพียง20%ของเงินรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นที่เหลือต้องมาจากการขึ้นภาษีหรือลดรายจ่ายเช่นลดรายจ่ายประจำที่มีสัดส่วนมากถึง75%ของงบประมาณแผ่นดินแต่การขึ้นภาษีและลดรายจ่ายเป็นเรื่องนักการเมืองไทยไม่ทำให้การคลังของประเทศจึงอยู่ในสภาพหลังพิงฝาเดินหน้าไม่ได้และถ้าไม่แก้ไขงบประมาณปีหน้าก็จะเป็นแบบนี้ทำให้นโยบายการคลังและงบประมาณแผ่นดินไม่สามารถเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนประเทศซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสาเหตุสำคัญที่งบประมาณตึงมือมาจากรายจ่ายประจำที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเช่นเงินเดือนและสวัสดิการข้าราชการงบชำระดอกเบี้ยเงินอุดหนุนเงินช่วยเหลือและรายจ่ายผูกพันทั้งหมดเป็นผลจากการตัดสินใจในอดีตของรัฐบาลหลายชุดที่สะสมกันสร้างภาระจนปัจจุบันกลายเป็นรายจ่ายใหญ่สุดในงบประมาณแผ่นดินกินพื้นที่งบลงทุนและพื้นที่นโยบายการคลังอย่างที่เกิดขึ้นเรื่องนี้รายงานจากธนาคารโลกชี้ว่าภาครัฐของไทยที่มีจำนวนข้าราชการมากประมาณ3 ล้านคนส่วนหนึ่งผลจากระบบราชการมีหน่วยงานจำนวนมากที่มีอำนาจหน้าที่ซ้ำซ้อนกัน
ทำงานซ้ำกันจึงเพิ่มต้นทุนให้กับการแก้ปัญหาและลดประสิทธิภาพและความรับผิดชอบในการทำหน้าที่ตัวอย่างที่น่าจะกล่าวถึงคืองานต่อต้านการทุจริตที่เรามีทั้งปปช.และปปท.หรืองานภาคเกษตรและแหล่งน้ำรวมมี64หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้เมื่อมีหลายหน่วยงานดูแลเรื่องเดียวกันก็จะมีปัญหาการประสานงานความรับผิดชอบไม่ชัดเจนและการใช้ทรัพยากรไม่มีประสิทธิภาพธนาคารโลกจึงเสนอให้ปฏิรูประบบราชการไม่เฉพาะลดจำนวนข้าราชการเพื่อลดรายจ่ายแต่ต้องปรับโครงสร้างทั้งระบบที่เห็นด้วยซึ่งจะทำให้งบประมาณแผ่นดินเปลี่ยนไปด้วยจากงบที่ติดอยู่กับภาระต่างๆที่เป็นผลจากการตัดสินใจในอดีตเช่นงบปี 70มาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างที่ควรเป็นคำถามคือเราจะเริ่มต้นเรื่องนี้อย่างไรที่จะแก้ปัญหางบประมาณแผ่นดินจากจุดปัจจุบันในความเห็นหลายคนการคลังเราขณะนี้ไม่ได้ขาดเงินหรือไม่มีเงินเศรษฐกิจเรามีช่องทางมากมายที่จะเพิ่มรายได้เช่นจากภาษีขึ้นอัตราภาษีขยายฐานภาษีหรือนำภาษีใหม่มาใช้เช่นภาษีทรัพย์สินเป็นอำนาจที่รัฐทำได้ตามกฎหมายแต่รัฐเลือกที่จะไม่ทำนอกจากนี้ประเทศเราก็สามารถกู้เพิ่มได้โดยไม่ทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนถ้าเรามีโครงการลงทุนที่ดีที่จะสร้างความเข้มแข็งและรายได้ให้กับประเทศไทยในระยะยาวเช่นการศึกษาดิจิตอลปฏิรูปภาคการเกษตรและระบบน้ำปฏิรูประบบราชการและสร้างความสามารถให้กับคนในประเทศนี่คือสิ่งที่เราควรทำแต่ไม่ทำไม่ปฏิรูปดังนั้นสิ่งที่การคลังของเราขาดจึงไม่ใช่เงินแต่เป็นยุทธศาสตร์การใช้เงินที่เราไม่มีที่จะทำให้งบประมาณแผ่นดินเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศอย่างแท้จริงในความเห็นก็มองไปที่การเดินทางจากจุดปัจจุบันที่งบประมาณพังเรียกว่างบประมาณหลังจากพิงฝาไปสู่งบประมาณที่ขับเคลื่อนประเทศสิ่งที่รัฐต้องทำเรียงลำดับตามความสำคัญเร่งด่วนมี3เรื่องข้อแรกเรียกคืนพื้นที่การคลังโดยตรวจสอบและทบทวนรายจ่ายประจำทั้งหมดทั้ง 75% ของรายจ่ายงบประมาณทบทวนทุกรายการรายจ่ายประจำว่ายังจำเป็นหรือไม่ในสถานการณ์ปัจจุบันถ้าไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งถ้ายังจำเป็นพิจารณาว่าเศรษฐกิจได้อะไรในแง่มูลค่าเพิ่มจากรายจ่ายที่ตั้งงบไว้ถ้าไม่มีคำตอบที่ดีก็ตัดทิ้งไปกรณีเงินอุดหนุนและเงินช่วยเหลือประชาชนโดยหน่วยราชการตรวจสอบว่าเงินเหล่านี้ถึงมือประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายอย่างเต็มที่หรือไม่ถ้าไม่หรือรั่วไหลตัดทิ้งเพราะขัดในส่วนที่บ่งบอกชัดว่าอาจตั้งงบไว้หาประโยชน์แต่ถ้าควรมีอยู่นำงบช่วยเหลือเหล่านี้เช่นงบช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติช่วยผู้สูงวัยที่กระจัดกระจายอยู่ในหน่วยงานต่างๆมารวมกันและวางระบบใหม่ให้หน่วยงานเดียวเป็นผู้ดูแลเพื่อลดความซ้ำซ้อนเป้าของการทบทวนคือลดรายจ่ายผูกพันตัดโครงการที่เก่าซ้ำซ้อนและวางเงื่อนเวลายุติรายจ่ายที่มีมาต่อเนื่องส่วนงบชำระดอกเบี้ยวางเกณฑ์ให้หน่วยงานผู้กู้ปรับการกู้ถ้าอัตราดอกเบี้ยที่กู้สูงกว่าปัจจุบันเพื่อลดดอกเบี้ยสำหรับเงินเดือนและสวัสดิการข้าราชการควรปรับโครงสร้างองค์กรและระบบงานเพื่อลดตำแหน่งงานตามด้วยใช้Early Timeเป็นเครื่องมือลดคนรายจ่ายประจำนี้ถ้าทบทวนกันจริงจังอาจลดรายจ่ายประจำได้ถึง 20% จาก75%ใน
ของรายจ่ายงบประมาณเหลือร้อยละ 55 ซึ่งจะเท่ากับสัดส่วนรายจ่ายประจำในงบประมาณแผ่นดินในช่วงก่อนปี 2540 ที่ระบบราชการไม่โตขนาดนี้และรายจ่ายด้านอุดหนุนและสังคมสูงวัยมีไม่มาก ข้อที่ 2 นำก้อนเงินที่ได้มาจากลดรายจ่ายประจำมาลงทุนเสริมสร้างความสามารถของประเทศเพื่อสนับสนุนการสร้างรายได้และการเติบโตของเศรษฐกิจในอนาคตเช่นความสามารถด้าน AI ปฏิรูประบบการศึกษาระบบน้ำและเกษตรอัจฉริยะสาธารณสุขมวลชนรัฐบาลดิจิตอลโลจิสติกส์และปฏิรูประเบียบและกฎหมายนี่คือโอกาสที่จะดึงเงินงบประมาณออกจากการใช้จ่ายที่ให้ประโยชน์หรือผลิตภาพต่ำไปสู่การลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทนที่สูงให้กับประเทศในระยะยาวข้อที่ 3 เปลี่ยนบริบทการทำงบประมาณแผ่นดินจากปัจจุบันที่เน้นเพิ่มรายจ่ายตามโปรแกรมงานที่แต่ละกระทรวงเสนอทั้งต่อของเก่าหรือเพิ่มของใหม่มาเป็นการทำงบประมาณเพื่อรู้เป้าหมายขับเคลื่อนประเทศที่รัฐระเป้าหมายที่ต้องการแก้หรือทำให้สำเร็จเช่นผลิตภาพการผลิตสังคมสูงวัยระบบน้ำและภาคเกษตรรัฐบาลดิจิตอลโดยในแต่ละเรื่องดึงทรัพยากรจากหลายกระทรวงมาร่วมกันทำงานให้เกิดผลติดตามและประเมินโดยดัชนี KPI สนับสนุนโดยงบประมาณที่แต่ละกระทรวงได้รับตามบทบาทหน้าที่ก็เป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงโดยดร.บัณฑิตเนตรถาวรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตได้มีมุมมองวิพากษ์ในส่วนของกรุงเทพธุรกิจออนไลน์จันทร์ที่ 20 กรกฎาคม 2569 หัวข้อข่าวรัฐควรผ่าทางตันงบประมาณแผ่นดินอย่างไรท่านใช้วิจารณญาณในเรื่องข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อแก้ไขการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านงบประมาณแผ่นดินและในมุมมองต่างๆที่ดร.บัณฑิตนิถาวรได้วิพากษ์ไปก็เป็นแง่คิดที่ดีควรแก้ไขปรับปรุงส่งเสริมอย่างไรรักษาของเก่ามากน้อยแค่ไหนเพิ่มเติมของใหม่ในส่วนงบประมาณรายรับรายจ่ายต่างๆที่มีอยู่ข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมขอบคุณกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ไปทางด้านข่าวที่น่าสนใจหัวข้อข่าวจี้รัฐแก้ปมพ่อทิพย์ก็เป็นส่วนที่แหล่งข่าวได้รายงานปิยรัตน์แฉพ่อทิพย์รับรองเด็กเกือบ200คนได้สูติบัตรไทยมากกว่า6โรงพยาบาลจี้รัฐตรวจสอบ DNA พรรคประชาชนเปิดใต้ฐานภูเขาแข็ง20 ปีข้างหน้าปมพ่อทิพย์รับรองเด็กจนได้สูติบัตรไทยแล้ว150-200 คนพบมาจากโรงพยาบาลมากกว่า6แห่งในกรุงเทพมหานครที่น่ากลัวคือเติบโตอย่างถูกกฎหมายได้สิทธิเลือกตั้งสอบข้าราชการบริหารทุบโครงสร้างเศรษฐกิจฐานรากจี้รัฐเร่งตรวจ DNA 20 กรกฎาคม 2569 ข่าวได้รายงานจากโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพโดยนายปิยรัตน์จงเทพสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกล่าวตอนหนึ่งในฐานะเป็นฝ่ายค้านเกิดแก่เจ็บโกงคนไทยจะออกจากวงจรนี้อย่างไรถึงขบวนการพ่อทิพย์ว่าการเกิดที่ตนจะพูดนั้นไม่ใช่การเกิดทั่วไปแต่คือการได้มาซึ่งสัญชาติไทยโดยกลุ่มทุนต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มทุนสีเทาที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยเพราะสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดขณะนี้คือสัญชาติไทยซึ่งจะเป็นตั๋วใบแรกที่ทำให้การทำธุรกรรมต่างๆในประเทศไทยเหมือนคนไทยทุกคนทำให้เกิดกระบวนการซื้อสูติบัตรให้ลูกของเขาเพื่อเป็นใบเบิกทางใบแรกให้มีบัตรประชาชนไทยมีทะเบียนบ้านและมีบัญชีธนาคารไทยเพื่อทำธุรกรรมต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือถือครองอสังหาริมทรัพย์โดยกรรมสิทธิ์ 100% เหมือนกับคนไทยกระบวนการซื้อสัญชาติให้ลูกนายปิยรัตน์กล่าวเพิ่มเติมว่าจากการทำข้อมูลร่วมกับชุดจับกุมขบวนการซื้อสัญชาติพบว่ามีการจ่ายเงิน 110,000 บาทซึ่งเป็นตัวเลขกลมๆเพื่อซื้อสัญชาติให้กับลูกของตัวเองเริ่มจากการพูดคุยผ่านแชทรับระหว่างพ่อแม่คนจีนกับนายหน้าในประเทศไทยจากนั้นนายหน้าจะประสานงานต่อกับเจ้าหน้าที่เวชระเบียนโรงพยาบาลในประเทศไทยมีการแก้ไขเอกสารรับรองการเกิดทร1/1เพื่อสวมสิทธิ์นำชื่อพ่อคนไทยที่มารับจ้างเสียบแทนชื่อพ่อคนจีนหรือเรียกว่าพ่อทิพย์แล้วนำเอกสารนี้ไปที่สำนักงานเขตหรือสำนักงานอำเภอเพื่อทำหน้าที่แก้ไขเอาชื่อเด็กเหล่านี้ออกเป็นสูติบัตรไทยทันทีโดยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของหน้าที่ไม่มีการตรวจสอบไม่มีการสอบสวนพยานบุคคลตามระเบียบกฎหมายไทยจากนั้นก็จะมีสถานะเป็นคนไทยส่วนโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครทำคลอดเด็กปมพ่อทิพย์ตอนนี้ตัวเลขในมือพบว่ามีมากกว่า6โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครมีการทำคลอดเด็กเหล่านี้มาแล้ว150-200 คนมีสูติบัตรไทยเรียบร้อยแล้วนี่เป็นเพียงข้อมูลตัวเลขเบาะแสที่ได้มาโดยเป็นเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่อยากจะนึกว่าตัวเลขที่กล่าวถึงได้คุยกับเจ้าหน้าที่ล่าสุดน่าจะเฉียดหลายพันคนนี่ไม่ใช่คดีความเล็กน้อยที่เพียงแค่เป็นการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ในคดีอาญาเล็กน้อยทั่วไปแต่นี่คือภัยความมั่นคงของชาตินายปิยรัตน์กล่าวเรื่องนี้ทางนายปิยรัตน์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่ายิ่งใช้โมเดลภูเขาน้ำแข็งไปจับจะเห็นว่ามีความจริงที่น่ากลัวรออยู่สิ่งที่อยู่เหนือน้ำก็คือตัวเลขสวย 110,000 บาทที่จ่ายเพื่อซื้อสัญชาติแต่ใต้ฐานภูเขาน้ำแข็งเป็นต้นทุนแฝงที่คนไทยทุกคนต้องช่วยกันจ่ายคือการเข้ามาของฝ่ายนี้ไม่ได้มีความน่ากลัวที่จะมาแย่งสวัสดิการของรัฐแต่คือการเข้ามาเพื่อสร้างอาณาจักรสร้างเครือข่ายและสร้างระบบนิเวศให้เขาอยู่อาศัยได้การเข้ามาไม่ต้องมีคนไทยบังหน้าไม่ต้องอาศัยนอมินีอีกต่อไปแต่จะเข้ามาด้วยทุนขนาดใหญ่เรียกว่าทุนสีเทาที่ร้ายแรงกว่าคือเข้ามาทุบทำลายระบบเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยผู้ประกอบการ SME ไทยจะพินาศย่อยยับด้วยทุนนี้เด็กกลุ่มนี้มีสิทธิสมบูรณ์ตามกฎหมายสอบข้าราชการเลือกตั้งได้นายปิยรัตน์กล่าวเพิ่มเติมช่วงท้ายว่าสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นเพราะลึกที่สุดภายใต้ฐานน้ำแข็งนี้ก็คืออนาคต 10-20 ปีข้างหน้าเด็กเหล่านี้จะโตขึ้นมามีสถานะสมบูรณ์ตามกฎหมายเป็นคนไทยมีสิทธิสอบราชการลงสมัครรับเลือกตั้งบริหารประเทศและมาถึงวันนั้นข้อกังวลนี้คงไม่ไกลเกินไปที่เราจะตั้งข้อสังเกตและต้องช่วยกันอย่างไม่ประมาททั้งนี้ในฐานะสสพรรคประชาชนเราจะปล่อยปละละเลยแล้วปล่อยให้ข้าราชการตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีข้อเสนอเชิงรุกอย่างระบบถึงเวลาแล้วที่จะต้องปิดช่องโหว่ของระบบอย่างจริงจังต้องมีการนำมาตรการทางนิติวิทยาศาสตร์เช่นการตรวจ DNA ในคดีที่มีความเสี่ยงก่อนการออกปฏิบัติมาใช้เพื่อหยุดกระบวนการตั้งแต่ต้นทางเพราะหากปล่อยให้ความผิดพลาดเกิดขึ้นตั้งแต่การเกิดผลกระทบก็จะลุกลามต่อไปยังระบบอื่นของประเทศในอนาคตนายปิยรัตน์กล่าวนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวที่ตัวแทนภาคประชาชนพรรคประชาชนได้ชี้แจงว่าจี้รัฐแก้ปมพ่อทิพย์
โดยปิยรัตน์แฉพ่อทิพย์รับรองเด็กเกือบ200 คนได้สูติบัตรไทยมากกว่า6 โรงพยาบาลในส่วนกลางกรุงเทพที่รัฐตรวจ DNA ข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมวันนี้ข่าวชาวบ้านหมดเวลาลงผมเกษตรเพชรตำเล่นบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวขอบคุณสื่อไทยสื่อเทศรายงานข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงท่านใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารการติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้ขับรถด้วยความไม่ประมาทสวัสดีครับในหน้าที่การงานจงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนวันนี้รายการปกิณกะแห่งธรรมะอาตมาภาพตัวเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่ก็มาพบกับญาติกับโยมอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ก่อนอื่นนั้นต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมที่ติดตามฟังรายการนี้มาโดยดีตลอดขอบใจนักๆขอบใจหลายๆต้องขออนุโมทนาต่อโยมทั้งหลายที่ได้นำเอาเทียนโภชนะอาหารไปถวายเมื่อตะวันวานี้ขอบใจนักๆท่านทั้งหลายเอามาไหว้พระสวดมนต์เป็นมงคลต่อชีวิตเพื่อทำจิตตั้งมั่นเป็นการฝึกจิตเพื่อตั้งมั่นคือมีสมาธิเพื่อให้จิตสงบนิ่งเอาละต่อไปนี้ก็ไหว้พระคือกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิ
ตังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัตตัมมาสารติสัตตะเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติยันตุนิมิตตังอวะมังคลัญจาโยจะมานะโพสกุณัสสะโทปะปะกะโหโตสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติยันตุนิมิตตังอวะมังคลัญจาโยจะมานะโพสกุณัสสะโทปะปะกะโอโตสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตตปุริสปุกัลลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกัลลนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวะมังคลัญจาโยจะมานะโพสกุณัสสะโทปะปะกะโอโตสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยัตโตอังภะกินิอลิยายาชาติยาชาโตนาเปชานาเมสัญจิจาปานังชีวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโอตุโสติกัปปัสสะโพชังโคสัตติสังฆาโตธัมมันังวิจโยตัทธาวิลิยัมปิติปัสสติโพชังคาสัตติเตสัพพตักสินามุนินาสัมมาตัคคตาปะเวปะอุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกัสสมิงสมัยเยนะโทโมคัลลานะจักกัสสปังคิลานิตุเก
กิเตติสวาโพชังเกสัตตะเตสัญเยติจัตตังอภินันติโตวาโรกามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกทัตตมะราชปิเขลัญเยนะปิริโตจุนดัตเตเลนะตัญเยวะปันนาเปตวานะสัตตันลังสัมโมติตวาจะอาปาทาตัมมาพุทธสิทานะโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาปะอินาเตจะอาปาทาตินันนัมปิมะเอสินังมัคคะอัตตะกิเลสวาปัตตานุปัตติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาสักกัตตัวพุทธลัตตนังโอสัตตังอุตตมังวะลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาบุปัสสะเมนตุเตสักกัตตัวธัมมะลัตตนังโอสัตตังอุตตมังวะรังปะลิราอุปัสสมานังธัมมะเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสสะเมนตุเตสักกัตตัวสังฆรัตนังโอสัตตังอุตตมังวะลังอาอุนัยยังปะอุนัยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรกาวุปัสสะเมนตุเตนัตติเมสัลลนังอัญญังพุทโธเมสัลลนังวัลลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคัลลังนัตติเมสัลลนังอัญญังธัมโมเมสรณังวัลลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคัลลังนัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวัลลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคัลลังอัตถิอุณัสสวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาอิตัตถายะตังตวงกันหาอิเตวะเตปัลลิวัชเชละจะตันเตอมนุเสหิปวะเกพยัคเทนะเกวิเสปุเตอะกัลละมัลละเนนะวาสัพพสัมมามัลละนะมุตโตตะเปตัวกาละมาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเตโวสุขิสัทธาสุจาสิลังสัมมาตายะธัมมังสุจาริตังจะเลตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเตโวสุขิสัทธาลิกิตังเจนเตตังปุชังกาลนังวัจนังคารุงปะเลสังเดสนังสุตัวตัสสะอายุปวัตติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ
ธรรมานุภาเวนะสัตตาสุธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาสุธีภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายบนอันศักดิ์สิทธิ์ยะโตอังโพชังคะปริตยันดุนิมิตตังสักกัตโตดัตติเมอติอุณัสสวิจโยบทพระคาถาเหล่านี้เป็นบทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์แม้นว่าตนข้าพเจ้าและญาติโยมได้เจ็บไข้ได้ป่วยโลกาเบียทิเบียดเบียนทั้งกายนอกกายในกายทุกส่วนในร่างกายกินยุกกินยาหมอยาบหายขอคุณบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มนต์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จงมากำจัดโรคภัยไข้เจ็บอันหนักอันร้ายอันตรธานสวงหายมีสุขภาพกายใจปกติแข็งแรงดีแม้นว่าตนข้าพเจ้าและญาติโยมเดินทางไปเหนือใต้ตกออกไกลและไกลไปก็มีใจกลับมามีโชคมีลาภปราศจากอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยอุบัติภัยโรคาภัยภัยต่างๆจะได้มากำมากายสุขกายสบายใจจำเริญไปด้วยสติปัญญาแม้นว่าญาติโยมทำการค้าการขายการเกษตรทำการหน้าที่การงานได้รับมอบหมายจงสำเร็จผลยุยั่งยุประการสมดังกรรมกำปรารถนาดังคำพรพระตรัสว่าอายุวันนะสุขะพละกรมอุตุบอกตักเตือนอยู่ตลอด ไม่ควรประมาทบอกรักษาเรื่องฝนเรื่องลมเกิดขึ้นได้ทุกโอกาสทุกเวลานับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบัน24 ชั่วโมงผ่านไปด้วยดีเพราะอาตมาก็มีบุญโยมก็มีบารมีผ่านไปทุกวันจนครบ120 ปีตะวันนี้ญาติโยมฉันเจ้าแล้วก็มีคุณโยมมาจากโรงเรียนของศูนย์ศึกษาผู้ใหญ่ได้นำเตียนได้นำวัตถุปัจจัยทายทานมาทานเมื่อตะวันว่ามา10 กว่าท่าน10 กว่าคนขออนุโมทนาต่อเจ้าหน้าที่ครูอาจารย์แห่งโรงเรียนผู้ใหญ่อ่างดงไว้เป็นอย่างมากต่อจากนั้นก็ฉันเพลเที่ยงกว่าก็เดินทางไปที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อแต่วันนี้มีการประชุมคณะสงฆ์ระดับเจ้าคณะผู้ปกครองจังหวัดรองจังหวัดเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอและพระเลขานุการการประชุมเริ่มประชุมตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4 โมงแรง4 โมงแรงหรือ4 โมงเย็นบัดหอบเนี่ยก็ปิดการประชุมหัวข้อใหญ่ใจความก็เกี่ยวกับเรื่องพุทธมณฑลเรื่องกิจการงานของคณะสงฆ์ที่พึงกระท
เรื่องของพุทธบริษัทวันสำคัญทางศาสนาอาสาฬหบูชาจะมาถึงวันที่29ปลายเดือนกรกฎาคมนี้เรื่องของการหมู่บ้านรักษาศีล 5เรื่องของอาสอโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ก็เลิกประชุม4 โมงเย็นวันนี้เมื่อกลับมาก็ไม่ได้ไปไหนพักผ่อนตราบถึงปัจจุบันประเดี๋ยวนี้วันนี้เวลา 20 นาฬิกา 8 โมงเมื่อคืนนปะขนอที่วัดกิ่วแลหลวงในงานข่าวดำตุลุงจะไปเทศนาธรรมณที่วัดกิ่วแลหลวงอำเภอสัมปะตองเชียงใหม่เจนเนอร์วันพรุ่งนี้ญาติโยมวันที่22งานส่งน้ำธาตุวัดลำช้างตำบลถูป่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนวัดเวียงดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เวลาตรงกันพอดีบ่ฮู้อยู่ไปทางใด นอกจากนั้นจะไปลืมวันที่1 เดือนสิงหาคมงานเทราพิเศษกณวัดศาลาตำบลนาแพร่อำเภอหางดงครูบาดวงคำพร้อมกับศรัทธาญาติโยมมีกตัญญูกตเวทิตาต่อหลวงปู่ครูบาเจ้าอินตาจึงได้สร้างสารูปเหมือนและทำเหรียญเป็นที่ระลึกจะทำเทลาพิเศษกกันในวันที่1 เวลา 7 โมงเย็นหรือ 19 นาฬิกาเจริญพรนโยมวัดประสิงห์ส่งน้ำพระราชทานพระธาตุเจ้าวัดประสิงห์วันที่27เจริญพุทธมนต์วันที่28สวดชยมงคลณที่บนวิหารลายคำของวัดประสิงห์เจริญพรญาติโยมร่วมได้ญาติโยมท่านทั้งหลายประเดี๋ยวนี้นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอาตมาก็นั่งบรรยายธรรมเกิดเวทนาขึ้นปวดแข้งปวดขาเจ็บหลังเจ็บเอวเวทนานี่มันรับสัญญาเป็นว่าความจำสังขารคือความคิดวิญญาณคือความรู้เวทนานี่เอารับรู้ได้เจ็บอันเจ็บนี่เป็นทุกขเวทนานั่งเมินนั่งนานนี่นะในสมัยก่อนนี้ธรรมาภาพนั่งคดถวายก็ไม่ได้เวลาไปนั่งเทศน์นี่นะจะเป็นทั้งย่อนแข้งห้อยแข้งห้อยขาแต่มาหลายปีผ่านมานี่นั่งคัดสมาธิได้สบาย 2-3 ชั่วโมงก็ได้ถามว่าเวทนาเกิดขึ้นก็เกิดความเจ็บความปวดมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่จะมากจะน้อยเท่านั้นเองแต่สมาภาพก็ใจรักธรรมคือขันติอดทนอดกลั้นแต่มันมาถึงกับเจ็บปวดจนทนไม่ไหวก็เรียกว่าทนได้นั่งได้สะดวกสบายอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงได้เวทนานี่เขาจะฮับมันตลอด
เวลาขึ้นขั้นใดลงขั้นใดจะหูถามว่าอาตมะสามารถขึ้นได้ก็อาคาร3 ชั้น 4 ชั้นก็ขึ้นได้สบายเพราะมีราวนั้นทำมือเกาะกำมีศิษย์ลูกหาญาติโยมคอยประคับประคองขึ้นได้ยันขึ้นได้ลงก็ลงได้สะดวกสบายแต่ขึ้นกับลงนั้นตัวลงนั้นอันตรายกว่าขึ้นฉะนั้นเวทนาที่ว่าเจ็บปวดมันก็มีเล็กน้อยแต่เราสามารถที่ทำได้รับรู้ได้เหมือนกับญาติกับโยมทำการทำงานทำนั้นทำนี้การค้าการขายนั่งเหมือนก็เจ็บเอวยืนเหมือนก็เจ็บหลังเจ็บเอวปวดแขนปวดขามันมาเกิดกับเราทุกคนซึ่งหลีกว่าได้หนีถึงปนมันมีเป็นทุกขเวทนาและสุขเวทนาสิ่งใดที่ว่าเอาอยู่แล้วได้รับเหมือนญาติโยมได้รับสิ่งนั้นได้รับสิ่งนี้บางคนถูกลอตเตอรี่ดีใจเป็นสุขเวทนา หมดไปเป็นทุกขเวทนาข้าได้ตะวาเนี่ยวันนี้หมดเหลืองแล้วเนี่ย สุขเกิดขึ้นทุกข์ก็เกิดเรียกว่ามันเกิดมันดับได้ฉะนั้นญาติโยมเวทนาสักแต่ว่าเป็นเพียงแต่เวทนามันไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเรียกว่าเวทนาอย่างใดก็ยมฟังแล้วนำไปคิดคนเดียวเพราะคงเกิดเวทนาเอาละบัดนี้จาไปมาเป็นเวลาพอสมควรอายุวันโนสุขังปะลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารธรรมคำสอนจากพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์วัดโรคโมรีถนนมณีนพรัตน์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมะเมตตากล่าวข้อคิดประจำวันดังนี้พวกนี้มันกินเยอะจังเลยกินข้าวแล้วยังกินน้ำได้อีกแก้วหนึ่งไอ้นี่แสดงว่าตัวเองกินเยอะกว่าเพื่อนเลยไอ้พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ทานเยอะจังเลยนะยังทานน้ำได้อยู่แล้วเอ้าไม่รู้ตัวเองก็ทานเยอะเนี่ยต้องโภชเนสัญญตาความง่วงจึงไม่เกิดขึ้นอาหารต่ออาหารที่ย่อยง่ายเดี๋ยวเป็นอาหารที่มันย่อยยากเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์ใดเนี่ยแล้วก็อันเรื่องแบบนี้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เร่งความเพียรคือเปลี่ยนอิริยาบถซะถ้ามันง่วงก็เปลี่ยนอิริยาบถคือเจริญสติให้ต่อเนื่องอันนี้สติให้ต่อเนื่องเดี๋ยวนี้เป็นต้นเพราะว่าทีน่ามิท่านี่ความง่วงความงำความหดหู่อันนี้ก็มีเหมือนกันนะถ้าตอนไหนที่อาหารหนักๆอันนี้ก็เป็นปัญหาแต่เราถึงฟุ้งซ่านรำคาญใจโอ้โหมันจิตใจมันไปฟุ้งซ่านนะคิดถึงอดีตเก่าก่อนเราก็ทำงานมาเยอะทำอะไรต่างๆอนาคตจะเป็นยังไงไม่ได้ยศไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้นั่นไม่ได้นี่อ้าวนั่นแหละฟุ้งซ่านรำคาญใจละอนาคตจะเป็นอย่างไรเนาะโรคภัยไข้เจ็บก็มาเดี๋ยวกลัวว่าจะไปฟอกไตคือจนนั่นยินยาอะไรให้แก่มาจะเตือนเหินยังไงใครจะมาดูแลเนี่ยไปพะวงถึงอนาคตพอนั่งสมาธิไปคิดถึงอนาคตนะไม่อยู่กับปัจจุบันอันเนี้ยก็เคยเป็นก็สามารถข้ามมันได้คืออยู่กับปัจจุบันซะนะเรื่องอนาคตยังมาถึงปัจจุบันคือเสียงแน่นอนเนี่ยอันนี้ไปดูได้ในการดูเล่มที่19นะอันนี้คือเมื่อมีสติรู้กายเวทนาจิตธรรมตามความจริงแล้วความฟุ้งซ่านก็ย่อมสงบฟังจะพูดเรื่องการอ่านสหสติปัฏฐานสูตร
มหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยในเล่มที่10ของฉบับมจร.วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าบุคคลโอ้โหเพอร์เฟกต์มากแล้วก็บุคคลที่เลิศเลอมากโอ้โหเป็นเลิศเลอมากเท้าอะไรครับสุรเสียงอะไรต่างๆสามารถเทศได้คนเป็นพันเป็นหมื่นฟังได้นี่มีจริงพระพุทธเจ้าไหมธรรมะเนี่ยหลุดพ้นจริงไอ้เนี่ยลังเลสงสัยพระสงฆ์พระสงฆ์โอ้โหเดี๋ยวนี้ข่าวพระสงฆ์เยอะเนี่ยลังเลสงสัยแล้วไม่ไปรู้ว่าสงฆ์ทั่วไปเป็นสมมติสงฆ์ไม่ใช่สงฆ์เนี่ยลังเลสงสัยอันนี้ก็มีแต่ถ้าเราตมาภาพเรื่องวิจิกิจฉานี่ก็ไม่มีแล้วนะถ้ามีคงไม่มาบวชอยู่นานถึงขนาดพวกนี้มันกินเยอะจังเลยกินข้าวแล้วยังกินน้ำได้ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง
โลกกำมือเดียว นักเผยแผ่ควรฝึกใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ภายในประเทศควรจะมีรายการวิทยุเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดอย่างน้อย1 ชั่วโมงต่อ1 วันเพื่อประชาสัมพันธ์หรือเทศนาอบรมสั่งสอนประชาชนการใช้สื่อวิทยุจะเข้าไปถึงครัวเรือนได้โดยพระสงฆ์ไม่ต้องเดินทางเข้าบ้านการใช้สื่อคือการทำงานเชิงรุกที่ดีที่สุดการรอให้คนเข้าวัดแล้วจึงแสดงธรรมเหมือนแต่ก่อนนั้นอาจจะสายเกินไปเราควรใช้สื่อนำธรรมะเข้าไปให้ถึงภายในบ้านโรงเรียนองค์กรต่างๆให้มากที่สุดการใช้สื่อจะทำให้ผ่อนแรงและประหยัดทั้งคนและเวลาเทศนาผ่านสื่อเพียงคนเดียวเสมือนเราเนรมิตนักเผยแผ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนักเผยแผ่นั้นนอกจากอบรมตามหลักสูตรธรรมดาเพื่อให้ได้วุฒิบัตรรับรองแล้วพึงอบรมเรื่องการเทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้คน
งานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีนักเผยแผ่จึงเปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรคแล้วค่อยๆทดลองยาเมื่อเห็นว่าให้ยาถูกโรคก็คอยดูแลไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามขึ้นมาอีกหมอต้องไวต่อการเรียนรู้เรื่องโรคและวิธีรักษาโรคฉันใดพระสงฆ์ซึ่งเป็นเสมือนจิตแพทย์ของสังคมก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและวิธีบำบัดโรคที่มากับโลกฉันนั้นถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อ
ถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์
ลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ทำฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคืนนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุสงฆ์ท่านหนุนไว้ให้คุณมาสร้างสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนอุ่นตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญเคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองๆไม่มีอะไรมากันให้คุณคืนศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวัน
วันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตเราดังนกหัดบินแม่น
ต้องระวังรออีกแม่แค่คอยบินคลอได้พอหล่อเลี้ยงชีวานเรียกเป็นเช่นเราได้เพียงพระโสดาบันยังไม่ทันสำเร็จเป็นพระอรหันต์พระศาสดาก็จะมาปรินิพพานในราตรีนี้ไม่นานผ่านเลยลาลับลวงไปโอ้เราทำชันใดเมื่อสิ้นแล้วพระผู้ทรงชัยพระอานนท์กำสดน้ำตานองหยดรินไหลด้วยสุดจะฝืนสะอื้นยืนรำไห้โศกาอะไรน้ำตาหลั่งไหลนองน้ำองค์พระโทศพลไม่เห็นอานนท์อยู่ในนั้นจึงตรัสถามว่าอานนท์ไปไหนกันพระภิกษุผู้รู้เหตุการณ์กราบทูลถวายไปว่าท่านพระอานนท์ไปแอบยืนรำให้ปูนปายน้ำตาเศร้าระทมมองไม่อกใจนั้นให้เววายามใดสิ้นสูญพระดุลยศาสดาก็ดังชีวาพระอานนั้นสิ้นไปทราบความดังนั้นพลันองค์พระทรงชัยให้ตามพระอานนท์มาใกล้แล้วย้ำทำให้ปลอบโยนลดความเศร้าหมองที่เข้าครองในกมลแก่พระอานนท์ให้คลายทุกข์พ้นวิญญาทุกวันฉันมีความสุขหัวใจ
ไม่อยากจะคิดอะไรมีหัวใจเหมือนห้องว่างเปล่าไม่โกรธไม่แค้นไม่เกลียดใครให้ใจมองเศร้าใครว่าอย่างไรช่างเขาตัวของเรารู้ตัวเราดีท่องไปเที่ยวไปให้หมดสิ้นวันชาติหนึ่งชีวิตแสนสั้นขอฉันมันให้ช้ำชีวิตมืดค่ำห่วงเหงาสู้กายเข้าถ้าพอมีที่ถ้าหากเจ้าของเขามีต้องขอโทษที่ได้ตั้งใจจะเป็นชีวิตเสเพลแต่จิตใจไม่เคยเกเรหลอกลวงทำร้ายใจใครแต่เรื่องความรักใครรอต้องขอเสียใจฉันมอบถวายวัดไปพร้อมกับหญิงชายคู่นั้นนานแล้วนี่คือฉันเองที่อยู่ที่มีเรือนร่างอาจเลอะโลกีฉันก็มีหัวใจผ่องแผ้วเพ้อไฟเพ้อฝันถึงวิมานชิมพีเมืองแก้วหลับได้คืนพอแล้วไม่เป็นนกแก้วในกรงของใครเท่าใดยังฟังธรรมะสอนใจก็ได้ดวงตาเห็นธรรมพระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นบัวพ้นน้ำพร่ำสอนเพียงไม่กี่คำรสพระธรรมซาบซึ้งถึงใจบัวปริ่มริมน้ำรอแสงพระธรรมคำจุนนับว่ามีบุญปางก่อนเป็นทุนสร้างไว้ฝักใฝ่ธรรมะรักษาพระรัตนตรัยแสงทองส่องย้ำกลีบใบเบ่งบานขึ้นในพริบตาบัวกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำทางหน้าเหยียบย่างสู่วัยชราเห็นศรัทธาก็เกือบจะสายชีวิตน่าเศร้าตัว
เหล่าอยู่ใต้โคลนตมมืดบอดระทมยิ่งชมห่วงเหวอามายไม่เห็นธรรมะพระพร่ำสอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายนายอเวจีบัวกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำทั้งห้าเหยียบย่างสู่วัยชราเห็นศรัทธาก็เกือบจะสายชีวิตน่าเศร้าตัวเราอยู่ใต้โคลนตมมืดบอดระทมดิ่งจมห่วงเหวอามายไม่เห็นธรรมะพระพร่ำสอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายนายอเวจี นิจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนบั่นทอนความรู้สึกผิดหวังตั้งใจไหมสิ่งใดไม่สมใจดังทุกขังตั้งอยู่ไม่ได้ดับไปอนัตตาคือความไม่มีตัวตนหลุดพ้นด้วยความสงบทางใจธรรมะพระโพธิญาณฝากไว้อยากหาใครฝันใฝ่ในอนัตตานี่คือไตรลักษณ์ของเพื่อนมนุษย์ไม่มีสิ้นสุดเพราะกิเลสตัณหาสุมไว้ในใจให้ทุกข์ทรบุรากลับเสน่หาไขว่คว้าช่างน่าเสียดายใกล้หลุดพ้นต้องมันฝึกฝนทนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้นายอนิจจังทุกขังอนัตตา
คนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้ได้อนิจจังทุกขังอนัตตาธรรมบรรเลงเป็นเพลงเพื่อชาวมวลชนชีวิตมืดมนสับสนจงมาฟังเพลงสิ่งร้ายในใจอย่าได้กลัวเกรงพุทธธรรมบรรเลงกำราบปราบให้ดับทุกข์ขอยกพุทธธรรมน้อมนำใส่ในบทเพลงเศร้าเหงาวังเวงเอาเพลงสร้างสรรค์คำจุนฟังกันแล้วอย่ารอบอกต่อเป็นบุญขอให้ท่านคุณทั้งหลายบอกไปเถิดนาคำสอนพระองค์84,000พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระพาเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทานฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานท่องพุทธของพุทธองค์สอนพระองค์84,000พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระพาเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทานฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานของพุทธนำพุทธชน
พระกุมารมีชันษาได้5 วันพระราชบิดาสั่งการดังพระประสงค์ให้เชิญพราม108 คนมาเสริมทรงให้ทำนายองค์ลักษณะพระกุมารคัดเลือกหาพรามลือนามเพียง8 คนที่เลิศล้นวิชาอย่างเชี่ยวชาญทั้ง7 พรามทูลความนั้น2 ประการหากอยู่ครองบ้านเมืองนั้นจะเดชาจะได้เป็นเจ้าจากกพัดรุ่งเรืองอำนาจราชศักดิ์นับขนาถ้าออกบวชเพียรบำเพ็ญภาวนาจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณแต่โกนทัญญาพรามณะได้ทำนายเป็นคนสุดท้ายทำนายพระกุมารจะต้องไปออกบวชเพศพรหมจรรย์อย่างเดียวเท่านั้นนิพพานเป็นอื่นไปกษัตริย์เจ้าจึงตรัสถามพราหมณ์ทั้ง8 คนพระโอรสตนบรรพชาสาเหตุใดนิมิต4 คนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตพราหมณ์ได้ถวายคำพระเจ้าสุดโททนะคนึงพระทัยมิอยากให้พระโอรสออกบวชนำจึงมีบัญชาเด็ดขาดประกาศคำนิมิต4 ห้ามนำใกล้โอรสเราแล้วพราหมณ์ทั้งหลายก็พร้อมกันถวายพระนามพระกุมารว่าสิทธัตถะซึ่งมีความหมายว่าประสงค์สิ่งใดสิ่งนั้นย่อมได้ดังประสงค์และบรรดาขัตติยวงศ์ทั้งหลายที่ได้มาร่วมพิธีในวันนั้นต่างก็มีความปิติโสมนัสยิ่งนักจึงพร้อมใจกันถวายพระโอรสของตนสกุลวงศ์เพื่อเป็นราชบริพารของพระราชกุมารสิทธัตถะส่วนพระนางสิริมหามายาเทวีเมื่อประสูติพระบรมโพธิสัตว์เจ้าล่วงไปเพียง7 วันก็เสด็จที่วงคตไปบังเกิดเป็นเทพพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตเทวโลกตามประเพณีพระพุทธมารดาทุกๆพระองค์พระเจ้าสุโธทนะจึงได้มอบหน้าที่การบำรุงรักษาเลี้ยงดูพระสิทธัตถกุมารให้เป็นภาระของพระนางประชาบดีพระนานางซึ่งในเวลาต่อมาพระเจ้าสุโธทนะก็ทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีพระนางประชาบดีโคตมีก็ทรงมีพระเมตตารักใคร่บำรุงรักษาพระกุมารเป็นอย่างดียิ่งถึงแม้ว่าต่อมาพระนางเจ้านั้นจะมีพระโอรสและพระธิดาถึง2 พระองค์คือนันทกุมารและรูปนันทกุมารีแต่พระนางก็ยังคงคอยบำรุงดูแลเจ้าชายสิทธัตถะด้วยตัวของพระนางเองส่วนพระโอรสและธิดานั้นพระนางได้มอบให้เป็นภาระหน้าที่ของพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายคอยบำรุงรักษาแทนพระนางตลอดมา พ
านพระราชพิธีวัดป่ามงคลแรกนาควันเมื่อฝนหล่นโปรยเม็ดมาตามกาลพระเจ้าสุโธธนะเสด็จออกงานพร้อมหมู่อมาตย์เหล่าราชบริพารโปรดเกล้าเชิญพระกุมารเสด็จไปงานนั้นด้วยห่วงใยเสด็จถึงยังมณฑลพิธีพื้นที่เหมาะสมสั่งพี่เลี้ยงนางนมเชิญพระกุมารพร้อมการถวายประทับนาทีร่มเย็นยิ่งกิ่งใบผูกม่านรอบทิศอันวิจิตรทั้งนอกในส่วนองค์พระภูวนัยทรงจับคันไทยแรกนา พี่เลี้ยงนางนมนั้นอยากชมงานพิธีจึงจรลีนี้ห่างพระกุมารมาอยากจะดูฝีพระหัตถ์องค์พระราชาให้เต็มตาทรงไถนานั้นไกลไกลปล่อยเจ้าชายอยู่องค์เดียวหนึ่งประเดียวชั่วอึดใจแล้วค่อยมาดูแลใหม่คอยใส่ใจเหมือนทุกคราจึงพากันไปชมแล้วลืมเวลามีพากันรีบมาดังที่ได้ปรารภเพลิดเพลินอุราทุกนางเริงร่าดังหนึ่งว่าวเริงลมมวลชนมากมายมีต่างสุขสีสรานแสนระรื่นชื่นบานดังสวรรค์ผสมอุดมอุกฤษจิตใจฝ่ายองค์พระกุมารเมื่อการนั้นช่างเงียบงันเสด็จอุทาการนั่งสมาธิทันใดอานาปนาสติพลันปฐมฌานเกิดแล้วแน่วแน่ตะวันพันแปรบ่ายคล้อยเลื่อนลอยผ่านไปร่มไม้ว่านิลาเลื่อนหลบหลีกหนียังคงที่แม้ดวงสุรีเคลื่อนย้ายพี่เลี้ยงนางนมมาเห็นกับตาประหลาดใจเขารบนบไหวอย่างนอบน้อมโดยพร้อมกันรีบกราบทูลพระสุโธทนาเรื่องพระกุมารองค์พระราชันเสด็จไปไม่ช้าทอดพระเนตรเหตุอัศจรรย์แล้วยกพระหัตถ์นั้นวันทาปิติโสมนัสล้นพระกมลจอมราชาพร้อมเชิญพระกุมารมาสู่นาคเรศนิเวศเมื่อเจ้าชายสิทธัตถกุมารเจริญชนมพรรษาได้7 พรรษาพระเจ้าสุโธทนะทรงโปรดให้ขุดสระโบกขรณี3 สระด้วยกันคือสระบัวหลวงสระบัวขาวและสระบัวขาบให้เป็นที่เล่นสำราญพระทัยพร้อมพระสหายที่อยู่ในวัยเดียวกันเมื่อพระกุมารเจริญวัยอันสมควรจะได้รับการศึกษาศิลปวิทยาแล้วพระราชบิดาได้ทรงพาไปมอบไว้ในสำนักครูชื่อวิศวามิตรเพื่อทรงศึกษาศิลปศาสตร์ทั้งหมด18 ประการและพระราชกุมารก็ได้ทรงศึกษาศิลปวิทยาทั้งหมดนั้นจนเชี่ยวชาญแตกฉานในเวลาอันรวดเร็วมากจนสิ้นความรู้ของครูอาจารย์ที่จะสอนต่อไป
16 ชันษาที่ประสูติมาเจริญวัยพระราชบิดาครวญใครให้พระสิทธัตถานีได้อาภิเษกซึ่งพระเทวีอัครมเหสีผู้บดีจึงมีบัญชาให้สร้างเวียงวังปราสาท3 หลังเร็วไว3 ฤดูขึ้นใหม่ประภัยโอฬารนักหนาเสร็จแล้วส่งข่าวสารไปว่าให้เหล่ากษัตริย์วงศาถวายธิดาสกุลละองค์กษัตริย์สากยะประยูรระยะว่ามิอาจถวายธิดาได้ดังประสงค์เพราะพระกุมารไร้วิทยาการศักดิ์สินสูงส่งยอมรับไม่ลงยังคงขัดข้องพระทัยด้วยเหตุนั้นพระกุมารจึงทรงแสดงศิลปศาสตร์อันชัดแจ้งสำแดงแกร่งกล้าเกินใครเหล่ากษัตริย์สากยะน้อยใหญ่อัศจรรย์ยิ่งนักจึงได้ยกพระธิดาถวายมิรอรีครั้งนั้นเจ้าชายสิทธัตถะได้นำศิลปศาสตร์หลายประการมาแสดงตลอดจนรับสั่งให้นายขมังธนูทั้งหลายนำสหัสถามธนูมาถวายแล้วได้ทรงแสดงศิลปศาสตร์เกี่ยวกับการใช้ธนูถึง12 ประการอันเป็นศิลปะที่ผู้อื่นหรือแม้แต่นายขมังธนูทั่วล่าก็ไม่สามารถแสดงการใช้ธนูเช่นนั้นได้จนกษัตริย์สากยราชทั้งมวลต่างยินยอมน้อมรับในความสามารถอันล้ำเลิศยิ่งใหญ่ซึ่งจะหาผู้ใดมาเสมอเหมือนมิได้จึงต่างยินยอมพร้อมใจยกพระธิดาของแต่ละท่านมาถวายเป็นจำนวนมากพระเจ้าสุโธทนะทรงขอพระนางยโสธราหรือพิมพามาอภิเษกเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะและเสวยสุขอยู่บนปราสาททั้ง3 ฤดูนั้นโดยมีดนตรีประโคมขับกล่อมแวดล้อมเหล่าดารุณีล้วนๆไม่มีบุรุษเจือปนบำเรอเปรอปรนทั้งราตรีทิวาการจนกระทั่งพระชนมายุได้29 พรรษาสิริสมบัติดังเทพสวรรค์ณปราสาทอันวิจิตรโอฬารทั้ง3 ฤดูทั้งพระพิมพายโสธราชายาพระทูสนมกำนันล้อมอยู่ชื่นชูผู้ขวัญฤทัยจวบจนวันหนึ่งพระสิทธัตถะเจ้าจึงสั่งการเสด็จประพาสพระราชอุทยานเพื่อชมพฤกษ์ไพรนายสารถีจัดราชรถหมดจดวิไลแวดล้อมอมาตย์น้อยใหญ่และราชขัตติยานารีทั้ง2 ฝากฝั่งระหว่างเสด็จดำเนินไปไพร่ฟ้ามากมายมุ่งหมายมาชมบารมีได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่นั้นแย่เต็มทีนั่ง
ผมขาวโพลนฟันฟางไม่มีเป็นนิมิตที่เทพเทวาได้มาบันดาลรัดถามไปที่นายสารถีที่อยู่ใกล้นั้นว่าบุรุษอันร่างกายสั่นงันงกเงินพิกลเรียกว่ากระไรทำไมไม่เหมือนนาบุคคลสารถีกราบทูลเบื้องต้นเขาเรียกว่าคนชราดับคำพระองค์ทรงตรัสถามไปอีกว่าอันว่าคนชราที่เห็นนี้เป็นชั้นใดนายสารถีทูลว่าชราเมื่อมาสู่วัยไม่นานไรทุกคนหญิงชายต้องมรณาไม่นานเท่าไรทุกคนหญิงชายต้องมรณาดลใจนายสารถีให้มีคำอ้างตรัสถามต่อไปไม่วางว่าอย่างเราพ้นไหมชรานายสารถีทูลไทยไม่มีใครในโลกาแม้พระองค์ทรงบุญญาไม่พ้นชราล่วงไปได้เลยแม้พระองค์ทรงบุญญาไม่พ้นชราล่วงไปได้เลยทำให้สังเวชไทยเหลือทีสั่งกลับทันทีไม่มีอารมณ์ชมเชยถึงวังแล้วยังคนึงถึงความชรามาเกยเงินทองเนืองนองขนาดไม่อาจนำมาชดเชยทดแทนได้เลยความชรานี่เอ่ยแน่นอนเลยไม่เคยเว้นใครความชรานี่เอ่ยแน่นอนเลยไม่เคยเว้นใครพระอินทร์รงทรงทราบความเร่งให้โฉมงามแน่งน้อยเสริมกายประดิษฐ์ประดอยเฝ้าคอยประโลมเจ้าชายหวังให้หรือไทยคลายวุ่นเป็นจักรมคุณผูกใจคนชราอย่าไม้มากล้ำกลายให้ได้เห็นเลยคนชราอย่าไม้มากล้ำกลายให้ได้เห็นเลยครั้นเมื่อพระมหาบุรุษเสด็จประพาสครั้งที่สองได้ทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมากในวาระเสด็จประพาสครั้งที่สามได้ทอดพระเนตรเห็นคนตายทั้งครั้งที่สองและที่สามนี้ได้ตรัสถามนายสารถีตลอดมาซึ่งก็ได้รับคำกราบทูลถวายให้ทรงทราบเป็นอย่างดีโดยมีเทพพยดาดลใจให้นายสารถีกราบทูลไปตามนั้นเมื่อทรงเสด็จประพาสครั้งที่สี่ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นรูปบรรพชิตอันนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสมีอากัปกิริยาสำรวมสงบหน้าเลื่อมใสยิ่งนักขณะนั้นนายสารถียังไม่รู้จักว่าจะเรียกว่ากระไรแต่ด้วยเทวานุภาพดลใจนายสารถีจึงกราบทูลถวายไปว่าผู้นี้มีนามว่าบรรพชิตแล้วได้กราบทูลสรรเสริญคุณแห่งการบรรพชาด้วยอานุภาพบันดาลโดยละเอียดเมื่อทรงทราบแล้วก็ดำริว่าการประพฤติเป็นสมณะเพศนี้เป็นบุญพิธีกุศลธรรมอันประเสริฐสุนทรสถาพรอย่างแท้จริงควรที่เราจะถือเอาอุดมเพศนี้เป็นวิถีทางให้พ้นทุกข์ได้ดังนั้นจึงมีพระทัยบังเกิดยินดีรักใคร่ในการบรรพชาเป็นอย่างยิ่งและทรงตั้งพระทัยไว้ว่าสักวันหนึ่งเราจะออกบรรพชาเป็นบรรพชิตอย่างแน่นอน
จึงได้เสด็จต่อไปจนถึงพระราชอุทยานครั้นพอเสด็จไปถึงสถานพระราชอุทยานอันแสนตระการรื่นรมมวลรุกขชาติดาษอุดมทรงชื่นชมอภิรมย์พระหฤทัยทั่วพระราชอุทยานผ่านสวรรค์ทิพย์ละวันเทวาลัยไม้ผลไม้ดอกออกสวัยดอกพวงน้อยใหญ่ห้อยย้อยแกว่งไกววิไลลานเบญจปทุมโกสุมเกสรส่งกลิ่นขจรยั่วยังพมรร้อนรานทั้งสัตตบุตรสัตตบันเพื่อนพันสัตตบงกฎบุญทริกอรพินตัวสะโบกขรณีเปี่ยมด้วยวารีที่ใสเย็นใจไม่สิ้นมัจฉาแวกวายวารินคณาสัตว์ออกหากินทั่วทุกชีวินในภูวดลหมู่โกกีฬาโกนจายุงทองร่ายรำร่ำร้องคือก้องกังวานพลอยหายกังวลเสด็จบทจรประพาสโจรสิ้นสกลทิวะสภาวานจวบจนเวลาสายันลงทรงสนานในสะโบกขรณีนานใกล้ทีว่ากรหลับสิ้นดินดานเสด็จบทจรขึ้นพลันนั่งเหนือปราสาทมงคลอาจองค์ราชกุมารทรงพระเกษมสำราญตามพระประสงค์จึงตรัสสั่งมุฮัมมัดและราชกัญญาเสด็จคืนนักคราก่อนอาทิตย์อัสดงทันใดนั้นท่านมีซึ่งมหาอมาตย์นำราชสารอ่านประกาศจากพระปิตุรงค์ว่าพระนางพิมพามเหสีประสูติโอรสวันนี้สืบพระราชวงศ์สดับฟังจนสิ้นสุดพระราชสารที่อมาตย์ถวายการอ่านจบลงจึงออกพระโอษฐ์ว่าห่วงเกิดขึ้นแก่เราแล้วเครื่องพันธนาอย่างรากแก้วก่อแวดวงพระกุมารประสูติมาจึงชื่อว่าราหุลแปลว่าบ่วงห่วงหนุนให้ใจพะวงครั้งเสด็จนิวัตถึงซึ่งนครินทร์ทรงประทับประทักษิณอย่างบรรจงเวียนขวาปรางปราสาทนั้นโดยรอบตามระบบประเพณีที่ดำรงขณะนั้นอติยราชกัญญาชื่อกีสาโคตมีเฝ้ามองพระองค์เห็นความสง่างามอาจสง่าสิริวิลาศโสภาหน้างวยงงเลยมีหาไทยปฏิภาณรักรึงจิตกล่าวคำชมความคิดดังเจตจำนงเป็นราชบุตร
ของบิดามารดาใดเป็นพัสนารีไหนได้จันลงช่วยดับเสียได้ซึ่งหาไทยทุกเจริญสีมีสุขยั่งยืนยงเมื่อพระโพธิสัตว์ได้ทรงสดับดังนั้นแล้วจึงทรงพระจินตนาการว่าพระน้องนางผู้นี้เห็นรูปสิริแห่งเราแล้วมากล่าวชมเราว่าจะดับเสียได้ซึ่งภัยทุกข์ของพระบิดามารดาและภริยาได้และสิ่งอันใดหนอเมื่อดับศูนย์แล้วจึงจะได้ชื่อว่าดับทุกข์ได้ในหทัยพระองค์จึงทรงพิจารณาด้วยพระปัญญาอันปรีชาญาณฉลาดยิ่งแล้วก็เห็นจริงแจ้งประจักษ์ในขณะนั้นว่าเมื่อไฟคือราคะ โทสะโมหะและสัพพกิเลสบาปธรรมทั้งหลายมีมานะและทิฏฐิเป็นต้นดับสูญสิ้นแล้วจึงจะได้ชื่อว่าดับหทัยทุกข์ได้เมื่อทุกข์นั้นได้ดับสูญไปจากใจย่อมได้พระนิพพานพระน้องผู้นี้มากล่าวสุนทรธรรมกถาให้เราได้สดับเป็นปฐมแห่งการค้นหาพระนิพพานซึ่งเราก็จักได้สละเสียซึ่งคฤหัสถ์ออกบรรพชาแสวงหาพระนิพพานในวันนี้และเราควรจะสนองซึ่งอาจาริยคุณแก่นางผู้นี้จึงจะเป็นการชอบที่ได้พูดให้เราเกิดพระสติเมื่อดำริดังนั้นแล้วพระองค์จึงทรงเปลื้องสร้อยพระศรอันประดับด้วยแก้วมุกดามีค่ามหาศาลทรงให้ราชบุรุษนำไปมอบให้แก่นางเมื่อนางกีสาโคตมีได้รับเครื่องประดับอันล้ำค่ายิ่งนั้นแล้วนางก็เกิดสำคัญไปว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงมีพระทัยเสน่หาปฏิพัทธ์ในตัวของนางเป็นแน่แท้ทำให้นางบังเกิดพระโสมนัสปิติยินดีอย่างที่สุดจะประมาณได้มืดมาราตรีคืนนั้นมีสภาดนตรีพิเศษโคมไฟใหญ่น้อยติดประดอยห้อยแสงแรงจ้าหมู่มวลประชาร่วมใจพาเฉลิมฉลองพร้อมรับขวัญกุมารราหุลก็รถคู่บุญพระบาทจอมราชทั้งสองนวลนางสนมล้วนเลือชมเหลือลำงามผ่องร่ายรำร้องตามเสียงปีกลองก้องดังฉุดหาทายให้หลงไหลเสน่ห์แห่งนาติดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพลางมิให้ทรงวางเว้นเป็นอยู่อาจินใจพระมหาบุรุษยามนี้สิ่งสัพพะโภคินมุ่งทางหลุดพ้นสู่นิพ
รับบันเทิงรายรำทะล้วนดำเกินลีลาชั้นเชิงพาเริงสรานยวนให้เจ้าชายนั้นเริงรมสุขสมกามาดวงมานดื่มดำเบญจกามคุณให้หลงมุนเมามัวชั่วการ ไม่สนใจใยดีที่ขับขานจึงหยุดฟ้อนลงนอนพักเหนื่อยนักพักแรงโดยทั่วกันหลับไปในราตรีการดังไร้วิญญาณกันดานชีวิตเกลื่อนกลาดเต็มราชวังขับข้างล้วนนางนารีเคยกายนอนกองกลางกองหยุดฟ้อนนอนกลางราตรีสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ทรงตื่นจากนิทรารมยามดึกสงัดได้ทอดพระเนตรเห็นนางสนมทั้งหลายนอนเกลื่อนกลาดหลับไหลในลักษณะอันวิปริตผิดกว่าแต่การที่ผ่านมาท่ามกลางดวงประทีปอันสว่างไสวไปทั่วปราสาทนั้นบางนางนอนกัดฟันบางนางนั้นนอนน้ำลายไหลบางนางผ้าปิดกายหลุดลุ่ยบางนางนอนละเมอบางนางนอนเผยอ้าปากอันผิดไปจากธรรมดาที่เคยพบเห็นซึ่งเหตุอันเทพพยดาบันดาลให้เป็นไปพระองค์ทอดพระเนตรไปทางใดก็เสมือนเรือนอาศัยในป่าช้าไม่น่าโสมนัสหันษาแต่อย่างใดกลับทำให้ทรงมีพระทัยเบื่อหน่ายยิ่งขึ้นจึงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวในขณะนั้นว่าเราจะออกบรรพชาณราตรีนี้จึงจัดแจงแต่งองค์ทรงภัตราภรณ์เสียบซ่อนพระขันมั่นคงแล้วก็เสด็จมาณทวารปราสาทแล้วตรัสถามไปว่ามีผู้ใดอยู่ข้างนอกบ้างขณะนั้นนายฉันนะซึ่งนอนอยู่ภายนอกได้ยินพระสุรเสียงจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้าข้าพระพุทธเจ้านายฉันนะอยู่รักษาพระองค์ตรงนี้พระเจ้าค่ะดีแล้วถ้าเช่นนั้นท่านไปผูกม้าให้เราโดยเร็วเราจะออกบรรพชาในคืนนี้พุทโธเมนาโถขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถขอเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าเจริญสุขสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายมาพบกันอีกตามที่เราได้พบกันมาเป็นประจำคำว่าเป็นขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM
104.5 เมกะเฮิรตซ์แสงทองร่ำไรในยามอุษายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทั่วพื้น